ทานาอุปปารมิสัมปันโนอาทิทานาปารมาทปารมิสัมปันโนมาจยาปากโรวารเมนาโทวัตโตธรรมกัลลายานันติวิปัสสนากาโตสุปกาวาอิติปิโสภะคะวะเมตตาปารมิสัมปันโนเมตตาอุปปารมิสัมปันโนเมตตาปารมาทปารมิสัมปันโนมาจยาปากโรวารเมเมนานาโตโตตสุธรรมกัลลายานันติวิปัสสนากาโตสุปกาวาสิปิโสภะคะวะอุเบกขาปารมิสัมปันโนอุเบกขาอุปปา ปารมิสัมปันโนอุเบกขาปารมาทปารมิสัมปันโนปาจยาปากโรวารเมนาโตตัสสุธรรมกัลลายานังเตวิปัสสนากาโตสุภะคะวะปิติปิโสภะคะวะตัสสะปารมิ สัมปันโนตัสสะอุปปารมิสัมปันโนตัสสะปารมาทปารมิสัมปันโนมหาจยาปากโลวารเมนะโตวัตสุธรรมกัลลายานังเตวิปัสสนากาโตสุปะคะวะอิติปิโสภะคะวะพุทโธอะนันตาติปุณโญวัตตโสภะคะวะอิติปิอายุวัต โกธนาวัตโกสิริวัตโกยัสสวัตโกภาลวัตโกนาวัต โกสุขวัตโกโหตุสัพพทา กโรกาปยาเวลาสุขสัตโตโจปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันโตเตชะสัจจยสิทธิทานัลลาภาสุทิภกายาสุขังบาลังสิริ อายุ จาวันโนจาโภคาวุติจยสวาสัตวาสาจะสิวาสิทธิภวันตุเต กัปปตาจนิทุกขาปยาปัตตาจนิปยาสุขปัตตาจนิสุขาวันตุ สเปปิปานิโนเอตวัตตาจามเนหิสัมปะตังปุญญาสัมปะตังสเปเทวานุโมตัทันนโต โตสัพพะสัมปติสิทธิยา ตานัง ตันโตสัทธายาสีลังรักขันโตสัพพะตา ภาวนาภิ พิ ร ร ตา ตา วั วัน น โต โต กั กั จ จ จั จั น น โต โต เท เท ว ว ตา ตากัจจาสัพเพพุทธาปละปัตตา เจกานัน จยามปะลังอรหันตานันจัตติเจนระขัง วันทา มิสัพพัสโส ทุโกปุตานังโอปาโตทุกขาสัตมมาเตสานาทุกขาสมากิสมาคานาตาโปสุโขกติโยเสโตจาเนตัสสะเมเยโกตปาติจาลิโนวิจาปานโนโสเสโตเทวามนุเสติวาตาปาติอาติโจรติมาปาติจันติมาสันนาโตกาติโยตปาติประมาโนอาทัสสะปะมะโหรตังปุตโตตปาติเตระสาอโรกายปรมาลาภาปรมังทานังวิสาสะปรมายาตินิปานังปรมังสุขัง สาธุสาธุสาธุครับต่อไปเดี๋ยวจุมาโคตานก่อนเนาะ
สาธุสาธุโอกาสาขาเดสัมปะเยื่องเครื่องควรตานะอันผู้ข้าต่างหลายได้จัดการแต่งพร้อมได้ยกยืนน้อมแนะนำมาเพื่อถวายแด่พระที่ลานตนาเกี่ยวเจ้าปันธรรมาเลขแต่เก่าเราทั้งหลายได้คงควายสอบภาพค่อยหลอดลายหนโดยกายตนพร้อมพางล่างเตื้องได้เหยียบย่ำคำกายวันทุตันตั้งลายโดยประมาทสันติพังพาดลงลายกลัวเกิดเป็นภัยโทษลายที่แปดไปสันดานและกว่าของตานบ่อสร้างอาจผู้ฆ่าของอาภิวาทวันตาขอข้ามาโตสาโลโตด้วยแต่โสดทั้งปวงบ่เหือเป็นดังดวงพองพลอยยามผู้ข้าน้อยดาตานได้เอิญจะขานโดยกำปากอันเป็นกำหักโดยวาจีสาธุผู้ข้าก็กราบวันที่หือหายหนีเสียจางตั้งหลายขอหือโทษโคตรกายหายไปขอหือวันทูตานใหม่ของเล่าเจ้าคาทุกทั่วนาบริสุทธิ์ผ่องใสเปิงแต่พลันตันนาใจแก้วเจ้าบ่มองมนเศร้ากำเสียสลีบ่หือผิดเสียเจตนาดีสามสิ่งคือบุพาภาคายิ่งดีโดยเจตนาจานามุนจานายามดาตานโตดอัมปาลาธาบ่หือขอดกินแหน่งใจสุขันโทตากาใส่น้ำสมปล่อยมีเรียบร้อยแต่งดามาเพื่อขาลาวากมนาแก่ชาธาปูกาตังหลายเด้อของอาโหสิกรรมอย่างเป็นนิวรณ์ธรรมกรรมก็หับตังจันฟ้าและเนลปานในอนาคตการอันจักมาไปนาแก่ชาธาผู้กาต่างหลายจูผู้จูคนจูใหญ่น้อยใจยิงนั้นจงจักมีเตี้ยงแต่ดีลีกายตัวเลวาจิตัวเลมโนตัวเลสันจิจาปามาเตนาวางสันจิจาปามาเตนาวากายกรรมเมนาวาวาจิกรรมเมนาวามโนกรรมเมนาวาอาทิตาโตสังปัจจุปนาโตสังสัพพังโตสังคามันตุโนโยสันนิเสโนวาลาโพธิมุลเลมาลังสาเสนังมังหันเทวิจโยสัมโพธิมาคันเชอนันตัญญาโนโลกุตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังโยโสภควาพระเป็นเจ้าเลิศดวงใดอันสานทีแล้วนั่งเหนือแตนแก้วแทบไม้โพสลายหมู่เจียนจังไปถูกดาวมากมนมีถ้าลันถึงแล้วพระปัญญาแก้วชื่อสัพพัญโยตนเป็นครูแก่โลกยอดเย้ยยานะทัดกิเลสสันดานหมดมอดเมียนหมู่แสนเซียนจากลากชีตนพยาปัญญาดีโยดยิ่งกว่างบ่อ่านอ่างจังขันนาตนพระเสริฐกว่าโลกโลกาอ่านว่าพระพุทธเจ้าตนนาปาเบจินามานผู้คานามัสการไวจุวันมาผู้ขายอพระโนมก่อนกราบไหว้อย่างแก้วนิสัยสามสิ่งเป็นที่ยิ่งกว่าสิ่งผู้ทางธรรมังสังฆังนิสัยเป็นที่ไวแห่งใจจงโยพระโนมกราบก้มไวจุวันยามนั้นจงจักมีเตี้ยงแต่ดีลีสุนันตุพลโตเทวาลาสานังกาอินโตจะพุมมายามากัปปะลาโทลานีจะคนตาสิเลมาพิธนาอาวาสาปิตามาตาบุบากาลาเทวนังมาทุสิตาบุบาลาสาตานังวาลาตันนังเทเสตันสมาตุเม
นิอนุโมทมานาคนโตเทวสังขโยฟังดูลาฟุงผาเทพดาวพรมชูดาวเขตคงคายผู้ทางหนอเมตไตรตนเป็นเจ้าปราบมาเงาโลกลือธรรมมีตั้งอินตาพรมยมมาลาตนลุ่งเรื่องลายเจ้าจาตุโลกบ้านขายอาจองคารโทลานีนุสนาตังอัมมาตหมู่สังสวานนายนางเสือ30สิ่งตนจงเอากันมาเมียนมันมาหมายตานตามบุญแจงเจตจับจองมาเหตุสักอาลาผ่านเผาปองหมู่นาคีมีตั้งกลุ่มพันอนันต์อเนกจุงมาฟังยังสุภาษานอันผู้กาจากปาลิเจเตตานะจุงมาเอามายากันนาท่านยังงานนี้พอมานำมาเอาเมื่อยืนน้อมมาถวายแด่พญาอินตาเพื่อหนานำไปเทศนาใครอ่านฮือนาบุญอันนี้ส่วนสิงสาในโรงธรรมศาลาเป็นกาวถ้าหลากต่อเตาเข้าไปสู่เวียงแก้วยอดนี้ละปานนั้นจุงจังมีเรื่องแต่ดีลีครับต่อไปได้ถวายเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเตภัตตานิสัพปริวาลานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามาสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัพปริวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆาลตังทิตายาสุขายาข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นโดยสิ้นกาลนานเถิดสาธุครับขอทำความเข้าใจกับครูบาอาจารย์และคณะศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายเนื่องด้วยว่าในการนี้ดังหลวงพ่อพระครูสติสรคุณได้มีปฏิทินแบบที่เป็นม้วนนั่นนะครับสำหรับมอบให้กับศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพสังฆทานเวลาที่ศรัทธาได้เข้าประเคนเมื่อประเคนเสร็จแล้วขอเมตตาครูบาอาจารย์ได้มอบปฏิทินที่เป็นม้วนเพื่อแก่คณะศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพสังฆทานเลยนะครับขอเมตตาครูบาอาจารย์แต่ละรูปได้รับทราบนะครับส่วนปฏิทินที่เป็นเล่มใหญ่นั้นก็ถวายครูบาอาจารย์นะครับอันนี้ก็ได้ทำความเข้าใจกับครูบาอาจารย์และคณะศรัทธาเฮาที่เป็นพ่อใจเฮาก็เข้าประเคนตั้งในโต๊ะในเก้าอี้จันในนะครับเด้อส่วนศรัทธาที่เป็นไม่ยิงก็ประเคนจันนอกที่เข้าได้ง่ายนะครับมันต้องบุญก็เข้าไปเด้อและก็โฮงทานจะไปฟังเปิดเด้อนะครับน้องโฮงทานจะไปฟังเปิดเด้อตัวเจ้าก็ยังได้ฉันตานก็มาได้ตานเด้อ
จะไปกินก่อนเถอะเนอะระวังปากบืนนะดังนั้นเกียรติการเหี่ยก่อนนะครับเนาะลำดับแรกครับก็จะได้น้อมประเคนกันพระพุทธขอกราบพระธนาหลวงพ่อน้ำพระโกสถิตสรคุณเจ้าวัดหนองผาขาวที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบได้เข้าประเคนกันพระพุทธขอกราบพระธนาครับเจริญปอนเจิญท่านสวัสดิ์หรือยศท่านปลัดอำเภอป่าซางได้เข้าประเคนกันพระธรรมส่วนศรัทธาเฮากระเดี๋ยวปกครูชัยเพื่อได้ประกาศรายชื่อถ้าได้ยินชื่อแล้วลุกมาเลยนะครับเด้อส่วนกรรมการเดี๋ยวเฮาช่วยบอกเลยนะครับมายิงคือประเคนตั้งนอกปัจจัยเข้าประเคนตั้งในนะครับประเคนพระสงฆ์รูปที่หนึ่งเจริญปอนเจิญท่านนายกมงคลเหมือนอภัยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบประเคนพระสงฆ์รูปที่สองท่านผอ.สุรเชษฐ์คำสุวัฒน์ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบรูปที่สามท่านธนัทสินธุพงศ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบประเคนรูปที่สามที่เหลือนี้ก็ฟังรายชื่อแล้วลุกเลยนะครับเด้อครับใบสาวขอบคุณครับขอเชิญแม่เพ็ญจันทร์ชัยเดชครับแม่เพ็ญจันทร์ชัยเดชผมจะอ่าน2เตื้อเนาะครับท่านต่อไปแม่ทาทิพวรรณนะครับแม่ทาทิพวรรณโยมยิงนี่ก็ด้านนอกนะครับที่ใกล้ท่านต่อไปพ่อครูอนันต์ทิพวรรณครับพ่อครูอนันต์ทิพวรรณท่านต่อไปพ่อทองดีแม่สุพินชัยวงศ์มา1ท่านพ่อทองดีครับท่านต่อไปแม่กันหาสีเพชรนะครับแม่กันหาสีเพชรท่านต่อไปคุณฐานพัฒน์พรหมปัญญาคุณฐานพัฒน์พรหมปัญญานะครับท่านต่อไปป้อรัฐหล่อทานครับป้อรัฐหล่อทานท่านต่อไปแม่อำพรหล่อทานแม่อำพรหล่อทานขอคณะกรรมการเขาช่วยยืนไปช่วยชี้เลยครับถึงไหนนะครับผมอ่านจะเร็วปุ่นอาจจะเตียวกว่าจ้าครับเพราะเราต้องการเวลาตอนนี้11ครับตอนนี้11แล้วนะครับท่านต่อไปพ่อประพันธ์คาถาปุราบลูกเร็วครับท่านต่อไปป้อหนานอภิเชษฐ์อุปนันท์ป้อหนานอภิเชษฐ์อุปนันท์ท่านต่อไปแม่จันดีโอดนันแม่จันดีโอดนันครับท่านต่อไปป้ออุ้ยสุธรรมจันในนาป้ออุ้ยสุธรรมจันในนานะครับท่านต่อไปได้ยินเสียงแล้วออกมาเลยเนอะเดี๋ยวนี้ผมอ่านเร็วน้อยนะครับตอนนี้11 องค์ป่ายแล้วเนาะครับป้อใจแม่จำปีหรือท่านที่หูตัวว่าเป็นเจ้าภาพสั่งสิบจตากับลูกมาเตรียมไว้เลยนะครับป้อใจแม่จำปีใจยอดคุณบุญเลิศถมทองคุณบุญเลิศถมทองผู้ช่วยวิชาญยาแปลงท่านผอ.สุรเชษฐ์นี้เกณฑ์ไปแล้วเนาะครับต่อไปครอบครัวทองขานเกณฑ์แล้วอาจารย์สำลิดตัวแทนครับอาจารย์สำลิดไม่ได้มาอาจารย์ใส่ฝนส่องกันเลยเนอะมันต้องเสียงเนาะมันต้องเสียงมันจะปนกันครับพ่อเรืองยศแก้วปีกครับไม่ได้มาเอาคนอื่นแทนไปเนาะพ่อคำปันด้วงมโนพ่อชัยพลหล่อทานพ่อประจายเข้าทางไหนนะครับประจายเข้าทางไหนขออาจารย์สำลิดมาได้เจอแล้วครับเรียบร้อยแล้วยังอาจารย์สายฝนยศตะนอกแถวนอกครับอาจารย์วรินทร์หล่อทานมาก็ครับอาจารย์วรินทร์หล่อทานอาจารย์วรินทร์หล่อทานพ่อผมมาชมพูเทพนะครับพ่อผมมาชมพูเทพพ่อจอมจันทร์พงปันนายเอกราชเครื่องพนัสถ้ามากับแม่พรแตนเนาะนายอิสระเครื่องพนัสนะครับ
ถ้าประมากับแม่พรแตนท่านต่อไปแม่ยวงคำอินตปันนะครับแม่ยวงคำอินตปันฝ่ายเดี๋ยวฟังจักรกับเทนเนอร์มันจะยุ่งโหมันใช้เวลามันนะครับฟังเตอร์ก็เดี๋ยวจะที่เหลือจะหึ่มหมดละไผ่ที่จะลูกฝ่ายไปเดียวนะกำเดียวขอจะหึ่มหมดละท่านต่อไปพ่อสมบูรณ์แม่บุญเนียมจินสุพ่อสมบูรณ์จินสุท่านต่อไปพ่ออุ้ยมาเตจสาพ่ออุ้ยมาเตจสาเข้ามาได้ก่อครับพ่อสุรพลอาจารย์ยุพินอินทพันธ์แม่โจ้บุญนะมานะครับอาจารย์พ่อสุรพลมากกว่าครับพ่อประพันธ์อิสระมาเนาะเอกราชถ้าได้มาก็หานะครับแต่ละเนาะครับนายประสิทธิ์สุภาวันก็เรียกโอพ่อวิเชียนแสงบุญเอา2 อันเลยครับต่อไปแม่อภรจินการไอโรเบิร์ตแตนแม่มาแล้วลูกนางสาววิไลพรอินตปันนะครับน้องตายคุณทิตินนท์อุดมโสมพ่อกำนันสันติสุขชัยวงศ์ผ่านไปครับต่อไปนางสาวเบญจวรรณกรน้องส้มไม่เลี้ยงส้มสุมาเด้อนางสาวเบญจวรรณกรนะครับพี่ส้มนางสาวภาสุรีใจยปันเอาไผ่แทนนะครับเพื่อให้ไปโรงเรียนอันนี้เป็นทำบุญวันเกิดเนาะสอบตบุญมีนี้ตาลแล้วเนาะครับพ่อตันแม่น้อยสุขใจบ้านปากตางเจริญครับพ่อตันแม่น้อยพ่อตันมาก็ถ้ามากับแม่น้อยเนอะครับต่อไปพ่อบุญชุมแม่สังวานเรือนทรายพ่อบุญชุมต่อไปแม่วันดีนายนพรัตน์แก้วบุญเรืองแม่วันดีมีไหนจากแม่วันดีกับพ่อทองดีวรรณคำพ่อทองดีวรรณคำพ่ออนุชิตเรือนทรายเข้ามากับลูกลูกเขยมาแล้วพ่ออินใจแม่รัตดาหล่อทานลืมบอกไปนะครับถ้าเปิ้นไปเกณฑ์แล้วขอตุ๊ปี้ได้เอาปฏิทินที่ปิดม้วนนะคือเจ้าภาพคนเกณฑ์ตัวเนอะนะครับแต่กี้ท่านพระครูวิโรจน์แจ้งไปกรรมเนาะว่าขอเอาปฏิทินถ้าไผ่ยังมาได้ปฏิทินก็จะได้แจกให้นะครับต่อไปนะครับพ่อเสถียรกองดวงครับพ่อเสถียรกองดวงท่านต่อไปนายวุฒิพัฒน์ดวงทิพย์นะครับวุฒิพัฒน์ดวงทิพย์หรือน้องก้อยมาก็ได้นะครับท่านต่อไปแม่ครูปนัดดาศรีกรตาท่านต่อไปแม่อภรจันตนังครับท่านต่อไปพ่อหลวงภูเบศขันคำนะครับท่านต่อไปคุณวิชิตคนพนิดากอศิลบุตรนิจันบุรีบุญโนอันนี้บนฝากนอดมาตัวแทนมาก่อนท่านต่อไปก็ฝางนะครับคุณกนกพิษชัยนาบ้านห้วยงูในนะครับกนกพิษชัยนาครับท่านต่อไปแม่ศรีธรศรีเพชรบ้านน้ำตกไม้กลางครับ
ท่านต่อไปพ่อครูวิโรจน์แม่ครูรำพรเตชะวงศ์อันนี้ตัวแทนไปเลยเนอะครับท่านสุดท้ายแม่อินใจทายธรรมทายทานไปเป็นที่เรียบร้อยได้เตรียมน้ำหยาดนะครับ ต่อไปกราบพระธนาหลวงพ่อธรรมพระครูสัทธาพิมลหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอปะซางประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนากถาและได้นำประสงค์ได้อนุโมทนาฮือปอนกับศรัทธาญาติโยมเป็นลำดับไปขอกราบอาราธนาครับเรียนท่านครูบาอาจารย์พระสังฆข้าเจ้าจุตนจุองค์เจริญพรบรรดาศรัทธาญาติโยมมันมีท่านปลัดอำเภอป่าซางเป็นต้นเป็นประธานวันนี้ก็เป็นวันมงคลที่ทางวัดหนองผ้าขาวมีท่านครูบาเจ้าวัดหนองผ้าขาวเป็นต้นเป็นประธานเพื่อได้จัดให้มีการเทศธรรมมหาจาตุขึ้นเนี่ยตั้งธรรมมหาจาตุพร้อมกันนั้นก็มีการสืบหูราจาตาให้กับบรรดาศรัทธาสาธุชนเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลเนื่องในโอกาสขึ้นปีพ.ศ.ใหม่ตัวก็นับว่าเป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐของหมู่เฮาทั้งหลายที่ได้มาทำพิธีอันเป็นมงคลนี้นอกจากจะได้สืบหูราจาตาเป็นการเสริมสิริมงคลแล้วก็ยังจะต้องมาฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นธรรมมหาจาตุอันมีประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาถึง10 ชาติที่เป็นมาล่วงแล้วเนี่ยเป็นอย่างใดอย่างใดว่องได้มาฟังฟังธรรมก็จะงูก็เป็นที่น่าปีติยินดีว่าทางวัดหนองปลาขาวเฮาเพิ่งก็ยังได้สืบสารอนุรักษ์ยังประเวณีของเมืองเหนือเฮาด้วยการตั้งธรรมหลวงบ้านเฮาเพราะว่าตั้งธรรมหลวงแต่ภาษากล่าวกันว่าเทศมหาจาตุก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนากับท่านเจ้าอาวาสครูบาวัดหนองปลาขาวที่ได้รักษาจารีตประเวณีอันนี้ไว้กับร่วมกับคณะศรัทธาวัดหนองปลาขาวอยู่ผู้อยู่คนอยู่หลังคาเฮือนที่ได้ร่วมกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีของคนเมืองเฮาไว้อย่างเหนียวแน่นก็ขออนุโมทนาขอบคุณวานะที่นี้เป็นอย่างนักโดยต่อไปก็ฮับปอนยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาวิวัชชันโตสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตตรายโยสุขิเทกายุโกภวะอภิวาเลสนิจจังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรมาติอายุวันโนสุขังภะลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตยะสวัตถโกภลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพ
ยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาตารายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชัยสิทธิทานังลาภังภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังเทจยสวาสกวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุสัพพิติโยวิวัตสันตุสัพพะโลกวินาศสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒปัจจัยโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลังอิตังทานากัมมังเนปานาปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกินเจโกสลังการตาปังสัพเพหิกาตังพุญญังโนอนุโมทันตุโสนันตุพนโตเยเทวามิงทานเนอธิคาตาธิคายุกาสันตาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปะเลหาลันตุปิตาโลสุขิตาหุนตุตุขาปะโมจันตุสัพเพยันตกาสุขิตาขาปะโมจันตุจากาสุขิตาหุนตุตุขาปะโมจันตุสัพเพนาคาข้าสัมเพเปตาจาสุขิตาหุนตุตุขาปะโมจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาตุขาปะโมจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุตุขาปะโมจันตุสัพเพอาจาริโยสุขิตาหุนตุตุขาปะโมจันตุสัพพะสัมปติโยสามิสันตุโววันตาเมปุถังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันตาเมธัมมังสัพพะเมสังฆามาทาเมพันเตวันตาเมสังฆังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมตาเมอัลลัมลีเยสัมปะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันตาเมกัมมาทานังสัพพะเมกามาทาเมพันเตวันตาเมอาลาเมพันธาสีมังสัมปะเมวะโตสังฆามาทาเมวันตาเมเจติยังสัพพะทานเนสุปาเทธิตาสาเลลาธาตุโยมังหาโพธิง
การัง พุทธารูปังสันธานาคาโลเกเทวาโลเกพัมมาโลเกจัมพูทิเปลังกาทิเปสาลีลาธาตุโยธาตุโยอาลังหันตาธาตุโยเจทิยังกันทากุติงจันตุลาสิทิสังอาเส ธัมมาคัน เดสัมเปสังปาทาเจติยันจะอาหังวันทามิสาภาโสวันตาเมพันเตสัมปังอาปาลันทังธรรมาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาโมทิตัมปังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิ จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโลสุขังปะลัง สาธุสาธุสาธุอันทธานีมายังพันเตคัจฉามา ชามะ พาหุกิจจามายัง ชามยัง พาหุกลานียา กรณียา จัตสัทธานิตุมเหกลังมัญญาธา สาธุพันเต ขอกราบไหว้สานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ครูบาสังฆะฉันเพลที่พื้นวิหารนะครับ นิมนต์ครูบาสังฆะพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์นะครับ ฉันเพลพื้นวิหารนะครับเขาจัดโต๊ะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทางพระเจ้าพระสงฆ์และสามเณรแล้วก็ตั้งฝ่ายบริหารนะครับฝ่ายบริหารก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านปลัดท่านนายกท่านประธานสภาไม่ใช่ลูกมันจะมาเต้นไม่มาเต้นสามเณรรักเพิ่นจะมาเต้นครับอ๋อครับครับเพิ่นมาแล้วครับเพิ่นมาแล้วยังมาฉันเพลก่อนนิมนต์เพิ่นฉันเพลก่อนนะครับนิมนต์ครับไหว้สากับนิมนต์ที่ปืนวิหารนะครับทางฝ่ายบริหารนะครับก่อนเชิญด้วยนะครับเอาได้จัดโต๊ะเผื่อตัวแล้วนะครับแล้วสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงานตั้งธรรมหลวงวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญเนิร์ทางด้านฮัลโหลทางด้านหน้าวัดนะครับทางหน้าวัดนี่จะมีโรงทานมีหลายโรงนะครับขออนุญาตอ่านรายชื่อรายนามมีโรงทานของท่านพระครูวิโรจน์นะครับวัดโบสถ์น้ำดิบร้านยายไหมปลารกฟ้าร้านต้อมบ้านยอนน้องต้อมบ้านยอนแม่อ่านคนเดียวเราจะมีร้านน้องต้อมนะครับบ้านยอนแม่จันแม่เลวนะครับไอติมลุงพันป้าเป้านะครับโรงทานร้านรับซื้อของเก่านะโรงทานแม่วอนแม่รัชนีนะครับตอนนี้ก็จะส่วนมากก็จะอยู่ตั้งหน้าวัดครับลูกหลานพ่อน้อยนวลอันนี้ข้าวเหนียวหมูทอดนะครับแล้วก็ทานของแม่เพนแม่ปานแม่แก้วอันนี้ลาบอีสานเนอะอันนี้บัดใจลาบบ้านเฮาโชเฟอร์วัดประสางงามนะครับพระคุณเจ้าเป็นรออยู่ที่รถนะครับถ้าอย่างใดก็ไปที่รถได้นะครับโรงทานทองม้วนของแม่บ้านนะครับสำหรับครับขออนุญาตเนอะลงทานก็เอาไปที่
หน้าวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมฟังน้ำฟังธรรมก็ขอเชิญที่หน้าวัดต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าภาพโต๊ะอาหารเพลนนะครับมาได้ประกาศชื่อประกาศนามเปิ้นขออนุญาตแล้วก็ขอสุมาตัวเนอะมันมีของป้าตุ้ยขันคำป้าตุ้ยไม่จำขันคำนะครับเจ้าภาพโรงโต๊ะอาหารถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ไปที่พื้นวิหารบนเนอะมันตะกี้มันไม่มันบอกว่างนะครับมีพ่อไพรัตน์แม่ตอมคำมาเพลงตัวพ่อจันแม่ยอดเตจฟันนะครับป้าอุ้ยน้อยนวลปาปวนแม่ปริชาจันกุณะร้านก้องภูพงงานเล็กพอชัดพงทองขันพ่อประพันธ์แม่บัวเกตคาถาแม่แก้วศรีทานะครับได้นะครับที่ปืนวิหารเนอะตอนนี้พระเจ้าพิสงฆ์เปิ้นอยู่เปิ้นฉันอาหารอยู่ที่พื้นวิหารนะครับที่เราจัดที่ไว้จัดไว้พื้นวิหารนั้นเพราะว่านึ่งมันห่มมันเย็นมีพัดลมนะครับมันสะดวกสบายและมันก็ต้อมตัวเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอสุมาอภัยเลยที่มาได้ประกาศชื่อตะกี้นะครับสำหรับโรงทานนะครับโรงทานขออนุญาตเพิ่มเติมเนาะโดยอบรมประชาชนประจำตำบลน้ำดิบโดยการนำของท่านพระครูวิโรธก๋วยเตี๋ยวตลอดวันขนมเทียน 1,000 ลูกนะครับอันนี้ของท่านอาจารย์วรรณชัยเอามาร่วมทำบุญท่านที่3โรงทานที่3แม่บ้านหนองมะขาวอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วมีขนมเลี้ยงพระตัวร้านโรงทานที่4ร้านวังสำราญบ้านวังกูอันนี้ผัดไทยโรงทานโรงที่5ของแม่ครูปนัดดาสีกรตามีโอวันตินชากาแฟแล้วก็มีกาแฟสดนะครับกาแฟสดรสพระธรรมของวัดปางกอตันนะครับอันนี้หลวงพ่อเกษมเพิ่นมาทำเองเลยวันนี้บ่ได้ออกไปชิมเถอะ ของนายอนุพงษ์นมโถเหลืองแต่คืนกินไปแล้วนะครับตำนักเพศพาวกินน้ำเบิ้นไปแล้วนายณัฐพงษ์อันนี้มีลาบมีข้าวเหนียวเนอะครับนางนิพาพรสุเตขนมเส้นนะครับโรงทานของแม่บ้านดอยล่ออันนี้เปิ้นเลี้ยงตะวาไปแล้วนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวพัดแล้วก็มื้อแม่ค่ำจะมีข้าวเหนียวดำของแม่พันวิชานะครับโรงทานวัดกูงูลืนขนมน้ำหวานเบิร์ดเนอร์พ่อสังวรแม่สังวรแก้วตุ้ยอันนี้จากต้าตุ้มเปิ้นมีโรงทานผัดหมี่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของอาหารกลางวันนี้นะครับครับตอนนี้มันจะเงียบไปหน่อยนึงครับตอนนี้พระเจ้าพระสงฆ์ก็กำลังไปฉันเพลที่ปืนวิหารเนาะเพราะว่าเขาจัดสถานที่ไว้ตรงนั้นนะครับก็ขออนุญาตตรงนี้ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับท่านที่ได้ร่วมบริจาคทำบุญทั่วไปตั้งนอกมีก็ครับอาจารย์อนันต์ครับพระครูอนันต์ที่ประวันถ้ามีก็ประกาศเพิ่มเติมเลยนะครับฮัลโหลแล้วสำหรับตัวเปิ้งนะครับตัวเปิ้งที่ว่าเป็นชะตาปีเกิดของแต่ละท่านเนาะก็ใส่ได้เรื่อยๆเนอะครับเอาเชิญเลยครับครับสำหรับแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับตั้งพื้นวิหารนะครับยังเหลือแถมหลายโต๊ะนะครับพอดีตะกี้บ่ได้เชิญนะครับก็ตอนนี้ได้เลยนะครับยังเหลือ 3-4 โต๊ะนะครับถ้าตั้งในบัสะดวกก็ตั้งนอกนะครับ
โหล1 2 3ครับขอสุมาอภัยด้วยใจไม้แหมตัวมันบดังนะครับกำลังจะเอาไม้ตัวนี้ไปฮื้อเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้กินข้าวเลยขอเชิญเลยเดี๋ยวเขียนอีกก่อนพี่วิชาเขียนอีกก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปอ่านขอบคุณครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับที่ผู้มีรายร่วมทำ100 บาทแม่สีสวรรค์น้อยสปุง100 บาทแม่มุกดาวันปานผสมบ้านหนองยวงตาลภายหน้า100 บาทแม่พันกันทพงศ์หนองยวง100 บาทคุณสีเพนฤดีกุลรุ่งโรจน์สมัยพร้อมครอบครัว100 บาทคุณธนัทสินทุพงศ์ประธานสภาของส่วนตำบลน้ำดิบ200 บาทพ่อวิรัตแม่ใส่พินคำทิพย์บ้านตองฝายครับตามไว้ไฟหน้าแล้วก็อัตโมดาบุญกับวัดหนองพระขาว300 บาทแม่หลวงเกียงคำอนุวงศ์บ้านตองฝาย100 บาทแม่หลวงผายปารมีบ้านตองฝายดอยแดนตำบลระยาวอำเภอบ้านโฮง20 บาทอันนี้เป็นค่าน้ำค่าไฟวัดหนองผาขาวครับค่าน้ำค่าไฟวัดหนองผาขาวแม่หลวงคำอนุวงศ์ตองฝาย50 บาทแม่บัวพัดสมบัติใหม่บ้านดอยแดน50 บาทพ่อบรรเลงแม่ศรีรัตน์พงตุ้ยบ้านดอยแดน50 บาทแม่สายวันคำโยบ้านดอยแดน50ผู้ช่วยครับขอรายชื่อที่ผู้ช่วยเลยเฮ้เลยครับพ่อแม่ใสครับตีคำบ้านดอยแดน100 บาทอัญชยารัตอุทิศไปหาพ่อคำแม่จำปีมุนรัตนายธนวัฒน์หอยแก้ว170 บาทแม่วิแก้วสินุสัยบ้านเราประกอยอุทิศไปหาแม่อุ้ยเฮือนแม่อุ้ยสาวสินุสัยพ่อนานคำสินุสัยเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดาภายหน้าแล้วก็200 บาทพร้อมอุทิศไปหาพ่ออุ้ยตาคำแม่อุ้ยคำอุบเสา100 บาทพ่อจันนางวิรัตชัยหมูอุทิศไปหาพ่อโอดแม่แสงชัยวงศ์นายสวัสดิ์ชัยวงศ์อุทิศภายหน้ารวมแล้ว120 บาทนายบรรพตตามุนตาลภายหน้า100 บาทพ่อทองเมืองแม่พองพันธ์ทิศล่าตาลภายหน้า200 บาทแม่เงินทิพวรรณอุทิศให้พ่อมาสมณะแม่แก้วสมณะตาลภายหน้า
300 บาท แม่แก้วรีใจใหญ่เราประกอย100 บาท แม่บัวราทองดีเวียงป่าเป้า100 บาทพ่อสนันแม่บัวแก้วแสงบุญอุทิศไว้ภายหน้าเทวบุตรเทวดา220 บาทอดาวแสงบุญตานภายหน้า100 บาทเกวรินแสงบุญ100 บาทคุณสยามไกลชัยอมาตย์ทำบุญครบรอบวันเกิด500 บาทแม่บัวราชัยวงศ์บ้านบางกูตานไว้ภายหน้าเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิด100 บาทนายศักดากมลทิพย์วิริยะกุลพาณิชย์อุทิศไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรภายหน้า100 บาทพ่อประดิษฐ์แม่รำพานอุดสมบ้านปรฟ้าพร้อมครอบครัวไปภายหน้าเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดา100 บาทนายจำลองนางฟองคำวิยาปาตานภายหน้า100 บาทครับก็ตามรายชื่อที่ได้ประกาศไปก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับที่ได้ร่วมนะครับทำบุญทำกุศลที่วัดหนองผาขาวนะครับตั้งธรรมหลวงในวันนี้ก็ช่วงนี้ก็คงจะรับประทานอาหารนะครับถ้าจะใจก็จะเพิ่มเติมขอบคุณครับผมขอบเขียนกับหมอจะได้หูฉายาหูอย่างเพื่อน ครับขอเพิ่มเติมนะครับจากวัดพระธาตุจอมพอครับเพิ่นมีปฏิทินปีใหม่พุทธศักราช 2567 นะครับมาให้พี่น้องศรัทธาที่มาร่วมทำบุญตั้งธรรมหลวงในวันนี้ครับปูจาได้นะครับที่ข้างโต๊ะกองอำนวยการที่รับบริจาคนี้นะครับชุดละ30นะครับผมอันนี้ก็ขอแจ้งไปยังคณะศรัทธาที่ได้มาในโอกาสนี้และวันนี้ด้วยนะครับผมท่านใดที่สนใจอยากจะได้ปฏิทินครูบาดอยพระครูปฏิภาณธรรมทินพร้อมด้วยคณะพระสงฆ์ก็จะลงในฮั่นโมดมีแผ่วคาถาพวกนี้คาถาเงินล้านก็มี แต่ไปปูจาได้ที่ข้างกองประชาสัมพันธ์ชุดละ30 บาทเจ้าตอนนี้โฮงตานทางด้านนอกขอบคุณแม่บ้านโฮงตานกู้โฮงโดยตลอดถึงที่เปิดมาเป็นครอบครัวนะได้เอาโฮงตานมาเปิดตั้งปืนต้นไม้เย็นอกเย็นใจขณะนี้ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นจำนวน60 รูปเป็นก็กำลังฉันภัตตาหารเพลที่ปืนวิหารนี่ร้อนเย็นนะอากาศก็เย็นแต่วันนี้ต้องเจริญพรขอบคุณกับทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบท่าน
นายกมงคลหมื่นอภัยรองนายกแล้วก็ท่านธนสินทุพงศ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็ท่านกำนันชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วเจริญพรขอบคุณครับป.อาวุโสโดยที่เปิ้นมาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ก็มากันนักกันหลายเนาะครูบาอาจารย์ก็มากันเกือบจะบ่มีตัวแทนเลยเนอะ แต่ต้องขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ขนาดวันนี้มีงานนักนะหลายที่หลายต่างสายทางดอยสะเก็ดก็ขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ครูบาแดงตุยมาเจ้าหลายตนหลายองค์เนาะแล้วก็ทางฝั่งเวียงป่าเป้านำทีมโดยท่านครูบาดอยครูบา40,000ครูบาสมหมานแล้วก็หลายตนเนาะที่นับได้ ก็เดี๋ยวเที่ยงเกิงเนอะจะได้ฟังธรรมผูกต่อไปกันกำเดียวนี้กันที่ว่าหายไข้หลับเด้อท่านอาจารย์พระอาจารย์เด่นลักษณ์ปัญโยนันท์จะได้เทศธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกกันท่วน5คือการชูชกนะการชูชกเอาเลยครับ โอ้คนนักคนหลายเนอไปจะปักยอดการเทศแต่ละต้นแต่ละกันก็เจิญเนอญาติโยมอาจารย์พระมหาสมชาติชาตปัญโยถ้าว่าฉันแล้วโยมต้องการนิมนต์มาตอนนี้กำอาจารย์ก็บินตรงมาจากวัดบนพศสถิตเนอะจะไปปะกันนำกรรมพุ่นวัดบนพศสถิตพุ่นวะนะเพิ่นจะมีงานวันที่27 แล้วก็หลายที่เนาะช่วงนี้ปลายมกรานี่มีงานหมั่นงานเข้ากรรมก็จะมีอยู่วัดดอนจื้นแต่ไม่ตรงนอกพิษกำเนิดมันหอน ไม่ลอยทางนอกพระครูชัยกระบอกเสียงเจ้าภาพ กระบอกเสียงเจ้าภาพแล้วก็ฝ่ายพลขับท่านสอบต.บุญมีทองเพนอันนี้เจ้าหมู่เจ้าฝูงมาหลายเด้อ ถ้าผิดพลาดอันใดสุ่มมาอภัยตัวอีโลคนขับรถเหมือนกันเปิ้นมีชมรมของเปิ้นนะเอาเลยครับมีชมรมของเปิ้นคนขับรถรถจะงามบางงามปั่นได้ก็ตามสำคัญที่คนขับรถนะ คนขับรถนี่สำคัญถ้าบ่มีคนขับก็ไปบ่ได้เด้อหมอกินข้าวกินน้ำอิ่มน้ำสำราญนะแม่เด้อป่อเดี๋ยวก็เข้ามาที่เก่านะมานั่งฟังเทศฟังธรรมจนถึงเมื่อคืนพวกนั้น3 ทุ่มพวกนั้นนะกันสุดกันซอยปีในมีเตื้อเดียวแล้วก็จัดกันกุปีในเมตตาธรรมท่านพระครูสถิตสารคุณพร้อมด้วยคณะศรัทธาเด้อได้จัดการกุปีแล้วก็ยอบยั้งไป2-3 ปีสถานการณ์โควิด ตอนนี้เราก็ได้มาจัดกันแถมพระศรัทธาที่หงตาลลูกกับไฟเนอะหงตาลเปิดแล้วกินข้าวน้ำข้าวตอนด้วยกันไปจะปักยอดปักปลายจะร่วมทำบุญก็เจิญได้เนอะที่กองประชาสัมพันธ์ก็ได้นะสดาญาโยมเจริญพรโยมมาไหว้พระเจ้า100 ปีเนี่ยพระพุทธเจ้า100 ปีเนี่ยเขาเจริญพรเนาะมาหลายก็ตัวพี่น้ำเพชรก่อนเนาะขอบคุณเนอศรัทธาญาติโยมหลายบ้านหลายจอง
หลังจากที่กินข้าวน้ำจำข้อตอนกันอิ่มหนำสำราญเดี๋ยวเราจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมต่อได้เมตตาธรรมพระอาจารย์เน้นลักษณ์ปัญโยนันท์แห่งวัดสันเหมืองก็จะเทศน์ธรรมกันท่วนห้ากันจุดจกเนอะเจ้าภาพก็เดียวก็เกียมไว้แต่วันนี้ครูบาอาจารย์ก็มากันนักกันหลายในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูศรัทธาพิมลเจ้าคณะอำเภอป่าซางวัดมะกอกเป็นต้นเป็นประธานหลายตนหลายองค์ท่านรองเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูปฝั่งตังเวียงป่าเป้าก็หลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพอฝั่งตังเวียงหนองล่องก็เมตตาธรรมท่านพระครูประทีปธรรมธาดาท่านเจ้าคณะอำเภอเวียงหนองล่องเจ้าวาดวัดร้องทานท่าลี่ฝั่งตังไหลปิงก็ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์รักษาการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยน้อยแล้วก็หลายรูปหลายตนเนาะพระครูบาอาจารย์ระดับเจ้าคณะผู้ปกครองเอาอาหารการกินก็หลากหลายเนอะหลากหลายเมนูเนาะปืนต้นไม้ถึงพุ่นนะไปยังบอกได้ปฏิทินเนอะมาฮับเอาไปได้เลยมีจำนวนจำกัดนะถ้าหมดแล้วก็หมดเลยปฏิทินอยู่ที่กองประชาสัมพันธ์เนอะที่คณะกรรมการหยิบเอาไปเลยชุดละ30 บาททำบุญด้วยกันอาจจะได้หันนั้นครูบาอาจารย์ที่เพิ่นออกรายการกู้ตนกู้องค์นะจะได้ก็ตามต้องงานของเขาก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีต้องอาศัยความสังฆสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ได้มาร่วมทำบุญสายบุญเนาะสายบุญแต่ละสายมีการมีงานครั้งคราใดก็ได้มาพบมาปะกันมีมาทั้งหมดแต่วาแล้ว ที่จริงนี่เบิ้นห้างดากันมาหลายวันแล้วนะงานตั้งธรรมหลวงนี่ต้องอาศัยความสามัคคีเป็นอย่างยิ่งพี่น้องน้ำดิบน้อยมีนี่ก่อนไปเป็นพี่น้องน้ำดิบน้อยเดี๋ยวฝากหอมตาลเลยเดี๋ยวมาตอนนี้กันเด้อตั้งพี่น้องน้ำดิบน้อยดงนิมิตเดี๋ยวขอฝากกำเชิญกันได้นะโยมเนอพระจะครับตั้งปฏิทินล้านนาฉบับของวัดธาตุคำก็เชิญได้เนอเชิญได้งานนี้ก็คนนักคนหลายเนาะมัดแม้ว่างานนี้มีขาดตกบกพร่องสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปในนามของพระหลวงภูเบศรแม่งานใหญ่ปอบบ้านเฮาเนาะพร้อมด้วยตั้งคณะศรัทธาต้องขอสุมาอาภัยกับพี่กับน้องสายบุญทั้งหลายตัวบ่ได้ต้อนรับดีบ่ได้กำเขียนเงียนพอหน้า ก็ต้องขออภัยโดยท่านพระมหาสมชาตินิมนต์ตอนนี้กันนะครับชาตปัญโยตอนนี้ตั้งสถานีวิทยุท้องถิ่นวัดฝ่ายหินก็ยังถ่ายทอดอยู่เนอะนะยังถ่ายทอดเสียงอยู่ทีมงานนั้นก็มีทั้งภาพทั้งเสียงทั้งภาพทั้งเสียงให้พี่น้องได้ชมได้พอได้กอยกันจนถึงเมื่อคืนเพื่อน3 ทุ่มเพื่อนนะเอาทำจบว่าไอ้ลูกตัวพี่หนุ่มเขานำทีมมาแต่ถ่ายทำมาตั้งเมื่อแต่วาแล้วแต่บางทีก็ขาดหายพ่องเนาะบางทีก็เสียงเบาไปพ่องกาเนี่ยโอ้เมตตาธรรมหลวงพ่อพระครู
สังวรศรีลาภิรักษ์วัดไซโมนเพื่อจะมีงานปล่อยหลวงเนี่ยวันที่2-3-4 กุมภาเดือนหน้านะวันที่2เนี่ยเพื่อสวดมนต์เพื่อเจริญพระพุทธมนต์นี่นะวัดม่อนห้วยแก้วก็3-4-5วัดม่อนห้วยแก้วของอาจารย์พระอาจารย์สมหวังกัลยาโนในวันที่3นี้จะมีการพุทธาภิเษกเสกซ่อมย้อมยศพระพุทธปฏิมากรในโบสถ์ในวิหารแล้วก็จะมีการแห่กวดตานะวันนี้เมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทละบัดได้ทีมงานเดียวกันเนาะทีมงานเดียวกันทีมงานก็คือว่า3 หนุ่ม 3 มุมเปิดออกอะไรกันท่านมหานิมนต์เลยครับที่หั่นเลยครับปืนก้อมลำไยเอาไม้ยื่นนะครับที่หั่นเลยครับที่หั่นเลยเอาไม้ให้ท่านมหากรรมที่พื้นก็บรรนูนั่นน่ะไม้ลอยไม่ให้หน่อยครับนิมนต์เลยครับทดสอบเจริญสุขเจริญธรรมนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3 ประการไหว้สาครูบาสังฆมหาเถระเจ้าทุกรูปทุกองค์นะครับเนอะวันนี้ได้มาร่วมกินร่วมทานร่วมกันร่วมงานตั้งธรรมหลวงของวัดหนองผาขาวเนาะก็หันศรัทธาญาติโยมและดีอกดีใจกับครูบาอาจารย์ซึ่งวันนี้ศรัทธาจากตังเมืองฝางก็มาพี่น้องทางไหนอันนี้ลุกไหนมาจำมาได้แล้วได้กินนั้นย้ำป่าจอมแล้วจำมาได้ละสาธุสาธุเนาะพี่น้องหนองผาขาวเนอะตอนที่อาตมาภาพสาธุโยมแม่มัดเจ้าแล้วเนาะจ้าโอ้สาธุสาธุวันนี้อบอุ่นดีกับสถานาบุญอีปอยอีแม่ตั้งหลายตั้งใจฟังกันเนอะเต้นมหาชาติตอนนี้ตั้งลำปางก็ถ่ายทอดสดไปอยู่ลำปางเมืองฝางแล้วก็ในเขตเชียงใหม่ของเขาได้หันแล้วได้หันกันแล้วเนอะฟังครับฟังธรรมมหาชาติศรัทธา13 กันไปด้วยกันเนาะโอ้อินดูครูบาอาจารย์เพิ่นจะได้หันคลื่นสีขาวเดี๋ยวจะได้ก็แจ้งมาเนาะจ้ะสาธุบางฮื้อฝากจะฮื้อไปศรัทธาญาติโยมนะใกล้ๆนี่ก็มีงานหลายการหลายงานนะอีปอยแม่วันนี้ใจจริงอยากจะอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านพระครูสถิตสารคุณช่วยการช่วยงานของครูบาอาจารย์แต่เนื่องจากว่าที่ลำปางวัดที่อาตมาไปจำพรรษาอยู่เนาะท่านอาจารย์ใหญ่เจ้าอาวาสท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางแล้วก็ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเพิ่นจะมีงานปล่อยหลวงมุทิตาในวันที่27-28ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมงานอาตมาก็จำเป็นศรัทธาญาติโยมตอนนี้ต้องเป็นกรรมกรช่วยงานเพลพัดปัดกวาดจัดสถานที่อยู่ที่ลำปางได้มาร่วมบุญได้มากินมาทานกับครูบาอาจารย์ที่วัดหนองผาขาวของเฮาเจ้าเดียวต่ออันเดียวก็ปิกแล้วเนอะ ก็จะชวนพี่น้องเฮาไปลำปางโดยวันที่28ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพระครูสถิตสารคุณจะเอาอันย้ำป่าจอมไปเป็นโฮงตาลเนอะหมู่เฮาก็ปากันไปหลายๆเนาะไปให้กำลังใจกับครูบาอาจารย์สมภารเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตพระนักเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาที่กำลังทำงานขับเคลื่อนของคลื่นสีขาวอยู่ที่จังหวัดลำปางก็ขอกำลังใจกับศรัทธาเท่าแก่อีปอยอีแม่ทั้งหลายท่านทุกคนเนอะวันนี้ก็ครูบาอาจารย์บาได้ตักกันหลายรูปหลายองค์เนาะหันกันว่าแบบวัดบรรพตสถิตโยมแม่เนาะก็เดียวจะตานด้วยกันเนอะตะกี้โยมน้องพันนิตราพรหมมินพร้อมกับครอบครัวพรหมมินญาติกาพี่น้องหมู่เฮาได้ปักตนพระป่าไว้ว่าจะตานตอนนี้แล้วก็จะเพิ่นจะมีภาระธุระเดินทางกลับอยู่
ก็ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ท่านพระครูสถิตสารคุณเนอะโยมน้องพันนิตาแล้วก็คณะเนาะไปให้แล้วเนาะไปหันเรียบร้อยแล้วเอาไม้ไปให้ท่านอาจารย์เลยป่ะท่านอาจารย์จะได้ปั่นปอนพุ่นเลยมาแล้วเนาะโอ้ปั่นบัดตันเปิ้นจะกำนะโอ้ตะกี้ก็หอมบัดตันเปิ้นไงแม่อายเปิ้นตาโอ้เปิ้นห้องหาเปิ้นประมาณนี่แหละเอาละได้ปอนไปแล้วบุญขยุกขนุกเงื่อว่าอย่างเป็นปอนตุลุงครับพ่อครับท่านอาจารย์พระครูวรธรรมมานาฏจะปิกแล้วสถาเดี๋ยวก่อนพ่อครูสั่งว่าสองชื่อนี้อาตมาซับสนตลอดท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์เนาะกลับแล้วเนอะจะถ่ายใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายถ่ายมันจะได้เปิงเจริญปานคนมักไม้ต้องกำไม้ไว้เดี๋ยวมันจะลุดโอ้อีสาธุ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 บุญรักษาเอเมนเนอร์ครูบาจะกลับแล้วยังอบรมเน้นลึกเต็มที่กันศรัทธาญาติโยมเนาะประชาสัมพันธ์งานให้ได้รับทราบกรรมช่วงที่พักผ่อนนี่นะงานของวัดม่อนห้วยแก้วของเฮาก็จะเป็นวันที่ม่อนห้วยแก้วนี่วันที่2-3เนาะ2-3-4เนอะศรัทธา2-3-4เดือนกุมภาเดือนหน้านะแล้วก็ของวัดหนองเหียงท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์ที่วัดหนองเหียงก็จะเป็นวันตานวันเดียวกันวันที่4กุมภาวันญาติโยมทั้งหลายก็ขอเจริญปอนอีปออีแม่พี่น้องหมู่เฮาได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเอาละเนาะบ่อูนักละตุลุงรออยู่ทางในตุลุงพอดีตังลำปังโทรห้องแล้วเนอะกับนิมนต์ตุลุงทางในเลยครับถวายความเคารพตุลุงครับโอ้มาโวยไปโวยเนอะท่านมหานี่ล่องหนได้นะเดี๋ยวก็โพทางนึงเดี๋ยวก็โพทางนึงเดี๋ยวนี้ก็ได้เปิ้นโทรมาแต่เหมาะงานด่วนต้องขอบคุณเนอะท่านมหาสมชาติชาตปัญโยไอเดชาด้วยเนอะพลขับนะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะสาธุสาธุนี่ก็เป็นจิตอาสาทำท่านนึงเนอะมาช้าดีกว่าไม่มาที่จริงเพื่อจะมาแต่วาแล้วเนาะขอบคุณท่านครูบาเจ้า40,000เนิ่มไปเท่าก่อนนิมนต์ตอนนี้ก่อนนะครับวิหารน้อยพี่ครับครูบาเอาไอ้น้อยบอ ท่านครูบา40,000เพื่อก็ไปเขากำไปเป็นนักเทศไปช่วยงานช่วยการงานเขากำตัวนะครับโอ้เพิ่นมีภาระธุระศาสนกิจเนาะก็ศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์เพิ่นมาก็ไหว้สาเพิ่นนึกแล้วก็มีการมีงานหลายที่หลายทางเพื่อจะไปงานที่อื่นโดยบางตนก็ติดประชุมก็มีสมณเณรเอาลักก็มาแล้วเนาะน้องเจมีไหนมาตอนนี้กันมั้งเจก็ได้มานอนด้วยกันเนี่ยแต่คืนนี้นะสดากันกินข้าวแล้วเข้ามาทางในเด้อเดี๋ยวจะได้มอบเวียนประเคนไม้ทางอาจารย์ชัยจะได้ดำเนินการต่อไปเตี้ยงเกิงเนี่ยเขาจะเทศทำผูกต้น5คือการจุดจกท่านพระอาจารย์เน้นรักเพิ่นมาแต่เมื่อเพิ่นสืบจัตตาแล้วนะดุ อันนี้ก็เป็นห่วงแม่เพิ่นเหมือนกันแม่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายนะแล้วเพิ่นก็จะมีงานโดยวันที่1 เมษายนงานส่งน้ำพระธาตุเจดีย์เพิ่น1 เมษายนของวัดสันเหมืองแล้วก็หลายงานโดยนะที่เพิ่นมีการมีงานต่างคณะสัตยาเฮาถ้ามีการมีงานก็เนาะเพิ่นมาเฮาเมื่อเพิ่นเมื่อเฮามาเป็นการตอบกันไปตอบกันมาเหมือนกันเนาะสายบุญอย่างวันนี้นี่ขอบคุณครัวแสวงด้วยเด้อพ่อหลวงแสวงไม่ปลาฝางอาหารเปิ้นอาลีดอย มีหลายอย่างมีอาหารเมนูหลายอย่างศรัทธาที่
แต่จะปักยอดการเทศการทำก็เจิญเนออีแม่เขาได้ต่างปฏิทินฉบับล้านนาฉบับวัดธาตุคำของเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจนะก็เจิญเนอจุดละ30 บาทนะมีคาถาควบคุมโดยครูบาดอยพระนใส่หมดอะคาถาคาถาเงินล้านก็มีคาถาเนี่ยก็นี่นกคุ้มนี่คาถานกคุ้มก็มีฉะนั้นก็คณะศรัทธาเดี๋ยวไผ่ยังบ่ได้มัดมือก็มามัดได้เนอะที่สืบชะตาไปแล้วหรือว่าจะเอาใหม่ปิกบ้านปิกจองเอาไปมัดลูกหลานก็ได้นะโยมเนอะไปผูกข้อไม้ข้อมือลูกหลานตันเต้าให้ได้อยู่ดีมีสุขเอาไม่มัดตังคนตังบ้านก็บอกว่ากันเพราะว่าถือการว่าเป็นพุทธาพิเศษ60 ตนในนักสดาเนอะครูบาอาจารย์ถึง60 ตนด้วยกันโดยเหตุว่าปีในมีเตื้อเดียววันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหลายฝ่ายครูบาอาจารย์แล้วก็ตังคารวะญาติโยมองค์กรส่วนท้องถิ่นตลอดถึงส่วนราชการเนาะท่านปลัดอาวุโสเขาก็มาเนาะแล้วก็ตังคณะครูบาอาจารย์ตังโฮงห้ามโฮงเฮียนตัวยินดีเนอะปอเนอร์ปิกบ้านปิกจองโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยโหวัดโหวาที่พอจะปิกมาไก่มาใกล้ตังเมืองฝางก็มีนะท่านมหาว่าพี่น้องตังเมืองฝางก็มีมาบัดเดี๋ยวนี้กำลังได้5 ผูกจะ4 ผูกกำลังจะ5 ผูกทำลายผูกอยู่นะโยมเนอะช่วงบ่ายนี้ไม่มีขั้นตอนไม่มีตัดโฆษณา จะเทศรวดเดียวนะแล้วก็เว้นระยะตอนที่เราอาบน้ำตอนแรงกำเนาะแต่ตอนนี้จะรวดเดียวไปเลยถึงจนแรงพุ่นนะฉะนั้นก็ศรัทธาเจ้าภาพเนอะเอาเลยฮะว่าจันชัยพร้อมอาจารย์ครับจะไปลืมประกาศเอิ้นเจิญจวนตังบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมต่อเนาะเพราะว่าบุญก็ได้ใส่ก็เต็มละนะครับถ้าอย่างใดก็เจิญนะครับเข้ามาตังในเนาะเพราะว่าพิธีตังสืบชะตานั้นเฮาเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็ทำให้ที่นี่โล่งแล้วก็มีเก้าอี้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้นั่งกันแบบสบายนะครับถ้าอย่างใดแล้วก็ถ้ายังบัตรธุรกิจการงานอันใดก็ดีนะครับก็ขอเชิญนะครับก็เชิญร่วมนะครับเพราะจนถึงบึด2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับคงจะเสร็จนะครับในเรื่องของอาหารการกินนั้นก็ดีนะครับในโรงทานนั้นก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับจนถึงมะค่ำมะแรงพวกครับนะครับถ้าไผ่เตียวไปเตียวมารู้สึกว่ามันจะเตียวนักก็ดีแล้วมันใครยอบไปก็ดีนะครับก็ขอเชิญไปเพิ่มได้นะครับต่างนอกปะเลอะปัดเตอร์นะครับตามที่ครูชัยเพิ่นได้ประกาศไปแล้วนั้นก็มีเป็น10 กว่าโรงเนาะแต่ทุกโรงเกลี้ยงนะครับสำหรับวันนี้ถือว่าลำอร่อยเนาะเราต้องภูมิใจว่าที่มันเสี่ยงนะเพราะว่ามันลำที่มันบาดเสี่ยงนั้นก็เป็นอย่างสักบึดก็จะเสี่ยงอยู่ นะครับเพราะว่าตอนนี้มันน้ำกำลังท่วมเนาะน้ำท่วมมันอันใดก็เป็นดีเป็นลำนะครับสำมาจับเวลามก11 โมงปลายเกือบจะเที่ยงแล้วเนี่ยโอ้ไฟไหม้หล่องเข้าแล้วครูบา ก็เลยอันยังก็เป็นดีเป็นลำนะครับก็ทำให้แม่บ้านก็ดีหมู่คณะศรัทธาเฮาที่เพิ่นได้มาร่วมได้เอาโรงทานมานั้นก็เป็นปิติยินดีนะครับที่โอ้หันพ่อแม่พี่น้องมักมงหลงหลายได้เข้าแถวกันเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
บ่าลู่บ่าแย่งกันนะครับ ผมไปพอแล้วโอ้เป็นที่น่าปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าอย่างใดแล้วก็ถ้ามันยังมีอยู่รอบสองก็เจอเนอะ ยังรับได้อยู่ไอ้ก๋วยเตี๋ยววัดโบสถ์เป็นใดเอามีอยู่เนาะก๋วยเตี๋ยววัดโบสถ์มีอยู่ตะกี้น้ำต้มหมูตุ๋นก็ตะกี้หมูตุ๋นมาเดี๋ยวนี้หมูล่อนไปหมดแล้วบอก เหลือดูกน้ำต้มกระดูกก็ลำอยู่นะครับไปลืมนักชูรสหน่อย อันนี้ก็เอาม่วนกันนะครับตะกี้ไปตะพอตั้งลาบอีสานเขาก็ว่าลาบไปโจโลเข้าไปว่ามันมาใช้ลาบบ้านเฮาสักกำเป็นลาบอีสานไปอย่ากูบ้า ว่าถ้าเมื่อแรงนี้จับกะถ้าเมื่อแรงนี้จับนะครับตั้งพวกครูอนันต์หรอกครับมีอย่างที่จะได้ประกาศเชิญจวนกอบเปิ้นมีไผที่จะมาให้มาหอมก็ดีนะครับตั้งโต๊ะบริการของเฮาก็ยังรับนะครับยังรับเพราะว่าส่วนมากจะเป็นทั่วไปนะครับจะเป็นทั่วไปก็มีสำหรับต้นที่ยังอยู่นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาแล้วนะครับบางคนมันท่านบัตรตันสกรรมว่าบัตรตันปีเกิดสกรรมนะครับก็สามารถยังปักได้อยู่นะครับเพราะว่าต้นนั้นเราจะรวบรวมนะครับเอาเข้ามาตอนสุดท้ายนะครับเอาสุดท้ายเขาก็ยกเข้ามากันกำเดียวเลยนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้คารวะญาติโยมเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องท่านนักศีลนักบุญที่มาในงานครั้งนี้ก็ยังสามารถปักต้นปักก่อได้อยู่นะครับจวดหนูสลูวัวขานเสือเทาะกระต่ายมะโรงงูใหญ่มะเสงงูเล็กมะเมียม้าแม่แพะวอกลิงละกาไก่จอหมากุนหมูไผ่เกิดปีใดเลือกเอาเนาะเจเนาะ นะครับบางคนคณะอยู่ไกลนะเพิ่นอยู่แถวต่างประเทศพุ่นโทรมาว่าขอปักต้นฮือกรรมเอาว่าปักตะไดเอาต้นสาวถ้าปิกลูกต่างประเทศมาจะคืนฮื้อต้นละ100 ว่าได้จะปิกเบา อันนี้ก็ไปปักกันไปเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เลยต้องมาประกาศเชิญจวนคือพ่อแม่พี่น้องแห่งกำหนึ่งเนาะสำหรับอันพ่อแม่พี่น้องเราที่ยังบับปีกบับปอกเตื้อนะครับเพราะว่าเข้ามาวัดดอกมาข่าวแล้วนั้นอาจจะร่มรื่นนะครับพ่ออาจารย์มาปาพ่อนันสุกนิกรรมบัดน่าวเดี๋ยวสักกรรมเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีเนาะเพราะว่าองค์เทศเพิ่นก็มาตั้งแต่ก่อนเพลแล้วก็เน้นและแสนหรือยังน่ะเรียบร้อยอีกค่ะมาหนองผ้าขาวนี่ฮ้อนก็ได้อาบอยากก็ได้กินหรอกเอาวัดเฮานี้ร่มรื่นนะครับร่มรื่นเพราะท่านพระครูสถิตสารคุณนั้นเปิ้นจะชอบปลูกต้นไม้นะครับปลูกแล้วใส่ลงดินไปเลยนะครับจะปลูกลงดินมันจะช่วยเหลือตัวเองมันได้นะครับบ่ได้ปลูกแบบประคบประงมเนาะตามข้อต้นไม้ในส่วนมากก็จะเป็นพืชยืนต้นเป็นส่วนมากนะครับถ้าว่าไปตั้งหลังก็จะมีทัศนียภาพไปแถมอย่างหนึ่งนะครับเขาจะมีบ่อป่าบ่อปากคราบไผ่จะไปให้อาหารป่าก็ได้นะครับห้องน้ำห้องท่าเฮาเนอร์มีตั้งหน้าวัดพุ่นก็มีอยู่3-4 ห้องนะครับหลังวัดพุ่นมี10 ป่ายตั้งในนี้มีแถม4เลือกเอาตามอัธยาศัยเนอะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮาที่อยากจะคลายทุกข์อีเนาะ เพราะมันเป็นทุกข์หรอกเวลาเราเจ็บต้องใครไปห้องน้ำอย่างนี้มันเป็นทุกข์นะครับก็อันนี้ก็ตามอัธยาศัยเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ทางคณะกรรมการเขาบ่ได้เขียนป้ายไว้สักกรรมเพราะว่าคนส่วนมากมานี่ก็จะหูนะครับจะหูว่าวัดหนองป่าขาวนั้นมีห้องน้ำห้องท่าอยู่ตรงไหนนะครับถ้าไผ่บ่หูถามนะครับอ๋อครับพอครูใจว่าสักเที่ยง
ตักเตี้ยงซาวเตี้ยงเกิงนะครับตอนนี้เตี้ยงซาวละก็แหมสัก10 นาทีนะครับโปรดอย่าลืมและอย่าพลาดวันนี้จุจกนะครับ ขันกันต่อไปก็ถือว่าได้วางระเบียบไว้เป็นอย่างดีว่าเมื่อหนังท้องตึงหนังตาจะย่อนก็เลยเอาชูชกมาเป็นกันต่อไปวันนี้ตะกี้อาจารย์ก็ว่าโอ้เน้นลักเพื่อหยัดยับหมานะมัน32 ตัวไม่ยอมมัดไว้ไหนล่ำเหลือนะน่าอย่าได้เอาไปไว้บนพุทธสิกีรีวะนะเพราะแต่พูดก่อนนักเนาะอันนี้ก็อ้ม่วนชาวหานกันว่าได้เนอะเขาเพิ่นไปเลยโตเอาหมาเพิ่นว่าก็น่ากินข้าวเป็นระเบียบจัดดีหมาวัดพุทธสิกีรีพุทธนะว่าเอาไอ้ดำเอาไอ้แดงมันออกมากินเป็นลายว่ะบางงอบางแงเป็นหมาบ้านเราอย่างแงใส่กันแหละเนาะโอ้อันเนี้ยขนาดหมูมากาไก่ของเพื่อนยังจัดระเบียบได้ดีนะครับแล้วนับภาษายังนะครับกับคณะศรัทธาของทางพุทธศิคีเพื่อนนั้นเฮาไปแล้วเนี่ยเพื่อนกินเพื่อนตาลก็เป็นดีม่วนดีงานเนี่ยการโรงทานของเพื่อนเข้าแถวบอกว่าแม่ยิงปดใจคนเฒ่าคนแก่เข้าแถวยายทะลึบหันแล้วเป็นที่ละเมาเอาใจนะครับครับผมเวลาอู้มันทำไมมาตัวงมากกำร้อยนะว่าให้โดนไปหลายแล้วนะประเดี๋ยวนี้มากกำร้อยว่ะครับเอาจะเริ่มตอนเตี้ยงเกิงเนาะตอนนี้ก็เตี้ยงซาวแล้วครับการทัดไปนี่ก็คือการชูชกนะครับสำหรับเจ้าภาพการชูชกก็คือพระอุ้ยน้อยนวลปาปวนแม่พันวิชาแม่อุ้ยดวงดีอุดวงนะครับตอนนี้ก็เอาสั่งเข้ามาไว้ทางในแล้วนะครับอันนี้ของไผ่ครับเนี่ยที่มานี่ของพระอุ้ยน้อยนวลเนาะครับของแม่พันวิชาก็เรียบร้อยแล้วก็เอาเข้ามาทางในเลยเนอะครับเขาจะได้เตรียมแล้วเวลาเตี้ยงเกิงเขาจะได้เริ่มเต้นนะครับเพราะว่าตะลุงนี้เพิ่นจะล็อกตามเวลาเพราะฉะนั้นก็ขอสุมาอภัยนะครับหากว่าท่านที่ยังอยู่ทางใดก็ดีนะครับพร้อมจะเดก็ดีก็ขอให้ทำเวลาหน่อยเนาะป้าไม่พี่น้องเฮาที่อยู่ทางนอกทางปังกินข้าวน้ำข้าวตอนเรียบร้อยแล้วทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามาทางในเนอะครับรอบบ่ายนี้ถ้าตามธรรมชาติของมนุษย์เราก็ใครง่วงน้อยแต่ถ้าได้ฟังเรื่องม่วนๆก็หูตาอาจจะสว่างสวัยขึ้นมานะครับการทัดไปนี้นะครับคือว่าการชูชกแล้วก็สำหรับปีเกิดนั่นก็คือปีมะโรงงูใหญ่หรือปีมังกรทองปีนี้แหละครับนะครับก็มีพ่ออุ้ยน้อยนวลปาปวนพร้อมกับลูกหลานแล้วก็แม่พันวิชาแม่อุ้ยดวงดีอุดวงนะครับเป็นเจ้าภาพเขานะครับสองท่านนี้สองครอบครัวนี้สำหรับองค์เทศองค์เทศนานะครับก็พระอาวรักษ์ปัญโยนันท์วัดสันเหมืองนะครับสำหรับการนี้มีคาถาอยู่75 พระคาถานะครับปีนักษัตริย์คือปีมะโรงงูใหญ่ปีสีจุธาตุวัดพระสิงห์วรวิหารนะครับวัดพระสิงห์วรวิหารมหาวิหารเข้ามากันแล้วยังแม่อุ้ยเอ้ยเข้ามาล่ะไม่จามเข้ามาล่ะโอ้อะกะครับถัดจากนี้ไปก็เป็น
งูน้อยงูน้อยงูแซมาถ้างูใหญ่นี่เป็นปีมังกรทองว่ะงูน้อยงูแซมาถัดไปนะครับ เป็นกันจุลพลเนื้อกันที่6ตอนนี้กันที่5ครับเมื่อพร้อมแล้วจะได้ขอเรียนเชิญทางเจ้าภาพการทำเปิ้นได้จุดธูปเทียนจุดเทียนส่องธรรมนะครับป้าอุ้ยได้อยู่บ้านฟังเนาะอุ้ยน้อยมากะอุ้ยน้อยเข้ามาในได้ก็อุ้ยน้อยเข้ามาจุดเทียนอุ้ยน้อยจะมาได้ถ้ามาได้ก็จะได้ขอแม่พันวิชาเนาะครับแม่พันวิชาเป็นผู้จุดเทียนส่องธรรมนะครับไผ่ก็ไม่ได้ไปเจอแล้วอุ้ยมันลุกยากปางเมื่อไอพี่บ้านอจีพรามนะมันมีรูปบ่งาม8แห่งกรรมตกแต่งฮือเป็นไปซ้ำว่ามาได้เมียงามหนุ่มน้อยเมียมันก็มาจำไอ้พามขี้ดอยไปขอเอาคาใจนอแตนนางนะบัดนี้นาขอนิมนต์ลูกศิษย์พระผู้บานตนพันพาวนิดนั่งเก้าเตสัตนาธรรมขอจะไปว่าผู้ฆ่ามอนน้อยมอนหาน้อยขี่ครับจำปอขอฟังระบำกำทำกับท่านสัก2 3 4บ้างอิดไหนก็ก้อยยอบนะยังแล้วก้อยตั้งนะโมไปสาธุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจฉังอลาธนังกะโลมาใครป้อบอกคือเฮาสักคนว่าจะเอาป้ออาจารย์มานอกเฮาธัมโมสังโฆเสียงป้ออาจารย์เปิ้นม่วนแล้วเฮาก่อน
เฮามาผิดงานอย่าก้าวันนี้เนาะไผ่ป้อมบอกเขาสักคนว่าป้ออาจารย์เสียงเด็ดปนมีนี่เฮาขึ้นมาปลดโทษโอ้ตายกะอีลำเหลือจะลูกกว่าเนี่ย เนาะเฮาซ้ำห่างเวทีไปเมินอีป้อยแม่เฮยตั้งแต่โรคโควิดโความเข้ามานี่เฮาตกงานลูกเฮาก็หามาได้งานแรกวันนี้นี่ 10 นิ้วขอกราบไหว้สาขอกราบนอบน้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอกราบไหว้สาบุญญาปรมีธรรมท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าขอกราบไหว้สาหลวงพ่อสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบแล้วก็เจ้าอาวาสวัดหนองผาขาวพระสงฆ์องค์เนนทุกรูปทุกองค์ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงบังเกิดแก่ศรัทธาญาติโยมทำบัดได้เตะเตือเอาอนุญาตเอามือลงได้เนอะ ทำตึมได้เตะเตือกำเดียวก้อยไหวมันเป็นเอกลักษณ์หรอ ศรัทธาญาติโยมศรัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันตั้งธรรมหลวงเนาะตั้งธรรมหลวงเปิ้นก็ได้นิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเสียงดีๆเสียงเด็ดๆมาเป็นองค์เทศนาเฮาก็พลอยได้หางเลขไปตัวหน่อยวันนี้เฮามาเทศกันชูโชคหรือว่ากันจุจกคาถาได้79พระคาถาโอ้วีดไปหน่อยเนาะถ้ามาวันนี้นี่นะ7997ในหมู่ไหนเด้อ วันนี้มันวีดไปละศรัทธาญาติโยมก็วันนี้เฮามาเอามือศรัทธาญาติโยมศรัทธาหนองผ้าขาวเฮาเนอะเฮามาเอามือนะวันที่1 เมษาศรัทธาต้องเพไปใส่มือเฮาเนอะงานประเพณี วันนี้เฮามาเอามือเอาวอนก่อนก็เอาละศรัทธาญาติโยมวันนี้สุ่มเสียงอาจจะบดีเท่าที่ควรขอสู่มาอาภัยต่อครูบาอาจารย์ป้อน้อยป้อหนานป้ออาจารย์เสียงหวานเฮาตัวเสียงจะได้บักเกิงป้ออาจารย์นะถ้ายืมแก้วเสียงได้เขาจะยืมนะเนาะถ้ายืมแก้วเสียงได้เขาจะยืมเสียงป้ออาจารย์เนี่ยกำแล้วเขาจะเอาสังฆทานให้เกิงให้แบ่งสังฆทานให้เกิง วันนี้อาตมาภาพก็ใช้เวลาประเมินเนอะชั่วโมงกับ60 นาทีก็พอแล้วเนาะ2 ชั่วโมงมันจะเมินไปเนาะชั่วโมงกับ60 นาทีก็จับกันนะนะโมต่อเจ้าบัตรเตื้อนะ ยังเดี๋ยวก่อน ลองหล่อศรัทธาบัดใดบอกคือศรัทธาญาติโยมเขาง่วงเนาะเอาเนอะกันนี้จะเอาแต่นะป้ออาจารย์เปิ้นรัตนาละก็เดียวครูบาอาจารย์เปิ้นจะมาแถมหลายรูปหลายองค์เปิ้นจะมาเทศฉะนั้นเราก็ต้องเทศแถวก่อนก็เดียวครูบาอาจารย์เปิ้นมาเดี๋ยวมันจะค่ำมันจะหนาวมันจะอย่างไอ้ดูครูบาอาจารย์จะหนาวเอาละเนาศรัทธาญาติโยมต่อไปนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีอาตมาก็จะได้เทศแล้วเนาะ โอ้แม่สีดาคนงามเวียงป่าเป้าเปิ้นหอมกันเตดกันทำโอ้ยินดีกับแม่สีดาเนอะมีไหนพระราม พระลักษมีเนี่ยแต่พระรามบ่มีพระรามบ่ได้มาแม่สีดาว่าเรามีกับพระลักเนอะหนังนี่นะมีกับพระลักเนอะหนังนี่นะพระรามเปิ้นบ่ได้มา เนาะฮะอย่างใดวะเดียวนี่ เอาแล้วเนอะเขาจะเต้นแล้วนะ นะโม
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสียงมันก็ดีอะละแต่ ตาตาอากาลิงกาลเทตุนนาวิทะพรหมนากามาวาสิงสูจูจักโกนะมะพระมโนภิกหาจริยยกหาปัญจสัตตังลพิตัวเอกัสมิงพระมณกุเลทะเปโตปุณะทานังปริเยสนทายกาโตเตลำดับธรรมเตสนามาเถิดจูจักะผูกทวนแห่ส่วนอันว่าพญามหากษัตริย์คติยารสีคือว่าพญาเวสสันตระกับนางมัทธีเจ้าจาลีและกันหาสี่กษัตริย์ธาราปากันไปบวชเป็นตาปัสสาอยู่ในวังกตาปาพตากิลีป่าไม้ยะตาและมีในกาลเมื่อได้ดังอ่านตาตาในกาลยามนั้นยังมีพรามปูนึ่งชื่อมันว่าจูจักะพรามว่าอันดีลีแต่เดิมมันอยู่สาวัตถีเมืองใหญ่ไฟก็สามาหมู่ไม่เกหาเสียไปตั้งปริโภคาเครื่องบริโภคก็มาเป็นทุกเศร้าทุกโศกแต่เดิมแม่ถึงเมืองรัฐากะลิงกาลาดพรามเทาก็มาสร้างเขาวาดแห่งตนที่บ้านตูนนวิทกามจูจักะพรามยินร่ำบากตกทุกข์ยากนอเข็นใจจริงจักเดินสะแหวงขอจะใจก็ได้เข้าของอันพอจะใจว่าได้ประมาณ100กะหาปณะจัดเป็นอัตตาแต่ว่าได้ปันเงินธาราพี่ว่าจักร่ำดับมาแต่ตนได้40 กรรมชื่อว่า100กะหาปณะเฮือนแห่งพรามนั้นก็ป้อยว่ามี4เสามันก็ซ้ำเอาไม้เป่าหนุ่มมาแปลงอย่าย่องอย่าแย่งแม้นว่าหมาคืนแกว่งห่างเฮือนมันก็ไวแมวไอเฮือนมันก็เฟือนก็ใจจักหาที่ไว้อย่างโถงค้ำก็บ่ได้จักเอาไว้บนหัวปู่พรามก็มากลัวเป็นจ้องจักเอาไว้หน้าปองมันก็กลัวโจรจะมาลักโจกมันจิงปกเอาคำไปเสาะสายนำไปฝากไว้กับข้าคุณขี้ไรบ่มีสางเท่าหวังใจไฟหอยอย่างนางสาวน้อยจริงริงอันเป็นลูกหญิงผู้ร้ายการว่ามันฝากไว้แล้วมันก็เตี้ยงจักไปขอแถมเล่าว่าจะมาถามหาของเก่าโตนหนีไปเมินสาร่ำพร่ำว่าได้หลายปีนี้ไปเมินหลายกว่าเขาก็ซ้ำว่ามันเบื่อมอนนะจริงขายทงทอนเอาคำออกใจเท่าสายร้ายโป้ยขึ้นมาเนี่ยทำหาจะจดจะจัดปานดังจักตืดเนี่ยเตเอาแหละนาเมื่อนั้นข้ากูลพรามถอยร้ายบ่มีสั่งใจกะนี่คำพรามเต้าว่ามันไม่รูปยิงงามจะจ้อนชื่อว่านางเนื้ออ่อนอามิตตาจริงจัดด่าขายกว่าเป็นกะนี่คำพรามไปหันแลนาต
ตาจูจากโกปิเมื่อนั้นจูจากกะพรามก็มาเล่ารมนางหนุ่มน้อยอมิตตาว่าดูการาเจ้าอมิตตาเฮ้ยคนเราปู่ก็ว่าจะเอาเจ้าไปแตนตู่ขานางเตี้ยงว่าจักใดแตนขัวกูจ้องปู่ก็จะย่องเอาเจ้าไว้เป็นหลานนางอามิตาตาก็เย้าว่าจักเป็นดังอันจริงขานกอมไปว่าดีทาราปู่เฮยว่าอ่านแล้วมันก็เอานางนอแก้วขึ้นเมื่อสู่ในห้องปู่แห่งตนแล้วมันก็ว่านางแก้วอยู่บ่เคยมันก็มาเนี่ยจมเจยจ้าต่อว่าดูรานางรูปหล่อฮักปานใจเจ้ามักเครื่องประดับอันใดกูปี้จักคือสร้างหรือว่าจักมักต่อตั้งสายซอยคำมาคำใส่ปลายแขนหรือว่าเจ้ามาแขวนกูนิ้วหรือว่าเจ้ามักเสื้อซิวไหมคำหรือว่าเจ้ามักจำปาเตศหรือว่าเจ้ามักจุมปูวิเศษกับพาสาวเป่าเตศทรงโจงหรือว่าเจ้ามักสิ้นตำรงตาใหญ่กูปี้ก็จะหาหือใดจุอ่านแล้วก็มาตั้งนางไว้เป็นหลานเท่าละหวานลื่นเล่นยาบีบเน้นเป็นเมียเท่าตาเพรียเจยจุ่มได้เมียหนุ่มตกสะหันแลนานางอามิตาตาก็พากอบไปด้วยวัดปฏิบัติมันรับเด็กลูกเจ้าปั้มเรือนผัวเท่าจุวันยามสวนว่าพรามตั้งหลายฝูงอันเป็นสามิกาหานนางอามิตตาหนุ่มเนาปั้มเรือนผัวเท่าตุกข้ามเจ้านอแรงง่ายเขาเสียได้อยู่บ่ได้จริงไปอยู่ที่ไกลด่าเมียเขาว่าดูการานางเราดังเรือมาพระมาดบอกอุปถากฮักษายังตู่ข้าตั้งหลายเป็นดังตุกข้ามเจ้าเหมือนนางอมิตตาหนุ่มเนาป้อมเรือนผัวเทาชื่อว่าจูจักะพรามนั้นจ้าเมื่อนั้นนางพรามณีหนุ่มต่างหลายก็มาเจียนจาก่อนว่าดูการาสหายตั้งหลายโหในการะอันเมื่อก่อนผัวเฮาก็บ่หอนว่าด่าให้สักเตื้อดีลีตั้งแต่อีการะกินีปูนี้มาอยู่ห่วมบ้านผัวเฮาด่าเฮาว่าขี้ข้านดีลีมาเฮาจักปากันครับคือมันนี่เจียนจากคือมันพรากเสียยังบานนี่เตอว่าอันแล้วเขาก็ปากันนะไปพระสุมจุมนุ่มกันยังต้าห้องเอิ้นด่านางอมิตตาเป็นโกระโหนมีมากว่าดูรานางอามิตตาเฮ้ยเป็นดังเรือมึงนางป้อยบ่หาผัวหนุ่มงามหนุ่มนาวปามเรือนาเป็นดังเรือป้อยมาปฏิมีใจปฏิพัทธ์กับพรามเท่าแก่สามสาวนี้จะยิงต่างหลายฝูงเป็นสาวสำเจ้าไพ่บ่หอนเอาผัวเท่าสักเมื่อดังเจ้าขิงบางห้างและบ่าวตั้งหลายก็จักปากันดานางตุกข้ามเจ้าว่านางมีผัวเท่าดังเรือนั้นจัดนางพรามณีตั้งหลายเขาก็ปากันด่ากอมหายว่านางอมิตตานางบ่สมถะอยู่ได้นะจิงร้องรำไห้ติ้วหายรีบแม่เฮือนจูจักะพรามก็มาเจือนตาพอหันเมียรักร้องให้ล่อมาหา
อดเวทนาบ่ใดจึงไปอยู่ที่ไกลจะถามว่าดูกะรานางงามเหยน้องปี้เจ้าไปได้ยินกรรมอันแสบไหมแต่ที่ตั้งได้เป็นสารได้จริงร้องไห้หนีมาหรือว่านางไปจกกวงไม้แตนไล่คบมือหรือว่านางไปจกกวงไม้ดูแมงปู้นันไล่คบมือนางหรือว่านางไปจกกวงไม้สางงูจองอ่างสางร่างคืนงามไม้คบปากคนมาพระจนตานตอดมาเกี้ยวกอดตีนมือหรือว่าเจ้ากูไปเข้าทำงูเหลื่อมดำเห่าหอมอันมีตัวยาวการปองตังหน่อยเงือกและลานงูมาจูรู้ไล่ตอนเจ้าแม่อ่อนคิงบางนางจอมพาอีลุงเฮยพี่ว่าบ่มีดังที่ว่ามานี้ร้อยว่าอีผีพายอีข้าเฮือนวายตายตั้งเขาหมู่นี้มาด่าตานเล่าเมียกูเพราะว่าเขาหันเมียกูงามหนุ่มเนาเขาหันกูนี่เท่าเขาปากันเยาะใหญ่ด่าเมียกูแหลกกาดังกูจักร่ำเปิงดูนี้นางจุงไข่มาหือทวนจุอันแดดเตอเมื่อนานนางอมิตตาได้ยินก็มาเจียนจ่าเฮอพรามหูข่าวตามรายว่าดูราพรามเท่าโหว่าอันว่าเมียพรามเท่าหนุ่มหลวงลายมีเต็มดอนสายห่มไม้กูก็บอกหูชื่อเขาใดจุคนเต้าว่ากูจักบอกจุ่มเขาอยู่ไกลอันกูหากใดหันมาผู้หนึ่งนั้นนามันเป็นแม่ห้างนอเวนเกณฑ์มันเนี้ยสูงเอ็นตาเรือกย่างเอือกนมมันวอยมาด่ากูเรือจ้าอยู่บ่ใดกูจิงร้องร่ำให้หนีมานี่แหละพรามเฮยเมื่อนั้นจูจักะพรามได้ยินกำนางอมิตตามากล่าวใจฮ้อนพระเผาปั่นไฟว่าให้ใหญ่ยอกรรมนี้นอก็ว่าจักเป็นกรรมอันใหญ่กูจักได้ไตติดดูกูจะไปจูเฮอถึงจ่าบานกูจะไปขึ้นกว้านเฮือจ่าเมืองฟังจักหาคุณมาเป็นจารีตจักจัดที่ดูก่อนกรรมอันนี้หากจะแป้เขาแต่และกันกูแป้แต่ว่าจะไม่เอาบอกไฟกับบอกแห่กูจะไม่เอาแม่กูก็กลัวมานาโคบเหตุกูบ่จบด้วยเจิงขี่กูจะไม่เอาปีกูก็ซ้อมว่าจ้างจะวายลมจักไม่เอาแหบมางมกินเดียวกินหวกอันนี้หากจักได้ไม่เขาแต่ดีลีเมื่อนั้นพรามมีใจวันเครื่องเกียดปากเบียวเบียดตับดำว่าจักไปจ่าต่อกรรมขับพูกจิงพุทธลุกแล่นไปมาเมื่อนานนางอมิตตาปันนาจิงกล่าวว่าเอหิเตดูกะราพรามเท่าหัวงอกตั้นจุงออกมานีกูจักกล่าวชี้แก่เมืองพรามกรรมอันคนตั้งหลายเล่าไว้อันกูหากได้ยินมาพระราชาตนใจกว้างต้านก่อสร้างโพธิสมปานต้านเฮือตานจ้างเผือกเจ้าเมืองเยือกขับหนีบัดนี้ต้านไปบวชเป็นพระศรีในกิริปามายที่จีมไกลเขาวงโกดต้านจวงไปอดขอจะใจเอาลูกมาเป็นข้าช่วยใจจื่อว่าเจ้าหนอไทยจาลีและกันหาตนเจ้าฟ้าหนอโพธิญาณก็จักเฮือตานแก่ต้านบ่ยาจ้าและนาจิโนหามาสมิอุบาโรเมื่อนั้นจูจักะพรามจิงจากำงามอิงอ้อยจากกับนางแม่น้อยอามิตตาว่าดูกะรานางแม่น้อยอามิตตาเฮกูปี้นี้หน้าเท่าก็เท่ายิ่งนักหลังก็ฮักโคนแตงก็กอย
การว่าปีไปก็บ่หวังจักรอดแห่งน้อยก็มาหอดตายหิวอันหนึ่งปีก็มาเป็นตะคิวกับม่วงจ้างเมื่อยสองข้างจุวานยามโหนต่างไกลลิวรีกูปีก็บ่หูโหนต่างดีอันหนึ่งยังจะมีราชสีกับแรดจ้างเขาจักอยู่สองทางตลาดต่างเขาจักมาคางละลับละลับมากันกับกินเอานางอย่างเงาอย่างงออย่าเกียดอย่าจากกำสมเสียดหัวใจปี้ผู้เท่าก็จักขยุยขยายแล่นใจที่จิ้มใกล้การนางและนาเมื่อนั้นนางอมิตาตาจริงจะว่าดูการาพรามเท่าเฮยอ่านว่าพระใจใดขี้ค้านโหดอยู่แต่บ้านบ่ตันถึงส่งความบ่ตันเข้าส่งความถึงสะนามลบเลิศฟันฟาดอันว่าใจปูนั้นขี้ค้านพระนีมึงพรามบ่ดีจัดขี้ค้านโหดอยู่แต่บ้านในเหือนต้านบ่ตันเจือนจากบ้านเท่าขี้ค้านกลัวตายพิว่ามึงบ่คงควายมาจะจอยยังขาช่วยใจป้อมเรือนกูเตี้ยงจักบ่อยู่จักละพรามเท่าปู่ฮือให้วอนตายลังเมื่อใดพรามตั้งหลายลังท่านจักแตกพรากูจากแรกคงควายยังตุกต่างหลายแสนโศกมึงเตี้ยงจักร้องให้ว่าโวกในเฮือนยามเปิ้นมีเดือนจีปีใหม่กูจักหวีผมใส่มาลานุ่งพื้นกาสางามพองดอกคำพองจุวันยามกูจักเรียรวันคำกับดอกไม้ปักปีนไว้จงโกงกูจักโถงด้วยใจหนุ่มหน่อยเฮือเขาอิงอ้อยสังวนใจต้านพรามจะไปดูกูก็บ่ได้เตี้ยงจักร้องให้หอดหิวนักหลังต้านฮักแล้วก็จะฮือฮักแถมเล่าให้กว่าเก่าแสนตีและนาตะโตส่วนว่าจูจักะพรามป่าไปอยู่บ่ได้ยินกลัวเท่าเมามัวโดยกามาราชเขาอำนาจกลัวเมียยาวว่านางจักไปเสียบ่อยู่พรามเท่าปู่จริงกล่าวว่าภรยาทางเมกะโรเตว่าดูการานางแม่น้อยอามิตตาเฮมึงนางจุ่งไปด่ามาไวยังเขาใต้และเขาทงใส่ตังเข้านมแดงงากับน้ำเพิ่งใหม่สัมปะของกินใส่จุอันอานันนะปีจากไปผืนผ่านมาจะใจยังขาช่วยใจป้อมเรือนจะแลเมื่อนั้นนางอมิตาตาก็มโนมนะแต่งเสาะสายยังเข้าใต้เข้าทงใส่ตังเข้าสตุพงกับเข้าสตุย่อยอันเป็นน้ำเพิงใหม่กับเกลือใส่ตังบะเขือและบะถั่วใส่ตังเข้าต้มอัวจีนยำใส่ตังจักจันผงและแมงดาอัวใส่ตังหอมบัวและหอมเตียมใส่ตังสะเลียมกับแห่ใส่กังผ้าและเล็กไฟใส่ตังตะไลน้ำเตาเพื่อเฮือพรามเท่าเอาไปกินโหนต่างแล้วก็เอามาวางไว้ที่ไกลแล้วก็กล่าวว่าดูการาพรามเท่าเฮอ่านว่าธงอันนี้นาก็เป็นธงปลาอันใหญ่สัมปะของกินใส่จุอันเมืองจุงเอาไปกินเอาไปรับประทานเอาไปบริโภคเอาไปแหกเลือดหูดเน่าแหกไก่ตับปุดไส้หลอนแล้วก็ตายหน่อยก็ตายเตอะปู่พรามเฮยฮักกันดีเงาแต่ฮักกันดีเงาเมื่อนั้นโจจักะพรามก็มายดเยาเฮือนอันลุอันคร่ำที่ใดมันต่ำมันก็แปลงฮือสูงประตูบ่ดีมันก็แปลงบ่จ้าเปียเอาพระเนี่ยสกูแล้วก็เอา
ไปตักน้ำมาไปหาหลัวมาขาคอยเฮือเมียหนุ่มน้อยดังไฟแล้วเกาะติวเอาไห้อันแตกวากไปตักน้ำมาใส่เฮือเต็มผาจันนะจุแห่งตังเฟืองแองและเฟืองไห้จารวงสุดฝากับเล็กไฟอันมันหากเอาใจกะตังตะไรน้ำเตาก็เอามาใส่ฮือเต็มผาจันนะจุแห่งแล้วก็ทะรงเป้แต่งเป็นระสีอยู่เป็นเท่าตาจีในเฮือนมันแล้วก็มาฮือโอวาดนางแก้วอมิตตาโดยปริยาหลายหลากบ่เว้นแว่อันบทใดแล้วก็ยับผืนผ่านนาแล้วก็ซุบเกิบนางควายสะปายโถอันใหญ่สัมปะของกินใส่จุอ่านแล้วก็มายับผืนผ่านมือเมียมันจะใจเนี่ยร้องให้ก็เนี่ยนี่ไปก็มีหันแหละนาตามมัดหังพระกาเสนาโตสัทธาอาหะอิตวังวัตตาพรหมพันธุปฏิมุนจิงอะนะนะดังนี้ภิกขเวดุกราภิกขุต่างหลายจูจะกะพรามกันว่าจะอำลานางอมิตตาน้ำตาก็มาย้าอาบนาตุกเต้าฟ้านอเรรนแล้วขึ้นเหือนสูบเกิบเท่านังเกิบเงบก้าวกำจำเริญใจเป็นกำอะไรจ้ะใจว่าดูกรานางอมิตตาเฮ้ยห้าป่าน้อยอันยังเหลือเกิงหนึ่งก็ยังมีอยู่ข้างประตูห้าป่าทูก็ยังเหลือสักน้อยและนางเฮยดูกรานางอมิตตาเฮ้ยการว่ามึงใครเหี่ยวก็คือมึงเหี่ยวที่จ้องบนหัวนี่การว่ามึงใครขี่ก็คือขี่ใส่บอกไม้หกไม้สางบอกมันบาดใจสั้นบอกมันยาวตึง8 ศอกการว่ามันเต็ม6บอกกูปี้ก็ล้างปอกคืนมาและนางเฮยนะ เมื่อนั้นนางอมิตตาจึงกล่าวว่าดูการาปู่พรามโหยมึงจะไปมาฟังโจมแอมมึงจะไปทางใดก็ไปเตอะปู่พรามเฮยแล้วปู่พรามมันก็สะไปทงห่อเข่าคัดไต่เต้าอยู่อึงเติงแล้วก็ลวดผึ่งลงเฮือนไปเพื่อหาค่าช่วยใจป้อมเรือนเมียก็ลงเสียเมืองศิวิราชอันเป็นอาวาสเจ้า4 ปียามได้เจ้า4 ปีสูมกันอยู่พรามก็เข้าไปสู่จ้าถามว่าพญางามเวสสันดรตั้นเต้าไปอยู่ดันดาวแดนใดข้ามีใจไข้หันตนเจ้าจ้างนอโพธิญาณและนาเมื่อนั้นเจ้า4 ปีม้วนหมู่อันสุมกันอยู่ศาลาเขาก็ปากันมาลุ่มด่ากำหายว่าโวยโวยดูราพรามอ่านว่าพญางามเวสสันตรราชอันพรามกลิงกลาดเมืองสูมาเบียนขอเจ้ากูจะใจจ้างเผือกต้านบ่ไว้หากเตตานะบัดนี้ต้านเขาไปบวชเป็นราศีในกิรีป่าไม้ที่จิมไกลเขาวงกฎกิรีมึงตั้งหลายบอดีสักหยาดมาเนี่ยเฮือเต้าราชกูนีย้ำนั้นเจ้า4 ปีม้วนหมู่อันสุมกันอยู่ศาลาล้างพ่องก็เปียบหินไล่ขว้างปู่พามล้างพ่องก็สีเพิ่งเอาบหินขว้างหางเพิ่งไล่ปู่พามล้างพ่องก็จุ้ยหมาไล่คบปู่พรามว่าเอาตายล้างพ่องก็ขั้วขี้ทรายฮ้อนขว้างหน้าปู่พรามล้างพ่องก็เปียค้อนไม้ไล่บุบตียังเท่าตาจีใจบาปเขาก็กล่าวกำหยาบแก่พรามว่ามึงตั้งหลายให้ปาราภิว่าบ่มาเฮือเต้าพญาตูวินาศชิบให้กากาจากปาราบัดนี้มึงปล่อยมาแถมเล่าเชื้อจัดเก่าบ่เสียร้ายแลนา
จูจักะพรามอันเตวดาหากบันโดนเข้าหัวใจก็ลงเข้าไปปากกวางผาเตตั้งหิมปานก็มีหันแหละนาตามัดทังปะกาเสนาโตสัทธาอาหะโสโจติโตพระมณียาพระมโนดังนี้เป็นเก้าพระพุทธเจ้าวภิกเวดูการาภิกขุต่างหลายส่วนว่าจูจักะพรามบาปใบอันเมียมันด่าใจจำไปเท่าอะไรโดยกามราชเขาอำนาจแห่งตัณหามันก็สบายโทขอเข้ากับไม้เต้าเครื่องปูจาไฟก็เข้าไปสาวตุกแยกในห้องพระกิรีอันมีราชสีและแรดจ้างโสมเสพสร้างอาสรัยมันเตียวไปจะใจเข้าป่าไม้ผูผาก็เข้าไปปะใส่มาพรานเจตบุตร32 ตัวมาร้อมเห่าเท่าละเก่ากัวตายหมาพรานไล่เลี้ยงไว้เต็มป่าไม้ไล่เลยครบตัวหนึ่งชื่อปูตุ๊บแก้วเจือครบเจือกับตัวหนึ่งชื่อมันว่าปูตาบมันจังสูบทราบจอมหอยหนึ่งชื่อปูดำมอยปกห่างกลางไปตัวพับผ่าเสียงตัวร่ารอยทีตัวหนึ่งชื่อมันว่าไอหูรีหางดอกตัวหนึ่งชื่อปูตอกมันจ้างสอกอกในหอมร้อนหันสัตว์และคนเข้ามามันขับไล่เปล่าเปิบเอาตัวหนึ่งชื่อว่าดาวสะเด็ดแม่นลงป่า7 วันมันก็ยังผ่านมารอดตัวหนึ่งชื่อปูดำปอตาแหวนเห่าเสียงแข็งเหมือนฟ้าผ่ากล้องตุกม่อนแดนดอยตัวหนึ่งชื่อไอตาแมนม้าเก่าเกลือย่อมไหลเนื้อตัวต่างตัวหนึ่งชื่อมันว่าแดงด่างมันจ้างนอนปางคางเจ้าเฝ้าอยู่หัวคันใดตัวหนึ่งชื่อมันว่าอี้ใจไวหันอันใดมันก่อโคบก่อกาบแล่นกันกาบยามเดียวตัวหนึ่งชื่อมันว่าไอสารับสะเรียวดำปอดย่างรู้สอดตามหอยก้อยหูตาแห่งเจ้าตัวหนึ่งนั่นเล่าชื่อมันว่าอีเต้าเป็นมาเท่ามาแก่แต่เชื้อแม่มันมาก่อนมันเลงมากามันก็แม่นว่ามันจังหูใจแกวนโหนต่างกันมันหันละและยังสมไปถงแจกมันครบแล้วก็เอาแอนลงดอยตัวหนึ่งชื่อไอตามอยม้าใหญ่หันหัวล้านไล่ตันใจตัวหนึ่งชื่อว่าไฟเดือน5ตัวหนึ่งชื่อว่าน้ำฟ้าเดือน6หันยาโจกบ่อใดไล่ตัวตันตัวหนึ่งชื่ออีมานีวันห่างการหันบูม่านเมงจังแลนตามหลังกันกาบมันกันกาบเอาตายตัวหนึ่งชื่อมันว่าไอขาลายแข้งเต้าเป็นมาเท่าเจือคบเจือกาบเจือมาหยาบแควนแหงตัวหนึ่งชื่อมันว่าอีตาแดงเจ้ามันฮักมันแปลงผูกเอาไว้มาตัวนี้ใจประโยชน์ได้จุหันอ่าน4 ตีนมันยันแห่องเต่าปากมันเห่าหาแลนตามันแงนหาหางเพิงหางหอกแหงมันสุกซอกเข้าหูหนูหูมันก็มาเงียงฟังหาเจ้ามันเรียกข้าได้เจือมันได้ข้าได้เจือมันท่อตัวหนึ่งจือว่ากาจะเรียกแร่นตารอมตัวหนึ่งจือว่าขอมเครื่องคาบแล่นกันกาบเสือหมีตัวหนึ่งจือว่าไอคนยีจอมจ่อจังหุ่มร่อคบเสือตัวหนึ่งจือวีอีคำเครือคนยับก่อนมันได้กันกาบเลี้ยวมันตุ้มบ่ซ้อบอกว่าเอามีดเอามุยง้างกลางมันจักออกได้หันปูพามไกเข้าคบทงตัวหนึ่งจือว่าแสนตาวงธรณีไหววะวาดหนึ่ง
เจมันว่าไอ้สายฟ้าฟาดทอรักนี้เกือบมรณภาพศรัทธาญาติโยมท่อหลวงป่อสถิตจะจักโทรศัพท์แล้วจะโทรไปหาหน่วยกู้ภัยจะโทรไปหาหน่วยกู้ภัยตีกวัดเน้นจะมรณภาพถ้าตายเตะทำเป่ยออกหนังสือพิมพ์ว่าใหญ่ฮะพวกจะออกข่าวเนาะสามเณรรักปัญโยนานวัดสันเมืองนั่งเตะทำเมื่อคืนมาได้ตายอีเนาะมรณภาพเอาหื้อน่ะเนาะมันได้ไปอ่านนะเนาะโอ้เกือบบดีนะแม่เหยกลับมาตัวนี้นะเกือบบดีสุมาเตอะโมมาดี32ตัวมาร้อมเห่าเท่าละเก่ากลัวตายมันก็มาขายยุยขายใหญ่แล่นขึ้นต้นไม้ซานตานแต่ยานตกไม้กวาวเปล่าวาวตกไม้มีตกต้นปูนก็มาขึ้นต้นเพตกต้นเพก็มาขึ้นต้นปูนตกต้นปูนตกต้นเพแล้วไม่ลงที่ไหนไง ก้นมันตีอยู่เปิงปางสองมือมันยันแง่ไม้สองตีนยันแง่เก่าเสียไม้เต่าย่อคืนลางจับใส่ลังแม่ผู้ดำห้องเพลงเทคมันก็มาเร่งมือแถมเล่ายามนั่นพรามก็มานับพ่อแม่ตั้งหลายมีกี่ตัวมันก็มานับพอว่า1 2น้องสึงแม่อีโงดแม่อีแงดแม่อีงอดแม่อีแงดแม่อีน้อแม่อีแนะหมาแม่แจ้32ตัวจับพอดีดุอย่ามันหูอ่ะปะ กิ่งไม้อันใดมันดิบมันก็บะเกาะมันก็ไปเกาะกิ่งแห้งกิ่งตายเสียตากงายยวะตกบึ้งเอาขอสุมาเตอะศรัทธาตั้งหลายที่ฟังอยู่ต่างวิทยุที่ฟังอยู่ที่นี่ก็ดีขี้กำพ้ามันแมดออกน้อยเต้าปึงขี้ควายหมาตั้งหลายมาลู่กินก็บ่เสียง ย่านน้ำเหลือ เนาะว่าดังอันแล้วมันก็มาว่าโอ้ยนอตุกขังแต่แลนอกูลือลงเฮือนมาวันบ่อปอดมาพดรอดเมือง4 ปีโคนไล่บุบตีตะลุ่มนันคาคุ้มทานปอตายพี่ว่าจักหายเหี่ยแล้วกาบอดนี้สมาปะมาแถมเราเคาะให้ไม่เก่ามาเทิงก็เฮยกอมวิบากมาเติงตัวคาตายบ่ได้หันนางอมิตตาว่าอันก็มาให้เป็นกะทาว่าโกราชาผู้ต่างนี่กะพังดังนี่เจตบุตโตยามนั้นพรามเจตบุตรสุดตวาได้ยินเสียงมามันเห่ายังพรามเท่าจูจักะพรามจักว่าผีตามอยก็มาเหมือนดังเก่าจักว่าวอกเท่าก็บ่มีแหงจักว่ากวางฟ้านก็มาคืนต้นไม้ใดจักว่าไก่ก็บ่มีโคนจักว่าโคนก็ป้อยบ่เหมือนโคนนะบ่เหมือนหูบบ่เหมือนแห้งจักว่าวอกก้างก็มาจ่าเป็นดังเท่าผีพรายดังรือมันมาห้องวายวายกลางป่าไม้แห่งนี้นาพรานเจตบุตรก็ถือหน้าไม้เข้าไปบ่จ้าโดยคำว่าอะยังพระมโนดังนี้พรามปูนี้มักว่าลงป่าไม้ไพรนามันปริยาร้องให้กลางป่าใหญ่ผู้ผาเพื่อถามหาพญาเวสสันตรราชปานดังจะมาขอเอาอัครราชบุตรแห่งพญาเวสสันตรราชบอกกล้าสงสัยเจตบุตรขนิ่งใจสันนี้แล้วก็ถือหน้าไม้ตั้งสายขึ้นดีดเบ่นปลายไม้ไปล่อตัวพรามแล้วก็กล่าวคำสังะกลา
แข็งด่าว่าดูกะราพรามเท่ามึงอย่าหวังจักได้ป้นเล่ามือกูบอกฮือชีวิตแก่ต้านในดงดานหิมปานก็มีหั่นแหละนะตามัดถังปากาเซนโตสัทธาอาหะตสะเจโตปริสันโสสิอารัญเยรุทโกรัทกาดังนี้ภิกขเวดูกราภิกขุต่างหลายส่วนอันว่าพรานเจตบุตรเป็นพรานเนื้อเกิดแต่เชื่อพรานมามันไปไล่ป่าเดินดงได้ยินเสียงพรามโรงร้องไห้ลวดคืนป่าไม้ติดปืนแล้วก็ไปยืนต่อหน้าด่าว่าข้าจะยิงพรามแล้วก็กล่าวกำราบกล่าวขณะเพื่อพรามเท่ากลัวว่าดูกราพรามปาโลปูเทาอ่านว่าพญาแห่งตูตั้งหลายอันมู่สู่หาคือชิบหายด้วยอุบายอันโรบโร้นขอยิ่งโป้นเรือพมานนะเจ้าเมืองปัญหาเหตุก่อว่ากลัวจักร่มล่อปุรีจริงเจียครับนี่เจียนจากพลัดพรากบ้านเมืองมาตั้นเอาจานยานและลูกฮักตังกู้หนีเข้าสู่ไพรนาบาดนี้ตั้นมาแถมเล่าเจือจัดเก่าขอตานได้ฮับตานแต่บ้านแล้วเยาว่าตั้นจะปอยังมาขอแถมเล่าอย่าวางใดดังเก่าปอสองอย่าวางปอเข้าหาต้านเต้าราศีต้านนี้หนามาว่าหาพญาปัญญาบ่อใดมาว่าลงป่าไม้ผูผาเพื่อถามหาประราชจะบุตรเป็นประดุษดังนกยางตัวขาวหากินป่าปืนเล่มนี้หน้าตาด้วยยาปิดกูจะยิงใส่ต้องมึงตายจากข้าเฮือมึงวามวายมรณะชีวิตขาดหัวโตกจักปาดเอาหัวอกจะจกเอาหัวใจแต่มันเอาปูจาเตปาอาลักษ์ตนมีชื่อว่าปันนะสกุณานี้และนาตะโตส่วนว่าจูจากกะพรามได้ยินคำอันเจตบุตรกลาหยาบมากล่าวขนาบเสียงแข็งป้านดังปืนธนูแตงแถวรอดดาจากตอดยิงตนเท่าเววนกัวใหญ่เป็นดังแม่ไก่อันบันไข่บ่จำแหงเจ้ามันจังสูดขนาดไม้ค้อนฟาดสั่นหลังเสียงก็มาดังแอกแอกพัดบังแตกไปมามันจริงกล่าวกำมุสาวาดดังนักปราแต่หนหลังตอบยังกำเจตบุตรว่าดูกราพรานเจตบุตรไข่ยิงพรำเทาหัวงูจิงยงธนูวาวุธวาวาดยังบ่อตันรอดปุ่มหลวงพรามก็มาตกกระปวงกระปาน้ำตาล่าไหลนองยกมือตั้งสองขึ้นกราบว่าข้าหลับแล้วเจ้าหลานจงฟังสารอันปู่จักกล่าวตามดังข่าวมีมาดูการาพรานเจตบุตรเป็นเจ้าข้าจังเล่าประวัติข่าวสารจุงเฮือเจ้าหลานฟังดูให้เกียรติให้กำสมเสียดโกธาพระราชาตนป่อมาใกล้หันลูกรักนรสีนางพุทธดีตนแม่เชื่อแต่นอเตวีมีไม้ที่หักลูกมีใจผูกสิเนหายังอัตตาหลานยิ่งกับตังสไปมิ่งมาทีพญาสรีสนใจตนปู่อยู่บ่ได้กึดเติงหาจริงใจข้ามาอาราธนาพระตนลูกคือสิกเมื่อผูกสะเวยเมืองเจิญพระบุญเรืองสะเวยนั่งอาจเป็นเต้าราชสองตีข้าบ่มีกำไรรบเรียวไม่บังสังพี่ว่าเจ้ายังหูที่อยู่ในห้องกูพระปัณณศาลาแห่งพญาเวสสันตรราชเจ้าขอบอกแก่ข้าเท่าลุงปันก่อนธารา
ตาตาในเมื่อพรามเท่าจู่โจกยกอธิกรณ์อันเป็นจารีตแก่ในพรานเจตบุตรฟังเมื่อนั้นพรานเจตบุตรก็มีใจอภิรมโจมเจืนมีปีติตื่นด้วยยินดีร่ำเปิงในใจว่าพรามผู้นี้บ่โหดจักเป็นประโยชน์นักหนาเอาแล้วว่าจะมาเอาพญาบุตรแต่เมืองเราเมื่อสู่เศร้าเวยเมืองดังเก่าสองตีกันเจตบุตรคณิงใจฉันแล้วก็เอาแม่ตั้งลายไปมัดไว้ตามที่ต่างๆกันว่ามัดรวมกันมันก็จะคบกันก็เอาหมาตัวที่หนึ่งไปมัดติดเก้ากาสลองมัดหมาตัวที่สองติดเก้าบะขามมัดหมาตัวที่สามติดเก้าไม้จี้หมาตัวที่สี่เอาติดเก้าไม้บะข้าหมาตัวที่ห้าเอามัดติดก่อพักตบมัดหมาตัวที่หกติดเก้าพักเพชรมัดหมาตัวที่เจ็ดติดกับเขือบะแปบมัดหมาตัวที่แปดติดเก้าบะเมามัดหมาตัวที่เก้าติดเก้าพักจิกมัดหมาตัวที่สิบเอาไว้ข้างเล้าเป็ดมัดหมาตัวที่11เอาไว้ข้างหิมนองแล้วก็มามัดหมาตัวที่12 10 30 40 50 60 70 80 90 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31แล้วก็32มัดมาเสี่ยงไงเนาะก็มาเมามัดหมากำตัวนี่มันได้อะครูบาอาจารย์เพิ่นมาท่าศรัทธาพ่องก็ถามว่าแฮมเมิลก็ท่านอาจารย์แฮมน้อยเดียวอดเอาเดียวเขาจะเบิ้ลละตอนนี้เขาจะเบิ้ลละเขาจะไปแบบววยละก่อนว่ามัดหมาตั้งหลายไว้กลางป่าไม้ไผ่นาก็เรียกพรามฮื้อลงมาจากต้นไม้อันโตนก็เอาผ้าตองมาปูไว้ฮื้อพรามบ่าไปนั่งเหนือดินแล้วก็ฮื้อกินข้าวน้ำแล้วก็กล่าวกรรมปฏิสันทานเป็นกำหวานจ้าใจว่าดูกราสหายโหยบารางมาตายกลางป่าไม้ด้วยปืนหน้าไม้กูยิงตัวดูกราท่านปู่เฒ่ากูหากเชื่อเล่ากำมึงพี่ว่ามึงเป็นคนใจแห่งพระแงเงาไทยสรีกันใจสรีสนใจก็เป็นที่ฮักเปิงใจกูบ่น้อยเอาลับจะมาเจิญเอาพญอซอยเวสันดรเมื่อสู่ในพระนครหลวงดังเก่ากำมึงเล่าหากจักมีพระราศีเจ้าฟ้าเป็นที่ฮักแก่พระไฟฟ้าเจ้า4 ปีฮือจำเริญดีแก่ปัจจาราชบุญเจ้าอาจหลังไหลลานกะเสมกาสาตามพระบาทบัดนี้เต้ากากาศจะเวทจะโยนนะไปสู่พระโสนป่ากวางตั้งก่อสร้างกระตำเปียนสร้างสมปานทำเวียนกินบวชสร้างพระหนวดเป็นราศีอยู่เป็นจีไหนกิรีป่าไม้ที่จิมไกลเขาวงโกฏทารงเป็ดเป็นดาบดตนวิเศษอันกูจักจี้แจงเจตหนทางเข้าสู่ในห้องกูปันณศาลาคืออินตาธิราชไทยหักในเนรมิตไว้แต่หนหลังต้านจักเข้าหาต้านเต้าราศีก็มีด้วยปากาตั้งกล่าวมานี่แหละนะโจจากะป่าปังนิทิตังขีญา2 วันนะนาวิเศษจาห้องเหตุธรรมเตสนามหาเวสสันดรจาดกผูกที่หาชื่อว่าทำกันจูโจอันจะยกปริญายมีหลายบ่อน้อยเหือป้อย้อยปังลงจากขอโป่งลงวางขอย่างโดยคาถาอันประดับประดา79 พระคาถาทำผูกนี้นาเป็นจ้าตาปีเกิดของผู้ที่เกิดปีมะโรงงูใหญ่ก็บังโกมสมเรสาเดสาธุสาธุสาธุ เสี่ยงหมดนะ79คาถา79 แก่นปฐพเต้าคาถาครับท่านที่พ่อแม่พี่น้องได้ฟังจบไปแล้วนั่นก็คือการชูชกซึ่งแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระอาลักษณ์
ปัญโยนันท์วัดสันเหมืองนะครับสำหรับเจ้าภาพก็คือป้าอุ้ยได้นวลปาปวนนะครับแล้วก็แม่พันวิชาแม่อุ้ยดวงดีอุดวงนะครับตอนนี้ก็ขอเชิญทั้งสองครอบครัวเนาะส่งตัวแทนเข้ามาประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมครับขอเรียนเชิญเลยครับอันไปอยู่ในก่อนเอาอันในองค์ในของแม่พายป้าอุ้ยในนวลไปนั่งนอกอุ้ยเอาปอนเนอร์เดี๋ยวเพิ่นกำลังจะยกเกณฑ์แล้วอุ้ยช่วยกันยกทั้งเอาต่อไปก็ของแม่พันวิชาอันบะทั่วบะเขือนี่ยังบะใต้เนอะบะทั่วบะเขือนี่ยังบะใจนะครับอันนั้นเพื่อมาประดับรับปฏิทินที่ท่านตัวเดี๋ยวระวังทำหน้าเพิ่นได้ปฏิทินปีใหม่ไปนะครับที่ในปฏิทินนั้นจะเป็นรูปพระสงฆ์ที่เพิ่นจัดรายการขึ้นสีขาวนะครับก็นั่งตี้ให้เรียบร้อยนะครับเตรียมน้ำยาดเดียวพระเอารักเพิ่นก็จะปั่นปอนคือกับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เจ้าศรัทธานะครับเตรียมตัวรับพรเนอร์เกี่ยมน้ำยาดกันนะครับไว้สานิมนต์เลยครับธรรมกันนี้เป็นธรรมของเจ้าตาผู้ที่เกิดปีมะโรงปีงูใหญ่เนอะและต่อไปก็จะเป็นกันมะเสงกันมะเมียกันมะแม่ต่อกันไปเบิ้นก็จะโดยเฉพาะการมาทีเนอะยังปันนาตังรัญญามหาปาตวิงูนาเตตัวเขาก็ได้ลูกแต่เปิดนี่มนผูกเดียวสดายตะกี้ก็อันทำตะกี้นะสถาญาติโยมเปิ้นมีคติอยู่ว่าปู่พราหมณ์มีรูปงาม8 แห่งก็คือร่างกายของเฮาเนี่ยเนอะเฮือนปู่พราหมณ์มี4 เสาย่องแย่งก็ตัวเฮานั่นนะใหม่ๆนี่เตียวม่วนกะเข้าเตียวนี่ปะเต้าเรือสายเปียดกันสถาญาติโยมว่ามันถึงเตียวไปบ่ฮู้จักถึงนะเขาว่าขัดใจโวยขัดใจโวยแรงเขาว่าแรงไปบ่ได้ไปบ่ถูกก้าวบ่ออกอีแม่เฮยแต่นะตัวเฮาเนี่ยเอาละบ่เดียวส่วนอันว่าแหมไล่ครบปู่พราหมณ์ก็เล่งให้เฮาเกิดแล้วเล่งให้เฮาใหญ่แล้วให้เฮาแก่แล้วให้เฮาเจ็บหันเจ็บนี่แม่เฮยเจ็บหันเจ็บนี่มันไล่ครบเฮาบัดเดี๋ยวนี้ก็เล่นหัวเข่าเฮาเนี่ยนี่แง่นหัวเข่าเฮาเนี่ยอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมมาตั้งหลายก็คือมันไล่ให้เฮาผลสุดท้ายไล่ให้เฮาอย่างตายผลสุดท้ายไล่ให้เฮาตายมันถึงเล่งให้เฮาตึงวันใหญ่วันนี้กินวันนี้ใหญ่วันพุธศรัทธาญาติโยมวันนี้ก็งานตั้งธรรมเฮาก็ม่วนเนาะโอ้ก็เดี๋ยวจะเข้มข้นนักกว่านี้ครูบาอาจารย์เปิ้นมาเทศนาธรรมวันนี้ก็ไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อสถิตสารคุณพร้อมไปด้วยครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนนเจ้าไปนอกไม่มีศรัทธาญาติโยมตั้งหลายที่ได้มาเป็นเจ้าภาพในงานตั้งธรรมในวันนี้ก็ขอให้เป็นปราสารศรัทธาญาติโยมจากตานหาญาติก็ดีบ่ใจญาติก็ดีที่ขาดบ่ได้สว่าเฮาเนอตานอุทิศบุญแผ่บุญให้เปิ้นตัวเฮามาว่าตีเปิ้นแล้วเนาะเจ้าตีเจ้าดินเฮาก็ตานลวดตานกันไปเนี่ยเนอศรัทธาญาติโยมที่มีน้ำหยาดหมายตานที่มีน้ำหยาดแล้วก็หยาดน้ำเลยเนอ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณีโชติราโสยะถาอายัญจะโขทักกินาทินาสังกัมหิสุปฏิทิตาติการตังหิตายสถานะโสอุปกปติโสยติธรรมโมยายังนิทัสสิโตเปตานะปูจาจักตาอุลาลาปรัญจปิขูนมนุปทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตานาปกันติจายสิทธิทานังลาพังโสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวานโนจโพคังวุธีจยสิทธิพวันตุโวสปิติโยมิวจันตุสปะโรโกวินาสตุมาเตภาวะตวันตารโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาตานาสิริสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุครับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังจบไปแล้วนะครับจากการแสดงพระธรรมเทศนาของพระอารักษ์ปัญโยนันท์ขยมมาเก็บสังครับลุงพันธุ์เก็บต้นไปลุงพันธุ์เก็บต้นเอาลุงมวยลูกไปถึง2 แก่นถึงงานรุ่มอันบนนะครับอันดับต่อไปจะเป็นกันที่6นะครับกันจุลพลนะครับองค์แสดงก็คือพระประหลัดภพสังวโรนะครับเจ้าสำนักสงฆ์ม่อนปูอินเลขาเจ้าคณะตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เป็นองค์แสดงนะครับสำหรับกันจุลพลนี้จะมีคาถาอยู่ถึงหมด35พระคาถานะครับพระธาตุประจำปีเกิดคือพระเจ๊ก่อนเนี่ยไปแล้ววางหน้าไปแล้วสำหรับการนี้นะครับเจ้าภาพก็คือแม่บุญพันธ์ชัยหมูแม่คำน้อยจันในนาพ่อไพรัตน์มาเป็งเอาไปไว้ที่หน้าเขาไม่พ่ายชัยยองนะครับครับสำหรับกันนี้มีเจ้าภาพอยู่4ท่านด้วยกันนะครับมีแม่บุญปันชัยหมูแม่คำน้อยจันในนาพ่อไพรัตน์มาเปงแม่บัวพายชัยยองนะครับตอนนี้องค์เทศก็คงจะมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็รอสักกรรมเนาะรอเพื่อนพักผ่อนอย่างสักกรรมเดียวครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วเราก็จะได้ขึ้นธรรมาสนะครับเพราะว่าตามเวลาแล้วกันนี้จะเต้นในเวลา13:30 นาทีนะครับเป็นกันที่6กันจุลพลมีคาถาอยู่ทั้งหมด35พระคาถาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุศรีมหาโพธิ์พุทธคยาประเทศอินเดียนะครับพุทธคยาจำลองนี่เดี๋ยวนี้มีที่วัดหัวรินสันปะตองเนอะที่สันปะตองนะครับวัดหัวรินหรือวัดของตุลุงแดงถ้าใครมีโอกาสก็เชิญไปแอลได้นะครับที่พุทธอุทยาน ทางนอกถ้าหากว่ามี
มีรายการที่เพื่อนร่วมทำบุญก็เชิญประกาศได้นะครับพ่อครูครับพ่อครูอนันต์อยู่ทางนอกคนขับรถของสามเณรของพระอารักษ์นะครับมาเอาสั่งด้วยเนอร์ครับเพิ่นไปเอารถเนาะครับในช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกเนาะเบรกต้องให้หนึ่งนะครับจะมีของว่างมานะครับรู้สึกจะเป็นว่าเป็นข้าวกล่ำนะครับของคุณประสิทธิ์คุณวรรณกรสุภาพรนะครับขอบคุณครับก็ขอเพิ่มเติมครับรายชื่อที่นะครับได้ร่วมทำบุญตั้งทำหลวงที่วัดหนองผาขาวอันเหมือนเดิมปรัดว่าเหมือนเดิมทานมันหมดไปครับผมก็พ่อบรรจงนะครับแม่ระวิมีจีรัตน์บรรตาไหมนะครับตานไว้ภายหน้า100 บาทแม่นินธรรมขันธ์แก้วบ้านปากร้องนะครับก็ตานไว้ภายหน้า100 บาทนางสาวจุฑามาศสิทธิโรจน์นายณัฐวัฒน์สิทธิโรจน์อุทิศไปหน้าเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดไม่เกิด100 บาทแม่อุทิศอแก้วถวายไว้ภายหน้าอุทิศไปหาพ่อทรัพย์แม่บัวถาอแก้วแล้วก็ตามไปหาพ่อเกิดแม่เกิด300 บาทพ่อจันแม่ยอดเตจฟันตานไปหาพ่อแก้วแม่แก้วพ่อทอนขัดทาพ่ออุ้ยกุยแม่ขมาเตจฟันรวมแล้ว200 บาทแม่นวลอินทจักรบรรหอยเป่ายงดอยหล่อตานไว้ภายหน้า100 บาทและก็อุทิศไปหาพ่อสุขแม่เปงอินทจักรจ่าสิบตำรวจเดชอินทจักรอีก200 บาทแม่อัมพรโลหะบ้านบางดินอำเภอลี100 บาทแม่บุญศรีธุระนันน้ำตกแม่กลาง200 บาทร้อยตรีธีรพงษ์ชนาการร้อยตรีธีรพงษ์คุณชนาการบำรุงพงษ์300 บาทอันนี้อุทิศไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเตบบุตรเทวดาคุณวุฒิพัฒน์คุณแดงน้อยดวงทิพย์ตานไปหาพ่อกันมันคำแม่น้อยในปรเมศดวงทิพย์100 บาทพ่อหลวงสมบัติใจวางอันนี้บ้านดงใต้ตานไว้ภายหน้า100 บาทแม่ล่า
พ่อปิชาปูจานบ้านวังกูนพร้อมลูกหลานนะครับตานใบไฟหน้าเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดไม่เกิด300 บาทแม่จันตามาริเศษบ้านปรฟ้าร่วมทำบุญครบรอบวันเกิดและก่อตานไว้ไฟหน้าแห่ม100 บาทพ่อติ๊บแม่นางสมปราศักดิ์อุทิศไปหาป้อเหือนแม่เตี้ยงอุปนันท์50 บาทแล้วก็อุทิศไปหานายวิชัยสมปราศักดิ์แห่ม50 บาทครับก็รายชื่อที่นะครับพนัสธาทางบ้านเฮาและก็ต่างบ้านต่างจองก่อได้ร่วมนะครับทำบุญในการตั้งทำหลวงของวัดหนองผาขาวนะครับในโอกาสนี้ก็ครับเชิญตั้งพ่อครูชัยได้เลยครับผมครับขอบคุณนะครับตอนนี้องค์เทศกำลังมาถึงแล้วขอไหว้สากราบนิมนต์บนแท่นอาจธรรมาสน์หลวงนะครับขอไหว้สากราบนิมนต์นะครับองค์เทศก็คือพระประหลัดภพสังวโรเจ้าสำนักสงฆ์ม่อนปูอินครับท่านเป็นเลขาเจ้าคณะตำบลยางคลามอำเภอเดยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ได้มีเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนากันทวน6ชื่อว่ากันจุลพลคนที่เกิดปีมะเสงนะครับเป็นปีงูน้อยนะครับเจ้าภาพทั้ง4ท่านมีแม่บุญปันชัยหมูแม่คำน้อยจันในนาพ่อไพรัตน์มาเปงแม่บ่อพายชัยยองตอนนี้ก็พร้อมแล้วในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพ่อไพรัตน์มาเปงเนาะพระชายลุกง่ายนั่งง่ายได้เป็นตัวแทนของตึงหมู่ตึงมวลได้จุดเทียนส่องธรรมขอเรียนเชิญครับผมพัดลมหลังก็ลมมาเลยต้นองค์เอ็นปราบตองเต้นกระดานทองนะทำได้ดีทัดนาทองอันเป็นคลองแห่งนักปราชญ์ผู้ข้าน้อยนาดขอลาธนาฟังนะยังมหาปุณนาการแคว้นน้อยจะถึงพลันเจตบุตรจีบอกหนตางไปขอนิมนต์ลูกศิษย์พระผู้วานายต้นผ่านแพ้วนิดนั่งแล้วเตสัตเนธรรมสาธุธรรมังอนุกรรมปิมังประชังลาธนังกโลมาด้วยอานิสงส์บารมีแห่งการตั้งธรรมหลวงเตชมหาชาติเวสสันดรชาดกเกิดขึ้นณห่วงแก้วอารามวัดหนองผาขาวโดยหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสถิตสารคุณเจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบลน้ำดิบตลอดถึงพระภิกษุสงฆ์องค์เนร
ที่อยู่ในอารามวัดหนองผาขาวแห่งนี้และขอความสุขความเจริญที่จะบังเกิดขึ้นด้วยอานิสงส์แห่งธรรมมหาเวสสันดรชาดกบัดนี้ก็ได้ล่วงมาถึงกันที่6จุลปนมี35พระคาถาเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาแด่ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายที่ฝักใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติตามศีลและฟังน้ำฟังธรรมเพื่อให้เกิดเป็นปาละมีเติมกรรมอุปถัมภ์เมื่อได้บังเกิดซึ่งปัญญาที่จะพิจารณาให้หูหันแต่งตลอดซึ่งอุปสรรคทุกโศกโรคภัยทั้งหลายขออานิสงส์แห่งปาละมีธรรมเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกในขึ้นต้นสกราชปีใหม่2567ในวันนี้เพื่อเป็นบุญเป็นปาระมีอุปธรรมเติมกรรมยังท่านสาธุชนทั้งหลายตลอดถึงครอบครัวลูกหลานเพื่อได้เจริญรุ่งเรืองอยู่ร่มเย็นเป็นสุขสืบต่อไปภายใต้ร่มเงาบารมีธรรมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบต่อไปในกาลเบื้องหน้าปัจจุบันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจสดับฟังพระธรรมเทศนาในโอกาสเป็นมังกรมงคลต่อไปนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจตาปุตโตพระมะนังโพเจตาปัฏฐายะสัทธายะทัสสะมัทุโนตุมปัญเจวะปังกามิกาสันทินจาตัตวามะเกทะเปตาทังคินะหัทังโอคิปิตามหาสันตัสสะวาจโนกาสังอาจิคันโตอาลำดับธรรมเมื่อเทศนาส่วนอันว่าพันเจตบุตรผู้ใจงามยังจูจักกะพามผู้เท่าอิ่มด้วยข้าวและอาหารแล้วก็ตุ่มปลาอันใหญ่อันเต็มไปด้วยน้ำเพิ่งขาสายเนื้อสุกหลายแห่งใส่บ่อเศร้าเพื่อจะคือเป็นเข้าไตเข้าทงผ่านผู้จงใจกว้างจักบอกยังที่โยพระเจ้าจังกษัตริย์ลาจริงยกแขนขวาไว้กวาดจีวาวาดแก่พามเจ้าบอกยังสาลางามแก้วกว้างแห่งพระเจ้าจางเบสันดรก็กล่าวอาทิกรตันต่อไว้นาโลมักกากล่าวเป็นคาถาว่าเอโสเซโลมหาพระเมปัปปะโตกันธมาตโนดังนี้เป็นเขาว่าดูราพามเท่าผู้เป็นคนใจบอกกลัวขามท่านพามจงมาดีกูจะบอกจียังอาสาลมเขาอันกลมงามเลิศแล้วผาดับด้วยแก้วและหินพาชื่อว่าเขากันธมาตนาพญาเวสันตราเจ้าเจิงโยเสฟสังกตำพลด้วยเมียตนเลิศแล้วกับตั้งลูกแก้วอุดม
อยู่ในอาสาลมติดใดท่านพำไปเลี้ยวก็จักหันท่านจุงเข้ากว่าตามต่างนี้เตเอเตตุมาอันว่าไม่ตั้งหลายงามใจจะลำใหญ่มาหันมาทะลงผาลาลาหลากทวนทุกภาคนาอุกตามีลำสูงใสสะอาดเป็นดังอากาศกลางหาวอันเต็มไปด้วยหมู่ดาวทั้งหลายนี่แลตุมาไม่ทะแบกแก้วใบบางไม่หูกวางตั้งผมไม่สักเขียนนมกังเกียงไม่ลังเลียงดอกจอไม่สักคอเปลือกบางไม่ยุ่งยางสูงปนเปื่อนลูกแอวและเลื่อนไปมาเอิ้นว่าสาขาและใบไม้ในที่ใกล้ก็กวาดไกวลมพัดใส่ออกเอือกอ่อนน้อมเนือกไปมาเป็นดังมานาว่าผู้ยังเท่ากินเหล้าเก่าเสียงสายเอเตสะกุณาอันว่านุกตางงามเลียงลายเสียงก้องคือผู้ละดกร้องเสียงเบานกท่าเบาร้องเสียงสางนกงารางร้องเสียงใสบินไปไกลจิ้มใกล้เหนือหมู่ไม้นากันเถิงยามมาสร้างร้องเสียงมีก้องมัวเมาเขามีหัวใจจมเจินนกกว่าหมื่นหลายแสนมาทุกแดนทุกดาวจับไปเป้าและไปตานมีเสียงวานนาวาใจจ้าเหมือนดังเสียงขับทิพย์แห่งนางฟ้าอันอยู่ในแหล่งลาตะวันนั้นแลพระเมดุราตันพามอันว่าป่าที่นั้นดูผ่องใสผาผ่องเต็มไปด้วยดอกไม้ย่องเรียงรายแม้นคุณปุ่งใดไปรอดนั้นในป่าที่นั้นก็จะคือยินดีเป็นที่สนุกมีแสนเต้าแม้นว่าคนอยู่เก่าก็ยินดีอัสสมโมอันว่าอาสลมบทตันไตอันอินตาแต่งไว้ดูงามบอกกัวคำเข้าสู่เหมือนเตโยแห่งเทวดาตั้งหลายนั่นแลพระเอ่ยยัตถาเวสันตรุราชาส่วนว่าพัญญาเวสันตลาไตอันอยู่ป่าไม้วงกฏมีใจอดกระทำเปลี่ยนทุกคำเจ้าเนื้อบ่เศร้าสงสัยงามท่านพามไปลอดหันในที่นั้นก็หากจักหันท่านทะลุงพันตนสักศาสตร์อันอยู่กับด้วยนางนาเตวีกับตั้งเจ้าจารีเล็กกันหาลูกเต้ากลางด่านดาวดงเรพระราศีตนบนกว้างสินบ่มังภาวนาทาเรนโตก็ถ้าลงพันวิเศษเอาเป็ดเป็นราศีถือขอรียาวยืนหมวดเก่าจื่นเป็นจะดาจำมะวาสีตันนุ่งนังเสือลายยะยุนนอนเนื้อปุ่นดินทรายย่อมือถวายจุ่มจอบไว้นบนอบกองไฟเปลวอาสาแสงบ่สาว
สุขคำเจ้าเป็นวัดแห่งราศีนั้นแลตะโตในกาลยามนั้นปราณเจตบุตรผู้ใจคันจักบอกที่สำราญแห่งเจ้าเต้าตนเงาเวสันดรก็กล่าวอธิก่อนยิ่งกว่าเก่ายกย่อเล่าวันนาวาดุราตันพามผู้หัวงอกกูจะบอกด้วยดีหมากม่วงมีหลายหมู่ตั้งต้นโยหิมมาปานในสถานบ่อหลวงลำสุขดีปั๊มดูพระจิตไม่มักผิดสูงใหญ่ใบน้อยขนุนสุกย้อยกะนำนาไม่สับปามีกะอ้วนจุ่มปูล้วนสุกลูกสุกแขวนหมากแห่นสุกสะอาดไม่หมักหาดสุกใส่งามไม่ลังรามลูกน้อยหวานจื่นจอยมีวันไม่มักกะตันสุกกะกลมไม่คำป้อมลูกแขวนกลมมากยมสุกเดระดาต้มและฝาดปุญโยมากสมอลูกบ่สาวลูกแต่เก้าถึงไปคนไปกายเอากินก็ง่ายพอดังจักลูไม้มือมาที่นั้นนาดงใหญ่มีตั้งไม้อกไก่โตอกไก่ตรงอยู่ใหญ่กันตั้งหลายวันหาพกมีก็จริงเป็นดอกดวงเพยกิ่งแก้มเปยจุกำมีตั้งไม้กลุ่มน้ำและดอกบัวพองไม้มุกหลวงดอกที่ถ้วยไม้มุกน้อยดอกแก้มใบไม้หมากสร้างหวานชื่นจอยลูกใหญ่น้อยปอดีไม้นี่โคตรมีลายซ้ำสุกแก่พัมกวนกินหล่นตกดินเรื่องเรือไม่มักเรือลายลูกมันใหญ่เป็นเขาทลาบต่อเตาเธอไปมีหลายประการใจน้อยมีดังคนผู้จองร้อยหากที่ทองประการหนึ่งอ่านว่าที่นั้นมีหลายหลากกูหากได้หันมาปริวัตากล้วยเข่าแปรและกล้วยไฟลำบ่อใจปังปุนกล้วยการบุญหลายสิ่งมีพรมยิ่งปุนถนอมมีตังกล้วยหอมกล้วยตีบลูกบ่เล็บกินหวานเสียงส่งสารคนใหญ่กล้วยนั้นใจสามานมีตังเพิ่งหลวงหวานทิพย์ลายตัวแม่ไก่หมอเศร้าพามว่าเอากินเตออัปปาจะภาการหนึ่งไม้ม่วงลางจำพวกเป็นดอกดวงดีลำเขียวจีใจจ้อยเป็นลูกน้อยจุมจีดูเจียงจีหลังสิ่งสุขดิบยิ่งเสมอกันอันว่าหมากม่วงสองจำพวกมีที่บกขละนีวันนะมีประหลาดเป็นดังเขียดปาดเขียวงามประการหนึ่งใจได้เตียวกว่าเข้าสู่ป่าหิมพานต์เขาหันก็เข้าไปใกล้อยู่ใกล้ต้นแล้วก็ยืนมือบิดเอาใส่ถุงเบาทวนถูกหมากม่วงสุกสูญวานดิบไข่การใจจาลูกใหญ่มาใส่แสงมีวันนะเปิงแปงลดเราเป็นส่วนทันเต้าดงเลอัศจรรย์มีหลายละกูหากได้ยินมาอ่านว่ากะตำเสียงเนี่ยหิงส่วนทวนถูกสิ่งนาเป็นพระมาราแก่แมงปูหลงแล้วสู่ต่อมดวงในดงหลวงยันกว้างมีที่เจ้าจางสาเวสันตระราศีปุณเดียมใจยินดีใจจะเหมือนดังที่อยู่แห่งเทวดาฟ้างาฟ้า
พระเมตุราพรามอันว่าปาตินั้นเต็มไปด้วยไม้ตาลงามสะพูไม้เผาอยู่ใหญ่ยังก็เต็มระวังทุกตาปุ่มเป่งป่าเป็นนามดูเรื่องงามใจหน่วยเป็นดังคนหากร้อยหากกองไม้ตั้งพองพุงเป็นดอกมีตั้งข้างขอบมากาสูงไก่ตาสุดพอเหมือนดังไปโจไปตูนั่นแหละพรามมามีตั้งไม้พวยงามลุ่มแล้วจามลูกหน่อยกาญาหน่อยหอมเพชรเกศนาหอมอ่อนหอมจะจนปึงใจมีตาไม้ตั้งหลายปุ่งลำเลิศเป็นต้นเกิดแก้มดวงมีตั้งไม้สำโรงและไม้ตะแบกอ่อนจงแจกใบบางมีจิมข้างโอนต่างที่นั้นตันพามไปโลดหันก็จักหันถูกประการหนึ่งอันว่าลุดแห่งดอกไม้ตีจิมไกสาลาลมปัดมาทุกสลอกหล่นเล่าดอกมัวเมานกทะเวามวนหมู่ร้องแล้วสู่บินไปคือในที่ใกล้และไกลเหมือนหมู่กิ่งไม้เป็นดอกบานงามรสหอมหวานเลือแลไหลออกมาแต่เงาบัวหวานหนัวดีเงาใหญ่หวานแต่ใจพอดีก็เกิดมีในบกหรณีที่นั้นแหละพรามเฮยเจตปุตโตอันว่าพามเจตบุตรบูฉลาดอันเต้าเจตลาดเมืองขวางหากประดิษฐานตั้งไว้หือรักษาประตูป่าไม้หิมมาว่าก็กล่าวคาถาว่าดังนี้มหาพระเมรุดูราต้านพามเท่าอันว่านกหมู่หัวตีเขาก็ยืนดีจมจื่นเขาก็ยืนถวายปอนว่าข้าแด่พระเวสสันดรตนผ่านพระโอราชเจ้าจงยินดีกับด้วยพระทรงเสลูกเต่าและหนุ่มเน่ายอดเมียตนอย่าได้มีกังวลโศกเศร้าตุกคำเจ้าภาวนานั้นเตว่าอ่านตุติญาสกุณาอันว่านกตั้งหลายสะผูทวนสองหมู่ปินมาจับสาขากิ่งไม้เต้าจิมก้อยอาสลมถวายบังคมขับไว้พระนอไตธรรมิกราศีว่าข้าแด่พระมุนมีวิเศษตนหมวดเก้าเกตเป็นจีขอพระราศีเจียงเจ้าจุงมีอายุยืนเตียงเต้าตีคาแด่เตว่าอันนกหมู่นั้นจริงได้ชื่อว่าจีวะพุทธาตาติญาสกุณานกตั้งหลายหมู่ทวนสามหมู่บินมาชื่อว่าปิญญาพุทธาลำลงมีเสียงกองป่าหิมมาปันเขาก็นำมาสักกันตามโบราณสายสั่งเจียนจ่าจ้างถวายปอนว่าเตว่าอันว่าข้าแด่พระผู้ทรเจ้าจางจงโยเสพแสงต่างบุญอย่าได้กระทำตาลุนกำเกียรติจงรักษาลูกน้อยนี้ใส่ใจจงอยู่ในป่ากว้างในตาตั้งดงเรเป็นราศีโยต่อเต้าตุกคำเจ้าจงกระทำเปลี่ยนเตว่าเหตุนั้นจึงได้ชื่อว่าจีวะพุทธาปิญญาจิโนจตุตถาสกุณานกตั้งหลายพร้อมพร้อมทวนสีน้อมถวายพรว่าข้าแด่เทวะพระเวสสันดรโนไตอันโยป่าไม้หิมมาปานกับด้วยเจ้าจาลีและกันหาลูกเต้าตั้งนางนอนเน่าใจบ้านอยู่ในดงดานป่าจางกลางป่ากว้างดงลีจงเป็นราศีตนสัตว์กินลูกไม้หาดหัวมัน
เป็นของฉันต่างเข้าแก่พระราชาเจ้าทั้งสององค์ใส่ใจทรงเสพสร้างยาละมังกะตำผลอย่าได้มีกังวลเดือดร้อนลำบากคนข่มใจจุงหูมีไมตรีจมจื่นไว้นกยืนเปลวไฟแดดเตอะนกทั้งหลายจึงได้ชื่อว่าปีญาพุทธาปีญาพันตาสักกุณาอันว่านกทั้งหลายสิหมู่บินมาสู่ศาลาบินไปมาเอวโสทลาบข้างลงกงจังปุ่นฟังเข้ามาการปากันมาแปลงลังที่นั่งแตบข้างฟังบุคลานิวานางอันว่าป่านั้นดูงามสะอาดอันดารดาเต็มไปด้วยไม้ทั้งหลายเป็นต้นยังยายอยู่ท่องแถวหมู่บุพภาเป็นดังฝูงคนมาแสงโรยเป็นดังจอน้อยอยู่แก้มตรงนั้นแหละน้ำเอ่ยตุมเหภาษาปะลังโหดังนี้ดูราตันพามผู้บอกงามมีเป็ดแห่งเท่าปนแป้งเหลือคนเต้วไฟสนป่าไม้กูก็หากบอกไม่จูอันต้านจุงเลี้ยวปันเขียวกว่าเดินภายล่าดงไก่ส่วนว่าของกินอันใดตุกแต่งอันต้านหักแบ่งฮือกูคือเข้าสาตูก้อนและสาตูย่อยกินได้ก้อยแรงมามีตั้งข้าวนมแดกงาและข้าวก้อนน้ำโอยหวานชื่นจ่อยถนัดใจกูบอกเอาในทงตั้นได้จากไว้แก่ตั้นผู้เดียวอันจักเตียวไปหน้าเข้าสู่ป่าโหนอากาลาเมดุลาตันพามอายังมะโกอันว่าหนทางเตียวในป่าไม้พอตายได้คนเดียวผู้จักเตียวเข้าสู่ในที่เต้าอยู่เป็นจีเป็นหนทางดีพันจรเกี่ยวสับโลดกิลีลานยินดีจริงบอกแม่นปู่เจ้าออกพลากมาจากศาลาตันเต้าหนทางเส้นนั้นสื่อนักแลประการหนึ่งยังมีเจ้าละสีตัวหนึ่งอยู่เสพสร้างอยู่ปากกว้างดงลีชื่อพระอจุตละสีตนซึกสาสันลูกไม้หัดหัวมันเป็นของฉันทุกคำเจ้าบ่สุขเศร้าหิงสากะทำเมตตาภาวนาทุกเมื่อใจใส่เชื่อยินดีปวดเป็นจีเสพสร้างแปลงไฟข้างตั้งเตียวผมบ่เขียวสังเส้นบ่ตื่นเต้นโมหามีตันตาพร่ำพร้อมเขียวบ่ย้อมส่องแสงงามหัวติดตามไปด้วยฝุ่นบ่ซ้ำคนกันใดถ้าลงสินใส่สารตันขบวชก็สดใสด้วยใส่ใจทะลงยานหมวดกวาดเป็นชนะจำมะวสีนุ่งดังเสือดีลายที่ทวนยาวยิ่งล้วนปอวาสมาเสตินอนเหนือดินนาบ่มีศาสตร์ใบไม้วาดลงดินสัทธายินจมจื่นใบนกนื่นกองไฟมีเปียวใสเหลือหลากอันนี้หากเป็นวัดแห่งเจ้าราศีตั้งหลายและพรามเอ่ยท่านพามจุงค่อยไปดาดดดาดโคดเข้าสู่ยังที่อยู่เต้าองค์งามแล้วจุงถามทุกสลกแดนดาวขอบมะกาเจ้าราศีตนนั้นใสก็จะบอกไม่แก่ตันจะและนาอิตังมัตตาภิกขเวดุราภิกขุตัง
นหมู่ทวนนาสะภูระหันตาส่วนจูจากกะพามผู้เท่าแก่จัดเจือแต่วงพามได้ยินกำงามแห่งพรานเจตบุตรบอกกล่าวหูอยู่เท้ากัสตลาปะทักขินังกตามันก็กะตามปะทักษินาเวทใจชื่นชมยินดีนบน้อมอัญจุเลเจ้าอาจุตาลสีตนบุญกว้างอยู่เสพสร้างแดนใดมันก็เข้าไปในฐานะที่นั้นก็มีโดยปลากดังกล่าวมานี้แลนะจุลวันนานิทิตาอันเก่ายังหงจุลาปุนอันประดับประดาด้วยกาว่าได้35ประกาศก็บังคมสมเสด็จสาธุสาธุสาธุ ครับจุลพลกันที่6ก็ได้จบลงแล้วนะครับตอนนี้นะครับเจ้าภาพก็มีอยู่4ท่านด้วยกันก็มีแม่บุญปันชัยหมูแม่คำน้อยจันในนาพ่อไพรัตน์มาปิงแม่บัวพายชัยยองก็ขอเรียนเชิญทั้ง4ท่านได้เข้ามาประเคนจตุปัจจัยทายธรรมแด่องค์เทศคือพระประหลัดภพนะครับพระประหลัดภพสังวโรสำนักม่อนปูอินนะครับเจ้าสำนักก็ขอเรียนเชิญทั้ง4ท่านครับของไผ่ของมันย่งเกณฑ์เลยเนอครับตามปีเปิ้งก็คือปีมะเสงนะครับงูน้อยเนาะขันจุลพลจุลพลก็แปลว่าป่าน้อยวางตั้งแต้นท่านก็ได้ครับวางบนท่านก็ได้เข็นแล้วมันมีที่วางของแม่ปันรับปฏิทินเป็นของที่ระลึกเจ้าของกันแม่น้อยกันแม่น้อยยังไม่ติดเกณฑ์เด้อแล้วแม่บุญพันธ์เราว่าเข้าไปกันลูกยากไม่น้อยฮับแตน2 อันเลยครับไปขอ2 อันเลยของมันไม่น้อยของแม่ปันครับครับเมื่อกลับไปนั่งตี้แล้วก็เตรียมน้ำยาดเนื้อพร้อมที่จะรับพรจากองค์เทศคือพระประหลัดภพสังวโรนะครับเพิ่นก็จะฮือพรตอนนี้เจ้าศรัทธาเตรียมน้ำยาที่พร้อมครับไวสากราบนิมนต์เลยครับยะถาปาริวาหาปุลาปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตตินัง
เปตานังอุปกปปติอิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติละโสยถาด้วยกรรมกัมภาธนาอันเกิดแต่ท่านเจ้าภาพได้ร่วมกับตำบลสร้างปาละมีอันเกิดแต่งานเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกณขวงแก้วอารามวัดหนองผาขาวในโอกาสกาลวันนี้ยามนี้เจโตปณิธากรรมกรรมปรารถนาได้ร่วมกันถวายเป็นทานอันบังเกิดมามีท่านมูลศรัทธาเจ้าภาพแม่บุญปันชัยหมูพร้อมกับโดยครอบครัวลูกหลานแม่คำน้อยจันโนนาพร้อมกับโดยครอบครัวลูกหลานพ่อภัยรัตมาเป็งพร้อมกับโดยครอบครัวลูกหลานแม่บัวผายชัยยองพร้อมกับโดยครอบครัวลูกหลานได้โต๊ะแต่งพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยทายธรรมมาทปนาถวายสักการะยังอานิสงส์แห่งพระธรรมเทศนาในโอกาสเทศมหาชาติกันที่6มีชื่อว่าจุลพล35พระคาถาได้เทศเทศนาเพื่อเกิดเป็นปารมีอุปถัมภ์เติมกรรมยังท่านเจ้ามูลศรัทธาท่านทั้งหลายตั้งแต่นี้วันเดือนปีไปหน้าก็ขอให้ได้ปากันอยู่ร่มเย็นเป็นสุขพ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเสนียดจันไรวินาสันตุก็ขอให้วินาศจะได้มากำกายด้วยอานิสงส์บารมีแห่งธรรมและอานิสงส์แห่งท่านที่ได้มากระทำซึ่งทานศีลและสดับฟังพระธรรมเทศนาเป็นมังกรมงคลในกาลบัดนี้ก็ขอบุญญาราศีจงได้มาไพ่แผ่ให้ถึงแก่เทพเทวบุตรเทวดาที่รักษาอย่างวัดวาอารามหนองผาขาวเสื้อวัดเสื้อวาตลอดถึงบารมีครูบาอาจารย์และบ่อเต้าแต่นั้นไพ่แผ่บุญกุศลนี้เพื่อได้ไปรอดไปถึงยังญาติกาวงศาที่ท่านเขาเจ้าได้ล่วงลับดับขันไปสู่ภพภูมิโลกไปหน้าก็ขอบุญกุศลอานิสงส์บุญญาราศีนี้จงได้ไปอุปถัมภ์เติมกรรมเมื่อได้สวยภพภูมิเป็นเทวบุตรเทวดาอยู่ยังสวรรค์จันทร์ฟ้าที่ดีกันได้ถึงยังที่ดีวิเศษจูได้มาพัฒนาอนุโมทนาอำนวยอวยพรส่งหูเล็งหันบุญกตาธิการอันเกิดแต่ท่านเจ้าปาธรรมมูลศรัทธาอุปาสกอุปาสิกาได้ถวายเป็นทานพร่ำพร้อมแล้วบัดนี้อาตมาภาพจึงมีธรรมเมตตารับอนุโมทนาบุญทั้งหลายทั้งมวลพวกนี้ก็ขออาราธนาพุทธมังคลมงคลกล่าวให้เกิดเป็นประสิทธิผลบุญนาภพภูมิเก้ารักษาท่านทั้งหลายเพื่อสมดังได้เทศนาอ้างเอายังพุทธบาทภาษาบาลีไว้ว่าอาคาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสาขาจะเมเปตานังทักขินังทัจจาปุเปกตามนุสลังนหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัทธายาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทักกินาทินาสังคมิสุปฏิทิตาทิกาลตังหิตายะสัทธานาโสอุปกปติโสยาที่ธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาจักตาอุลาลาภลัญจาภิกขุนมานุปตินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติขอพุทธบาทภาษาบาลีที่ได้เทศนาไปแล้วนี้จุงถึงแก่ญาติญาติกาที่ได้หลงรับดับขันธ์ได้เสวยภพภูมิและได้มาอนุโมทนาดังจากอำนวยอวยพรท่านทั้งหลายเป็นพุทธบาลีไว้ว่าสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุขอใบสากราบขอบพระคุณท่านพระรัตภพสังวโรไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงที่ได้มีเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้นะครับขโยมเข้ามาเอาสั่งด้วยเนอะครับมาทางด้านหลังได้พอดีครับจะดวกออกง่ายอันดับต่อไปจะเป็นกันที่7นะครับกันมหาพล
ของคนที่เกิดปีมะเมียคนที่เกิดปีมะเมียนะครับเจ้าของกันเทศกันมหาพลนี้ก็คือแม่ทองศรีอินทวรอันนี้จองไว้ตั้งแต่หัวแป้งหัวปีเลยก็ขอให้แม่ทองศรีอินทวรนะครับเข้ามาตั้งในเลยเนอะครับมีเวลาแห่งประมาณ15 นาทีจะถึงบ่าย2 โมงครึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องที่นั่งเมินโคตรของงอดมาตั้งหลายผูกละ6 ผูกด้วยกันเนาะถ้าหากว่าท่านจะไปทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตามันเป่งนะครับเพื่อจะได้ฟังทำในกันที่7ต่อไปก็ชื่อว่ากันมหาพลนะครับกันมหาพลนี้แม่ทองศรีอินทวรมันมีไผ่วะเดี๋ยวนายดวงทิพย์นางบัวเงินวงสายะครับอันนี้เพิ่นก็ฝากมาเจ้าตัวเพิ่นไม่ได้มาเนาะครับเอาวางไว้ที่บนพานไปเลยครับแล้วก็ของแม่ทองศรีแห่งท่าน1เนาะนายดวงทิพย์กับนางบัวเงินวงสายะก็เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับปีมะเมียหรือปีแปะนี่เนาะครับสำหรับปีมะเมียหรือปีแปะนี้นะครับก็มีจำนวนพระคาถา80พระคาถาบนพานบนพานนั้นถ้าเป็นพระก็เอาไว้ตั้งรูปมันนะครับเอาไว้ตั้งปุณณกระเดือท่านจะบอกนะครับมี80พระคาถาสำหรับท่านผู้ที่เกิดในปีนักกษัตริย์ปีมะเมียนี้หรือปีม้าถ้ากำเมืองก็ว่าปีสังงาจุธาเจ้าชเวดากองประเทศเมียนมานะครับชเวดากองประเทศเมียนมานี่ประเดี๋ยวไม่ต้องไปไกลเนอะข้ามไปหลายปีนี่วัดห้วยแก้ววัดม่อนห้วยแก้วมันจะมีปอยหลวงวันที่3 ที่ 4ท่านที่เกิดปีมะเมียนี่ก็ไปไหว้พระธาตุชเวดากองจำลองได้นะครับที่วัดม่อนห้วยแก้วครับเข้ามานั่งพี่สีนั่งที่มันที่นี่ที่มันสายมันเติมนี่สายนี่เติมหัวครับเอาสายเนี่ยมันเติมหัวเวลาตู้เจ้าเต้จะได้ใส่หัวตัวเองนั่งได้แล้วครับตู้เจ้าบ่ได้นั่งละถ้านั่งตอนนี้มันจะได้ซื้อฝ้ายเนาะเพราะว่าเวลาเพิ่นเตะเฮาเป็นปีชะตาปีเกิดเฮาก็เอาใส่หัวนะครับแต่เจ้าบ่ได้บอกกันไว้ มันยุ่งสูญสารอุ่นอันกันหลายเรื่องหลายราวนะครับตั้งเพนี่เพิ่นร้อนไปหมด นะครับถ้าหากว่าปีเกิดท่านใดเนี่ยก็ไปซ้อให้มันตรงฝ้ายเนอะหรือเอาฝ้ายมามัดนะให้มันซื่อไว้นะครับได้ครับได้ได้ครับการนี้เป็นการที่7เรามีเวลาแห่งประมาณ12 นาทีท่านไปทำธุระส่วนตัวได้นะครับไปกินน้ำกินท่านั่งเมินไข้รับไข้นอนกับไปล้างหน้าล้างตานะครับบิดชี้ขานบิดเอวบิดโงดบิดงาด ตามันเปลี่ยนอริยบทตอนนี้โรงทานขนมครกเปิดแล้วข้าวเหนียวดำของคุณประสิทธิ์คุณมนกรสุภาพรนะครับก็เปิดแล้วนะครับถ้ามันล้ำมันก็เอาใส่ถุงมือสักหน่อยเนอะ ล้ำบ่ล้ำโอ้โหนะถ้าจะล้ำถ้าลำเอามาหน่อยเนี่ยถ้าบะลำมาถ้ามา เจ้าของโรงทานขนมครกนี่ไข่ครับ ขนมครกโบราณเจ้าภาพเป็นไผ่ครับบ่ได้เพิ่นถ้าจะร่วมกันหลายคนหนึ่งเป็นกะทิคนหนึ่งเป็นแป้งไงกันเนาะคนหนึ่งเป็นเบ้าวัน แล้วเฮานี่เป็นคนจิม
เปิ้ลเป็นคนทำเขาเป็นคนจิมข้าวกำของพวกเลี้ยงโอไม่เลี้ยงมนกรไม่เลี้ยงดาวถ้าลำเอามาให้พ่อครูจิมตัวเนื้อดาวเนอร์แต่ว่ากินกาแฟไปนับแก้วพอบ่ได้ปดทั้งไม่คืนไปนอนนึกว่าจะหลับหาวงอบความว่าไปถึงบ้านนอนบั่นหลับเปลี่ยนว่ากาแฟตกค้างในต้องนักละไปคนหน้าปมแปรหรือว่าแต่ว่านั่งใกล้รถของหลวงพ่อเกษมกินกาแฟไปหลายแก้วพอตี 2ว่าจะงีบหลับป้าหนุ่ยกลับมาเป็นลมคืนได้นั่งบีบข้างหลังแหมเอาไปเอามากันรับยิรับเนาะ3 โมงเกิงลุกนัดเปิ่นไว้ว่า4 โมงเกิงจะมาเปิดเพลงให้ฟังแต่เจ้าตี 4 เกิงก็เลยเปิดเพลงโปรดเถิดดวงใจให้ฟังไปปอห้องตัวเห็นน้อยเอาสักน้อยดีก่ะขอทุกวีเอ็มเปิดโปรดเถิดดวงใจสักน้อยดีก่ะครับต่างนอกมีอย่างเพิ่มเติมก็ครับพ่อครูอนันต์ครับขอบคุณครับขอเพิ่มเติมครับรายชื่อที่ร่วมทำบุญนะครับก็มีพ่อพลแม่ทองสิทธิโรธบ้านร้องนะครับตานภายหน้า40 บาทพ่อหลวงนิกรแม่หลวงรุ่งทิพย์ทำปวนนะครับผู้ใหญ่บ้านท่าไม้นะครับตานไว้ภายหน้า300 บาทนางสาวนัชยาอินตวร100 บาทนางสุภตรีศรีสุภา100 บาทอันนี้ถวายไว้ภายหน้าพ่อสนั่นแม่บัวเรียวชัยชาวงศ์อันนี้มาจากดอยสะเก็ดนะครับร่วมทำบุญไว้ภายหน้า100 บาทครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมขอบคุณครับครับนามสกุลชัยสาวงศ์นี่ถ้าจะตังป่าเศร้าดอยสะเก็ดเนาะแต่ก่อนเคยไปเป็นครูฝึกสอนอยู่ที่ปุ้นนะครับป่าเศร้าดอยสะเก็ดมีพ่อครูแม่ครูเพิ่นนามสกุลชัยสาวงศ์นะครับแล้วก็เพิ่นเป็นถึงสสกันนะครับวันนี้เพิ่นมาร่วมทำบุญตัวก็ขออนุโมทนาขอบคุณเนาะครับแหมสักกรรมเดียวเนอะแหมเวลาประมาณสัก7 นาทีเราจะได้เริ่มทำพิธีจะได้เริ่มฟังธรรมผูกท้วน7นะครับผูกท้วน7ชื่อว่ามหาพลแปลว่าป่าใหญ่นะครับมีพระคาถา80 พระคาถาสำหรับปีเกิดนักกษัตริย์ปีมะเมียหรือปีม้านะครับกำเมืองเป็นว่าปีสงาจุธาตุเจ้าชเวดากองประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านะครับก็แสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระครูสถาพรพัฒนรังสีเจ้าอาวาสวัดใหม่พัฒนาเจ้าคณะตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ตะกี้เลขาเจ้าคณะตำบลตอนนี้เจ้าคณะตำบลแสดงเองวันนี้มาทั้ง2 ท่านทั้งเลขาและก็ทั้งครับเจ้าคณะตำบลในโอกาสนี้ขอกราบไหว้สาท่านพระคุณเจ้าได้ขึ้นธรรมาสน์แก้วเพื่อจะได้แสดงพระธรรมเทศนากันมหาพลเป็นลำดับลำดาต่อไปพ่อแม่พี่น้องเราเพิ่นจะได้ถึงเวลาเทศแล้วเน้อกินขนมก็ดีนะครับก็อู้กันก็ดีก็ขอดักน้อยเนอะครับก็ขอดักน้อย
พื่อเป็นการเคารพในพระธรรมเราจะได้ไปปะกันนะแห่ม2,500 ปีโดยประมาณจะปะกันที่สมัยพระเจ้าอริยเมตไตรวะนะครับตายเกิดแห่ม25 เตื้อมันจ้าหน้านี่จะไปไหนโม้เนี่ยเนาะ มันจะเป็นคนทั้ง25 เตื้อกว่าอีกเนาะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญแม่ทองศรีอินทวรครับได้จุดเทียนส่องธรรมคนเท่าก็คู่คะนะโมละคัดซีก็บอกให้ดีละกดงงกดง่างยืนเอาก็ได้ไม่สิเอานั่งกราบก่อนเนาะเขาก็ขึ้นยากเลยขึ้นยากจะเท่าเปิ้นสมทายว่ามีโอกาสเท่าได้แห่มเมินอยู่อ่ะครับประนมมือเนอร์ตอนนี้ครับเจ้าภาพเพิ่งก็ได้จุดเทียนส่องธรรมแล้วครับโยลาปนการตังก็ปาลิพุนนางเสียงไปยังบ่เสดบัดนี้ก็แม่ลอดถึงมหาปุณนาการใหญ่กว้างจะเธอเจ้าละสีลำดับตามไม้ปูพลามฟังขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธังตนผ่านแผ้วคือนั่งทำแมดแก้วนิดนั่งแล้วเตสแนธรรมสาธุธรรมังอนุกรรมปิมังปราชังอลาธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาจันโตภะระโตโจโสอัญโจตัสสังอาจุตังอิสิงเตสวานาตังพัลลาตวโจสัมโมติอิสินนาสังหันติรัมดาบธรรมเทศนามาเถิดหาปนกันทนเจตปฏิเสธอันพระพุทธเจ้าหากเตสันนามาส่วนพระผู้หาปัญญาบอนใดมันกองไว้นาเข้าสู่ดงขวางโดยหนทางอันพรานเจตามบูตหากบอกมันก่อนเตียวโซปาเหมมาวันก็หานาสรมโบสเจ้าอาโจตาลาสีหากอยู่ในแก้วกู้ตนเดียวมันก็เตียวไปลอดก็หันเจ้ายอดอาโจตราสี
หากอยู่สังปาละมีมันยินดีจะใจคุ้มขับไว้วันตะยังกันเจอุนเจนะยะเปทาดังนี้เป็นต้นข้าขอย่อมือข้าอับไว้พระบาทไทยละสีความสดสดียังก้อยได้หมอหอนไข่เป็นได้ตั้นเลี้ยงตนในป่าลูกไม่กว่าแสวงเอาหัวมันแดงขาวเป็นเงาโคตรเก้าอันอ่อนกินหวานพระกาดึงเหลือบและโยงบินมาสวนนินได้ร้านเดือดดองงูบ่ลงมาสอดแสวงต่อตอมกายเนื้อต่างงานไหนบ่มาละพกดันกว่าและเลอเจ้าตาปานตาละสิจริงเก่าเฮรู้ข่าวกันดีว่าโกศลันเจวันโนพระเมดังนี้เป็นต้นโดราตันพรำเรามีความสุขเดือนแลอยู่แล้วแก่กังดงเราบ่ทันลงพันญาติญาติบอาบดับกังวลเราเลี้ยงตนในเถื่อนโดยลูกไม่เปื้อนหัวมันกินตกวันบอมภาคชีวิตหากเป็นไปงัดโพตันซายุงในดงลีขบปวดดินได้ลวดเลือนดงงูบ่ลงแสวงสอดบ่ต้องต่อตนเราว่าในดงเขาปางกวางมีและจ้างเสือสิงเขาบ่หิงสากะตำโตดเมตตาแล้วลวดหนีไปและนาพรามเหยปันโนนีวัดสาปุกันนีดูแลต้านพรามนับดูปีเดือนนั้นมากเราอยู่ป่าไม้หากภาวนาก็ห่างอาปาทาพญาติก็มาบ่มาต้องปาดกาญาท่านพรามมาโดยชอบเราจะขอบใจพรามท่านเตียวตั้งไก่เป็นดังไก่เป็นดังใดเตียวเริงท่านเปิงระไตตั้งนอนไปสองสามใดบัดย่างน้ำในอ่างใส่งามล้างตีนพามตั้งกู้แล้วเข้ามาสูดลงเหลาจากกันเตือนนาดูแลท่านพรามอันนี้คือหมากกับต้องกินฝาดหมากหาดส้มกินวันหมากสังวันปันใจไฟแต่งน้อยใหญ่กินลำเล่าหากนำมาทุกสิ่งวันยิ่งอ้อยเมืองโคนต้านเตียวโหนเดินเต้กินเฮืองไอเหตุพักใจมาอิตัมปีปานิยังเสตังดูแลท่านพรามน้ำอันนี้สายก็สายเย็นก็เย็นชื่นจอยลอยแต่ต้องน้อยดอยเขียวเราเดินเตียวไปอาบตากแล้วหากนำมาน้ำกินราคำเจ้าเจิญพรามเท่าดูดกินปันโดยแต่อันกินลูกไม่กินอิ่มได้แรงมาและพรามเฮยเมื่อนานจูจะกามพามได้ยินดีจมชื่นยอเมื่อยืนไว้รักสีว่าคาแต่เจ้าโกตั้นแต่งปูจาแขกแก้วข้าก็ลับเอาแล้วจำเลินใจอาหารได้หลายหลักวันแต่มากเปิงใจ
เต้าว่าโดยมีแต่ผู้ขาจะค่อยหันหน้าดอนเต้าตนพรับดาวเมืองไตลูกพญาสนใจข่าวเป็นนอเต้าบนเรื่องเจ้าเมืองครับนี่จากขับเต้าภาคเมืองมาพระราชาชื่นจอยข้าน้อยไฟห่มหันตั้นยังรู้ตั้งอันใดขอเก่าคือรู้ข่าวจักไปแน่เตอเจ้าตาปะสาลาสีจังเก่าเฮอรู้ข่าวกำจาจริงเก่ากาทาวานภวังเอติปุญญาทางเสียเวลาจันสันตันสันนังดูแลตันพรามตันมานีดูบอดจ่อบอประกอบด้วยการบุญหวังเอาคนนอไทยหวังใครใดสิ่งอันใดเราร่ำเปิงในใจคือลอดลอยว่าใครใดนางยอดมาเฮสีผู้กาตำวัดเดผ่านแผ่วแห่งนอแก้วเวสสันดรอันหนึ่งตันจักไปวอนขอคักคอยขอลูกน้อยต้านยิ่งใจจื้อว่าอาจจะเลใส่ใจที่ลาดหนังแก้วอาจกันหาท่านจักเอาไปเป็นค่าใจตีตอดเนื้อตินมือบอกอันท่านจักขอสามสลีโนงามหรือจะเจือลูกอ่อนเนื้อเป็นเมียตนเต้าอยู่ในไพศาลป่าไม้ตกยากไรบ่มีสั่งเจอว่าเงินคำจ้างมาฝุ่งหมู่ข้ายิ่งใจพระบุญไผ่เป็นเจ้าต้านบ่มีเข้าสักเนียตันเต้ามีลูกกับเมียลูกเต้าอยู่ดันเต้าเข่าคำปูนและนาจูจะกับพำผู้เท่าจากไล่เจ้าระสีเป็นกำดีวิเศษบ่ใดเครื่องเกียรติโกธาว่าอาโกธาโลปาหังโพโตนะหังยาเจมุมากันโตกาแด่เจ้าลาเสโตวิเศษตัญญาได้เกียรติใจข้าเดินไพรตุกเมื่อบ่อนเต้าเปื้อจักขอข้านี้กึดใจปอข้าคอยใครหันนามพยอดซอยราชาขี้แย้งอันใดอยู่เป็นเปื้อนไหนท้องเถื่อนเป็นจีความสุขมีแขวนมาคาน้อยหาคมหันตั้นทะลงทำงามจะจอนคาบอกหอนเกยหานพระอาธรรมจำภาคขับเต้าจากเสียเมืองเพียงบาตันยังโดยังที่อยู่เจ้าบุญเหลืองเจ้าฟ้าจงบอกข้าจากไปแด่เตอโสตาสาวาจานังสุตวาเจ้าอาจุตาราศีได้ยินกรรมดีพาละสีเชื่อกรรมไล่ปูเท่าจริงกล่าวว่าดูแลตั้นพรำตั้นจงอยู่ยังสาวกราบด้วยเราคืนนี้ก่อนกูจะผ่อนสำแดงหนตังเข้าดงขวางป่าไม้เข้าสู่พระนอไทยราศียังพลมีเลือนแลคือพรำเท่าแก่ดากินเจ้าละสีบ่อนเศร้าก็เหอพำเท่านอนคืนในวันลุนรุ่งเจ้าตะวันส่องเข้าคาม
จิงนำคำไปตั้งอยู่ที่ขังกู้มากกว่าโยกมือขวาสุดศอกนั้นจักบอกคนตาอังเตวในข่าวเขียวแก้วกู้จริงจังกับหำปูว่าเอสะเสโลพระเมปาปะโตกันธรรมาตันโนดังนี้เป็นตนดูราตาอันพรามโดยอันนั้นสูงเปียงจอมหมอกตาข้างขอกดงนาชื่อว่ากันธรรมาตันนาพุนพองหินผากอกองการพระจอมขวัญเมืองมิ่งอยู่สร้างสิ่งปาลมีกับสองสาลีเลือดแล้วเลนางดอกแก้วละสินนีตันถัดลงสินดีวิเศษอยู่สังเพศเป็นจีถือขอเลี้ยวลีเกี่ยวไม้หมวดเก้าไว้เป็นจันดานังเสือไหลมาห่มหอยลายผ้าคอยเตรียมตนตั้นการตำโพนจันใจข้าคอยไว้เปี่ยวไฟเตนิลาดูลาตันพรามไม้ตั้งลายเลือนแหลมีแนวแก่กลางดงถ้าลองลูกงามจะจอนพ่องพงสุกอ่อนปนกินเป็นแต่ดินสร้างอาจเปียงอากาศสูงเร็วเขาเขียวงามผ้าอันแผ่วเขียวดังแก้วเอ็นจันไม้สะเขียนอันบอมแผกไม้ทำแบกหูกว้างไม้ยังเขียวเป็นจ้อไม้สักคอเปลือกบางไม้รังมีกลางป่าปุ่นดินลาดเดินดงลมจ้อยลงกิ่งกอมวันอ่อนน้อมหันงามดังใจลำกินเรานั่งล้อมเฝ้ากันและนาอุปริตุมมาปริญญาเยโสนกทั้งหลายมีมากสาเศร้าหากเหลือใจบินไปมาเสียวสอดบนยอดไม้สูงเร็วละอ่องเซลเซลทุกแห่งดังเสียงคาบทิพแต่งปูนฟางนกพ่นโดกร้องดังเสียงจื้นเท่าเว้าตื่นตามกลางบินขันควางป่าไม้แดนแต่ใกล้อัลลามนั้นแหละนาไม้ตั้งหลายอันเนกเป็นดังรู้กวักดูเรียกคนไปกวนสนุกใจปั่นไฟแห่งคนผู้ไต่เดินดงคนฝูงได้อยู่เก่าสุขลอยเต้าใจบันพระจิตนามันนอตาวเหลือตัวแดวธรณีอยู่เป็นจีเจอเอิ่นจอยกับลูกน้อยสองคนต้านทารองพันแนวิเศษเอาเป็ดเป็นเจขอกันลีแต่งไว้เกี่ยวลูกไม้พาลานางเสือนาลายผ้าคอยเอาห่มห่อย้อยกาญาอยู่โปจ้าไฟบอกขาเตียนย่อมผาธนาเอาสัพปัญโยลาวยอดฟ้าและนาพรำเฮยอัมปาจำโปปาติธาจาจินิเจปากาไม้ม่วงและจุมโปมาควิดดูเลือนหลากมีลูกมากเจือจานมาเดือวันนักแก่ลูกแต่เก้าถึงไปไม้ตั้งไหลเดินแหลมีนักแต่ปอกกันในดวงดานทุกสิ่งจำเริญยิ่งปันปวง
นายดงหลวงตุกกำมีแต่น้ำกินหวานเพียวใสงามมาเลิศแล้วเป็นดังแก้ววิตุลมีป่าสุนฟุ้งเต่าลอยเล่นเล่าไปมามีกินกันทาหอมยิ่งทวนทุกสิ่งเหลือใจไหลลงมาแต่ตัดต่างท่าแต่ข้างดอยคำอันว่าโปคารณีใหญ่กว้างมีแต่ข้างอาสะลมมโนลมเรียงราบตาตั้งพระจิตจำแก้มโดยว่างมีวันณะต่างไหลพันรังอันข่าวไผ่พองรังอันสองผิวแดงดังเลือดแฝงกันอยู่ตั้งเป็นกู้ใหญ่ก็นั่นแหละนะเจ้าละสีนอแก้วกล่าวยิ่งแล้วกองดียังโปกขลานีเป็นเก่าคือพำเท่าแต่งหุมหันตินีจากพันนามุจจลินอันยิ่งเจ้าจริงกล่าวกันหาว่าโคมาว่าตถาปตุมาเสตโสกันที่แยงเหจะดังนี้ดูแลตาอันพรามดอกบัวขาวตั้งหาเขาดังผ้าโคมาหันเดือตาแตกกันดอกปันเปื้อนจังก่อนภาคตบจนตั้งพักขับหันมีมากเลือตาน้อยดุงนาจุกำขังแม่น้ำมุจลินปูมาดิพิลาจะเขและปาคามังก่อนและไปมาป่าดุกดังเต้าน้ำเต่าน้ำคาคำเล่นตามกันดูแลตั้นพรำดอกบัวขาวงามมีมาเกสรหากเลือนใจหาติสุดบ่ได้ซ้ำตัวฝั่งน้ำตุกปายนายยามหนาวและยามร้อนบานแรงพร้อมเสมอกันน้ำในวังเพียงหัวเขามินไหลเผาปุ่นดูดอกสลับปีแย้มยอดลมปัดลอดระเอาพายงามปอใจทุกสิ่งพระจิตยิ่งปอตาแม่พึ่งบิดมาทุกสลอกตอมดอกไม้เนื้อดองเต็มทุกโปงปากกวางแดนตาข้างลำดูแลตั้นพรามลิมวางส่งปากกวางส่องปังคังมุดจะลินน้อยแดนดินที่ไก่ต้นไม้งามหากเหมาะไม้กลมก็มีเหลือแหล่แก่ไฟแต่กังดงรามไม่ต้องหลังเป็นดอกบานทุกขอกหอมไก่อังโกราไม้ผาจิตงามเป็นหยุ่มมีใบพุ่มแฝงกันไม้หมากตันและปาลิจัดไก่งาวาตาเอาบุญเปิงไม้กระติงตุ้มนำมีจุกกำอลามมุจรินงามแง่แดนดาวแต่ริมวางในเหมวันตุกขอกไม้ขัดมอกนันนำไม้ยังไผ่ดำเป็นหมู่ยังไผ่เข้าอยู่แฝงกัน
มีตั้งไม้มูกมันและหมากพ้องเป็นแถวทองอยู่ในภัยและแน่พร่ำเผยเอตาอุตากาตาสามิงดูแลตั้นถามในดงขวางมีจุกรรมตาแต่ฝั่งน้ำตุกปายสาละงามมาลายบัวบานสะผู้ภาคบุ้งอยู่เป็นกอถั่วตาเสือและถั่วกังอยู่ตามข้างอันลำถั่วเงินงามเกลือนแลบหมากแปบอยู่เกี้ยวปอมเคือ น้ำสละเฟือนนาเฟือหยะย่องน้ำข้างฝั่งพระพังมีตั้งใส่ไหลนำจุกำย่อมผูแหนมากางลิงแลนตุกเตตุนเสียดใหญ่แยงพักหมดแดงเหลือแหลมีดาวแตกอารามเครือเขานอนงามสะผู้ตั้งต้นอยู่นองนันดอกไหลปานสะผู้เกี่ยวไม้อยู่ถึงปลายคนตั้งหลายตัดดอกหอมโลดออก7 วันมีการค้าตัวลาพับในป่าหอมไก่หมูจะเล่นใส่งามแง่มีอยู่แต่ข้างริมวางดูงามฝั่งดอกไม้มีตีไก่อันลำพักตบงามเป็นดอกผิวเหลืองมอกซอยต่อยตามราวดอยงามสะอาดปั่นอากาศใส่งามฝุ่งโคลามตัดดอกไม้หอมรดได้7 เดือนหอมเจือนไปตุกขอกลมปัดลอกพับตองเอ็นจันลงเขียวเดือนแลเอ็นจันข่าวแท้ในไพรกันนิกาแดงพงเป็นดอกบานตุกขอกเป็นแหวไม้ซอแมวมีมากดาวนั้นหากดูตั้งกอยในดงโดยตุกฝากมีเป็นเครือหากเต็มไปกวนสนุกใจมีมากป่านั้นหากปุ่นเกยโยกหย่อเฟือเจือดอกไม้วางเวทไก่อลามแม่เพิ่งงามต่อมดอกบินตุกขอกเนืองนานปันพวงตามดอกไม้บินแอวไก่สนกันติดเนกการุจาตานิดูลาต้านพรามมาฟากมีสิ่งใหญ่แต่ยิ่งเกณฑ์วานเป็นสถานเด่นตั้งแห่งหานตินั้นว่ามุจเรนลูกเหนือดินปั่นไฟใหญ่แต่ไตหาเต้าให้ตันมากฟักมีพระมันไหลเผาใหญ่แต่เต้าให้ลามมีอยู่หลายซ้ำใหญ่แต่พรำกอยวงมีตั้งส่วนพักกาดไก่วาดสันดอนหอมเตียมตั้งหอมบัวมีตัวเต่าเราภายเป้าตาลใหญ่ใหญ่เป็นหมู่ตั้งต้นอยู่เลียงกันดอกพักตบอันดวงใหญ่ปอบิดใส่ธงปลาและนาพามเฮยโพตาสุริยะวันเลจะโดลาตันพามเครือเขานางเป็นหมู่นำดินอยู่เป็นเจือจะเอ็มหวานเครือต้นใหญ่คราวป่าใจปอนดีอโศกมีหลายแหล่อยู่ไกลแต่ดงราม
ดอกเข็มขาวงามจื้นจอยสลิดดอกซอยเตรียมเครือยะห่างจ้างวิเศษสะเอ็มเตทอมกายมีในภายตู้ขอบมีตั้งดอกซ้อนหอมไก่เกี่ยวขึ้นไปก็กอดมุงยอดไม้ถึงปลายก่าวเครือเย้ยก็กอดไม้เกี่ยวแต่ใต้ถึงบนกาเตหุลาปวาเสนเตไม้จุ่มแสงเดือนแดต้นฟังแก่แดงงามในดงลามดอกเกศเก้าหอมตัวดาวดงดันดอกสันทานและยาหันไก่จ้าตะบุตรควายตายหานบัวบุกบานปุ้นพอตั้งเจ้าอยู่ลวงไหลมีไฟเครือและไฟเตะตนดูดอกล้นเหลือตาการนิกาคำพงเป็นดอกบานตุกขอกเหลืองามปันพวงจำปันย้อยเหมือนดังซ้อยคำแดงเฟื่อแฝงเรื่องรุ่งโบงพุ่งขึ้นดังเปลวไฟนั้นแหละนาบุพานิจาดอกไม้ฝุ่งอันโกว่ามีในป่าเหมมาปันบานในบุกและในน้ำมีจุกามเรื่องงามเหมมาปานตุกขอกมีดอกไม้เจือกันไปน้ำวางสายจมจื่นปูดีตื่นลอยไปโบคาละนีน้ำใสตูกำในแม่น้ำสัดแฝงป่าหางแดงและป่าปีกป่าดุกหลีกกันไปจากเขไวลอยเลื่อนป่าขาเพื่อนมังกรป่าในซอนสะภาคป่าเสือมากสิกแกงป่ากังแดงและป่าข้าวมีตัวดาวโบกขลานีนั่นแหละนามาโทจาภาการหนึ่งหลวงเพิงกินหวานนักแก่ตัวแม่จังบินนีผากบุงมีเครือใหญ่คำป่าใจปอนดีญาเนิ้วหมู่มีมากต้นไม้หากเหลือใจสัตบุตรมีไปทุกสิ่งใจเก็มยิ่งกินบันสุระเปกันดวงใหญ่ตักกันไข่เจือจานสมุนเปกมีทุกอันทุกสิ่งกินบานยิ่งเป็นยาเนียมพละสีและขันหมอกโกดสอดดอกเรื่องรายดอกคำมิไหลเลือนแหลนอกน้ำแต่กังดงขมิ้นคำเลืองดงงามอัลำหรดานงามตุกแง่กำคุณเปเต็มพายโกดสอดได้มีมากไม่แห่นมากลำมนกระปุนมีไหลแหล่สมุนแวงแปเต็มพรายในป่านั้นนามีทุกสิ่งยาทิพยิ่งเหลือใจในดงไข่ที่เต้าอยู่กันเข้าสู่ก็เย็นนาจายและนาพรามเฮยอาเทธาสิหาปัญญังคันจาส่วนราชสีและเสือคงเสือเหลืองกงรังนอนมีตั้งปังปอนและยักษ์ขีดนี้เป็นหมู่แม่จังกู้ตัวไปทลายเห็นมุดห่างมากเห็นหาคุมเลวละมั่งงามเตียวองอาจฟันเรื่องหยาดกันเตียวสโนปิจา
มาดำแก้มมาดังหลังตัวกันตัวขาวจอนหางยาวยอกกันยังเบตังบังและนางนีกั้งจงกันหนียายุนลิงจอนจุนเป่าเฟยกลางข่าวเคยเป็นแง่ระมังกว่าจมการมีหางดำและหางสันงัวถืนด้านก่อมปงปังปอนปงและจังได้แมวเถื่อนไทยเป็นจุมองค์จ้างห่มกับอ้นแดงใหญ่สะสนสันไล่คบกันกลางดงลานมีควายเถื่อนจิ้งจอกเบื่อมานายปอมเข้าไปน้อยแล้วป่าบินเล่นล่าหากันมีตังเล่นคำตัวปูเล่นสอดสู้ตัวเมียจากาเลี้ยงหัวนอนก่อเป็นกองเป็นหมูทลายกู้ผัวเมียกระต่ายเจือไปเป็นหมูฝูงแลดจับอยู่สาขาส่วนราชาสีตัวเหี่ยวเสือลายแผ้วลายเสือป่านกยุงนั่นนามีไหลเถื่อนทองสีตูดร้องปนกัวสีขาวดิมมัวหมุนมูดนกคนพูดผิวแดงเมต่างนุกแกงนุกเข่าใหญ่เอื้องก็ไล่คบกันร้องกลางวันยำเที่ยงเสียงวิทย์เพียงปุ่นฟังนกยางเฟยและนกยางขอกคนดกออกหามป่านกขวาและนกคุมแต่แวดกลุ่มกันไปแล้วลวงอะไรกับแล้วกอดบินเสียวสอดจับก่อนนกก้อนหอยลอยเรียบฟังนกอังและนกพางเหปังกันรีบลงมานกปะตาไปเป็นหมู่กับแกอยู่สายสายกายเถื่อนลายมีมากนกกว่าห้องเสียงจานนกกีวังแว่นเป็นกู้นกควักอยู่ในลอมนกกะแก่จอมเป็นหมู่นกทุกคนกู้นกดาวนกยังข่าวมีใจจานกจอกฟ้าเป็นหมู่นกกังเข็นหุ่มจังฟอนนกออดอ้อนลองคอยคอยเมตางนกทนายและกะละวิกล้อนวิดวิกเสียงดีเมตางนกจุยสวยปากสาวจังโดเก้าตุ่มตาลุบ้านปวงมีมากใจใจหากเหลือตาร้องบินมาไล่หมูจับไม่อยู่สะเห่านกสาลิกาอยู่ร้องเต็มเถื่อนท้องดงพายเขาโจมบ้านเป็นกู้เพียผัวเมียอยู่ก่อนเดียวร้องเสียงเซลในป่าบินแล้วละตามกาลเสียงเนื่องนั้นจู้ห้องเลือตัวต้องดอยดงมีตังปงป่าไม้ใหญ่เกิดในควายส่องตีปีกห่างเลี้ยาวมากตาเข่าหักไหลปันเกิดมากับกันโดยไข่งามแต่ใจสามานในดงดานป่ากวางแดนแต่ข้างอลามจับกันอยู่จามลองตัวป่าตัวผู้ยองเสียงขันหักนังนันโจมจื่นใจใจตื่นถึงใจงอนตั้งงามไว้จะจอนซอยขอนแววเขียวขันเสียงเสียวโจมจื่นเกิดต้องตื่นเต็มพายนกออกไฟไปเป็นเปื้อนหมู่ไก่เถื่อนในโดงหงขาวมีจูกรรม
ดีเดียบน้ำเป็นจุ่มการนกกอดดำและแล้วกอดนกเก้าสอดไปมานกกระริงดาล่องเต็มเถื่อนแขกเต่าเพื่อนสาลิกานกไฟเขียวมาในเถื่อนนกไฟเหลืองเปื้อนไฟแดงมีไหลจุ่มแจงในเถื่อนทองนกจีจุ่มร้องแล้วเลียพับโดงนกฮัสดิเลงลงมาเป็นหมู่งางอนกู้ดูงามนกกินปีจำเต็มเถื่อนนกแขกเต่าเพื่อนหงคำไก่ยองกับนกออกมีตุกขอกและหงเหลืองหงขาวเฟืองแง้มยอดย่อมสอดร้องหากันนกพระหิตนั้นตุกขอบพลดูกอดซับก่อนนกตะวาวบอนแดจักรปากคงแดงมากเป็นจุมนกจอกรมดันเป็นหมูกาปากลูกกินปลาฮัดสดิลิงกาปากกว้างเหมือนดังจ้างไปสานร้องขานนาคานหากันสาวคือเมื่อเจ้าคำยังยายนกตั้งหลายเหลือแหลมีตั้งนกแก่แต่ปองามครับเสียงสามพอม่วนจับกิ่งไม่ล้วนห่างกันร้องขับขันเป็นหมู่จับไม่กู้ผัวเมียลองนมเนี่ยจมจื้นปุ่นดีจื้นสนุกใจหมู่นกมีเต็มในป่าร้องเอินกว่าตำการมีหลายพันต่างจับอยู่ห่างเขาคำประตำเสียงมีกองสาวสูลองจมการในหิมะวันจูกามข้างฝั่งน้ำมุจเรนกลางดงดินมีกันไต่ทะลายไม้สมีหมู่จังมีในป่าย่อมเตี้ยวกว่าตำการคือถาวรมีเป็นหมู่เกี่ยวไม้อยู่นุ่งนางฟุ้งกวางมีในป่าทะลายละเหลือโดงและนาพามเอ่ยเอธาสัมมาปาหุกาดูกาลาตันพรามเขาว่าเขานกมีไหลแหล่เขาได้แพ้เป็นก่อเขาสาลีนั้นนาเขามากบ่อต่ำก็หากเป็นสารอ้อยกินนาวันบ่อดหน่อยยิ่งกว่าอ้อยเมืองคนก็มีแหลนนาดูลาต้านพรำหนต่างอันนี้พอผู้เดียวเตียวไตใดแม่นจักไตไปสู่อาสะลมแห่งเต้าอุดมวิสันตรลาดแม่นจากกะเตียวมาเป็นอันซื้อนักหนาบอกโกดคอดคนใดไปลอดแก้วกุดดีก็บ่มีความอดยาเขาอิ่มปากต่อเต้าที่ขาอาหารนะบอกกันอยากบ่ลำบากในใจเจ้าตนใดโนตาวอยู่ในดันดาวดงลีกับเตวและลูกหน่อยอยู่แดนอ้อยดอยคำต้านทะลงสินทามอันวิเศษอยู่สังเปตเป็นจีขอการเลแต่งไว้เกี่ยวลูกไม้นำมา
นุ่งนางเสือหน้าใหญ่นอนลุ่มไม้เดือดดินยินใจดีทุกเมื่อใจเจ้าเชื่อนิพพานก็มีหันแหละนาพามเฮยตามาทังปะกาเซนโตสาธาหางหาอิตังโสตวามพรัมมานะปันตุงอิสิงกันตวาปาทาเขนังดังนี้เป็นก้าวพระเจ้าว่าภิกขเวดูลาภิกขุตังหลายตนทะลงสินสายสารดส่วนว่าเท่าโคดโจจากกะพรำได้ยินกำงำแห่งเจ้าละสี่หากเก่าได้รู้ข่าวตั้งไปมันก็ดีใจบ่น้อยกับโดยพระโยชน์ซอยระสีพรำมีใจห่มกว่าเดินเด้วป่าดงคำมันก็กะตามป่าทักษิณเวียนนอบทวนสามรอตามประเพณีโยอันจุลีข้าบไว้จะใจกล่าวสาธุการมีใจจุมบานจืดจอยกล่าวอำลายอดซอยละสีพญาเวสันตลาบวชเป็นจิอยู่สังโหนตาตั้งแดนไก่มันก็เตียวไปจะใจเข้าสู่ติภาเงาไทยกะตามธรรมก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้และนามหาวนานิธิตาขีญาณอันเก่าสังวันนามหาปนอันประดับพดาใบด้วยกถาวันใดแปดสิพระกถาก็บังโกมสมเลศเสด็จสาธุสาธุ ครับเป็นที่บรมวลฟังแล้วก็ม่วนนะครับกันมหาพลเรื่องป่าไม้เรื่องนกในป่าเรื่องเกี่ยวกับตั้งในป่าเป็นการตี้ตอนผู้พามกำลังจะเข้าไปหาพระเวสสันดรกับครอบครัวเบิ้นเนาะครับกันหน้าซ้ำจะม่วนเลยนี้แห่งนะครับก็ขอกราบใบสาขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ได้มีเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้นะครับคือท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสีครับเจ้าวาดวัดใหม่พัฒนาสำหรับเจ้าภาพนะครับวันนี้ก็มีอยู่สองท่านก็คือแม่ทองศรีอินทวรแล้วก็ครอบครัวของนายดวงทิพย์นางบัวเงินวงสายะของนายดวงทิพย์บัวเงินวงสายะถ้าเปิ้นมาก็ขอเปิ้นเข้ามาเลยถ้าเปิ้นไม่ได้มาตัวแทนของไอ้จรูนเนาะ
ครับแม่ทองศรีเข้าไปประเคนเลยครับเขาแม่ทองศรียกประเคนเลยครับไหวเอาวางบนแต้นนั่นเลยวางบนแต้นนั่นนะเอาหัวไปครบเอาหัวตาทั้งหมดก่อนนะครับเอาประเคนทั้งหมดก่อนเอาต่อกันต่อให้เลยครับแม่ทองศรีถอยมาเลยครับพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมรับฟังก็เตรียมน้ำหยาดเนอะก็เตรียมน้ำหยาดเขาได้ฟังทุกกันได้หยาดน้ำทุกกันนะครับได้ตั้งอกตั้งใจเป็นการสืบชะตาและก็ตามไปหาคนที่ล่วงลับดับขันนะครับอันดับต่อไปก็เชิญรับพรจากท่านอาจารย์ได้เลยนะครับเอาเนาะต่อไปก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพเก่าเจ้าศรัทธารวมจนถึงสมณะศรัทธาถึงไปในและไปนอกตัวซึ่งไปในนั้นก็มีท่านพระครูสถิตสารคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบนะครับเนาะ โดยความเคารพอย่างสูงแล้วก็ตลอดถึงแสดงความนับถือกับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในบริเวณวัดหนองผักขาวที่นี่เจริญสุขเจริญพรกับพี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญสาธุชนคนดีทุกท่านอันมีในดวงทิพย์นางบัวเงินวงสายะพร้อมครอบครัวตลอดถึงแม่ทองศรีอินทวรพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานซึ่งได้ประวรณาได้รับเป็นเจ้าภาพเก่าเจ้าศรัทธากันเทศวันนี้รวมถึงพี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญที่ได้ร่วมกันฟังเทศฟังธรรมมหาจารย์เวทสันดรจดกและร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญกับตั้งท่านพระครูสถิตสารคุณในโอกาสประเพณีตั้งธรรมหลวงเทศมหาจารย์13การในโอกาสบัดนี้เก้ากับผมธรรมภาพก็ขอขอบคุณในเมตตาที่ได้นิมนต์มาเป็นองค์เทศเทศนาธรรมวันนี้ อย่างคราวนี้มา2เนาะธรรมที่จบไปนั้นก็เป็นธรรมชื่อว่ามหาปนก็ยังที่ขอสุขพิธีวิวานะเกี่ยวกับลำดับลำนาซึ่งป่าไม้ต้นไม้ก็ว่านะไม้ไปไม้บอดตาปลายนะว่าตัวตามันโวยหรือลิ้นต้องกราบขออภัยครูบาอาจารย์ผู้รู้ถ้าว่ามันผิดเพี้ยนไปจากชื่อเดิมมันฟ้องแต่ตาไปละปากมันว่าตัวโก้นมันบ่ถูกก็มีอาจจะปิกลืมกับอย่างใดก็บ่ดีจะบอกประตั้งหน้าหมะก็เลยลวดอันใดกี่มันบ่ถูกบ่ต้องก็ขอกราบสุมาภัยจะไปคือเป็นบาปเป็นกรรมก็ได้ลำดับลำนาซึ่งเป็นว่าทำมหาปนนี้เพื่อว่าครูบาอาจารย์นั้นว่ามหาปนตำหายาเป็นว่าคนภายจำได้แนวเป็นยาได้หมดอ่ะกินก็ได้เป็นยาก็ได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นเทศนากิตนาเอาไว้ในธรรมมหาเจตจาดเวสันดอกดอนชาดกตะยะที่อื่นเขาจะบ่มีโอกาสได้ยินได้ฟังจะมีในธรรมมหาจาดเวสันดอนชาดกตะยะไม้ตั้งหลายไม้เก่าไม้เดิมไม้ที่เขาบ่เคยได้ยินไม้ที่เขาบ่รู้จักนกที่เขาบ่เคยได้ยินนกที่เขาบ่รู้จักดอกสัปปะบะดอกมีหันหมดในป่าหิมพานต์รวมไว้ที่ในป่าหิมพานต์หมดซึ่งปู่พราหมณ์เนี่ยต้องการเข้าไปขอเอาเดิมแต่ได้ก็ขอเอากันหาจารีนะเนาะได้เข้าไปขอแต่ไปปะใส่พรานเจตบุตรเพิ่นก็ไปจุเพิ่นไปหลอกเพิ่นจะโดยวิธีใดบ่ว่าจนพราหมณ์เจตบุตรเป็นเชื่อก็เลยบอกหนทางให้ไปอันนี้เพิ่นว่าแสดงว่าปู่พราหมณ์นี่ไม่ใช่ธรรมดานะมันจุได้แบบพระฤาษีบ่
เนาะแสดงว่ามันมีคาถาดีนักแก่ถึงจุถึงหลอกกันได้แต่ก็จะด้วยอันใดบุหัวจะด้วยอาจจะเป็นเทพบุตรเทวดาหักบันดลเข้าหัวใจกับหัวเนาะเพื่อจะได้กำจูพระเวสสันดรให้ได้บรรลุถึงพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ดังพระเวสสันดรได้ปรารถนาเอาไว้จะทำให้เกิดมีเหตุการณ์ที่จะต้องได้ทำบุญให้ทานเป็นครั้งใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วการทำบุญให้ทานในพระพุทธศาสนาเราเนี่ยครูบาอาจารย์นักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นก็เลยยกเอาพญาเวสสันดรชาดกเนี่ยเป็นเยี่ยงอย่างในการทำบุญให้ทานในการสละในการทำบุญให้ทานบางครั้งบางคราวเราว่าสามารถที่ถึงขั้นที่ว่าจะต้องสละซึ่งลูกเมียถึงนั้นขั้นนั้นก็ได้แต่ว่าสละซึ่งความสุขเนาะสละซึ่งความสุขที่มีกับเราอย่างเช่นว่าอากาศเมื่อเจ้าหนาวแต่เดิมจะมาก็ขี้ค้านหนาวแต่บางท่านก็สละมาเมื่อค่ำยามคืนดึกดื่นคืนแค่รับก็อดเอาเนี่ยเป็นมองสละซึ่งความสุขเพราะนั้นอันนี้พระพุทธเจ้าเป็นได้เทศนาไว้แล้วให้เป็นแบบอย่างว่าการทำบุญการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างโพธิสมภารให้กับตัวเก่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายจะต้องผ่านอุปสรรคต้องผ่านการอดทนการอย่างหลายๆอย่างอย่างพระเวสสันดรเนี่ยก็จะเป็นบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเป็นตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยจะต้องผ่านด่านอย่างสปะสปันตันตึงลูกตันตึงเมียตันตึงจ้างซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนแต่มีความสัมพันธ์และเกี่ยวเนื่องในการดำรงชีวิตของพระเวสสันดรหมดยังสละทั้งใดเพราะหวังที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการพระเวสสันดรถึงสละหมดเพราะฉะนั้นเฮานี่ยังบัดเต้าพระเวสสันดรแต่เพราะนั้นสละเล็กๆน้อยๆนี่มาถึงบัดเต้าแต่ได้สละเนาะความสุขอย่างต่างๆที่พอมีพอแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันได้ก็เผื่อแผ่กันไปช่วยเหลือกันไปอันนี้มันถึงบ่เสียหายเป็นไหนวัดวาอารามก็มีการมีงานกับสละกำลังกายกำลังใจเนาะมาช่วยกันกำลังซับห้องเป็นเตื้อตามโอกาสตามเวลาตามอันเหมาะอันควรเพื่อว่าเรามาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันร่วมศาสนาด้วยกันสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาหลวงพ่อท่านพระครูปั้นว่าการตั้งธรรมหลวงนี่มันได้หลายๆอย่างได้ถึงความสามัคคีกันได้หู้ได้หันน้ำจิตน้ำใจกันแต่ที่สำคัญก็คือได้ส่งเสริมลูกพระลูกเนน รุ่นตั้งหลังได้สืบทอดได้ศึกษาห้ามเฮียนต่อบางตนบางองค์กำลังจะหัดเทศกาบางองค์บางตนบางองค์กำลังฝึกกำลังศึกษาพอได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์หลายองค์หลายท่านที่มาเทศอย่างอีได้ยินได้ฟังแล้วก็เขาอาจจะนำไปใช้นำไปประยุกต์นำไปเสริมต่อยอดในการเทศมหาจารย์สืบไปแห่งซึ่งมันจะบาขาดมาหายไปแต่ถ้าเราช่วยกันรักษาอนุรักษ์ไว้มันก็เหมือนเข้าพระเนรเถรน้อยก็จะไม่มีภัยเทศได้ละจะหายไปอย่างศรัทธาเหมือนกันศรัทธาก็จะต้องช่วยกันรักษาถูกพ่องพิษพ่องอาจจะได้บุหะแต่ว่าต้องรักษาไว้ดูแลไว้สืบเจนลูกเจนหลานอย่างเขาพาลูกหลานมาตัวยักษ์เขาก็ได้ซึมซับได้เห็นหูไปในตัวตะกอนหันแม่ก็ดีหันพ่อก็ดีหันอุ้ยก็ดีได้เนี่ยได้ทำอย่างอันเดอร์ได้เห็นหูซึมซับอยู่ในยานในความคิดเขาเวลาเขาไปไปเจอแฮมสเตอร์เนื่องเขาก็สามารถจะดึงเอานะออกมาจะได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์มหาศาลที่หลวงพ่อท่านพระครูก็ดีพี่น้องศรัทธาบ้านหนองผาขาวเอาก็ดีเนี่ยที่ได้ช่วยกันสืบทอดรักษาไว้ก็ขออนุโมทนานั่นในโอกาสบัดนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้กล่าวนำมาแล้วนี้ที่ได้กึศได้ทำได้สร้างร่วมกันในบัดนี้ก็ขอบุญญาบารมีคุณแก้วเจ้าทั้ง3ประการคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่รักษายังระวงคงเขตวัดหนองปลาขาวที่นี้ตลอดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในสงฆ์แห่งธรรมเทศนามหาจารย์เว้นสันดรชาดกที่เราได้ร่วมกันกินกันทานได้ร่วมกันฟังในโอกาสกันละบัดนี้ขอจุงให้มาเป็นเตจะมาเป็นพระวะปัจจัยกำจูให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญมีความร่มเย็นเป็นสุขป
ภายใต้ลมบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญโดยอายุวันนะสุขภละปฏิปันธนสันสมบัติคืดหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอเพื่อได้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการบุญกุศลนี้ก็ขออัญเชิญเทวบุตรเทวดาแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าดินเสื้อวัดเสื้อบาเจ้ากรรมในเวรพวกเกิดไม่เกิดสัมภเวสีทั้งหลายก็ดีสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้าตนเจ้าตัวก็ดีที่ได้ล่วงลับดับขันไปก็ขอบุญกุศลนี้จงได้แผ่ภายเจบุญประหลอดประตึงแก่เขาเจ้าทั้งหลายเพื่อได้มาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลจิมเจ้าสมณะศรัทธาอันมีหลวงพ่อท่านพระครูสติสารคูณพร้อมโดยอันเตวสิทธิโยมเจ้าตนเจ้าองค์และคณะศรัทธากู้เกหะหอเฮือนและอนุโมทนาร่วมบุญกับเจ้าภาพเก่าเจ้าศรัทธาอันมีแม่ทองศรีอินทวรพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานและตนตัวของนายดวงทิพย์นางบัวเงินวงสายะพร้อมครอบครัวที่ได้ร่วมทำบุญในโอกาสประบัดนี้นั้นจุงจักมียะถาวะดิบังหาปุณาปริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปะจันโตปนรโสยะถามณีโชติระโสยะถาจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุครับขอกราบไปสาขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับท่านครูสถาพรพัฒนรังสีเจ้าวาดวัดใหม่พัฒนานะครับเจ้าคณะตำบลยางคามนับไปนับมานี่ดอยหล่อนี่มีองค์เทศนักเนอะนับพอวันนี้ที่ได้มางานเฮานี้7 รูป 7 องค์ที่จะได้มาแสดงนี่นะตั้งแต่ผูกที่1ผูกที่2ผูกที่4ผูกที่6ที่7และยังจะมีผูกสุดท้ายพวกนั้นนะก่อนสุดท้ายผูก12ก็ฮะ13นะครับท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์ท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์นะครับแล้วก็การที่12ตัวนะครับวัดหนองหอพระธิการนิวัตโชติปโลนะครับครับตอนนี้มีเวลาให้พ่อแม่พี่น้องแหม5 นาทีเนอะครับใครจะเข้าห้องน้ำห้องท่าจะไปบิดชิคานก็ขอเชิญก่อนนะครับบิดโงดบิดง่าทีครับถ้าต้องห้องก็ไปทางนอกเนอะมีโรงทานขนมข้าวต้มนี่มีเลยสองไม่มีเงินเนาะตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมออกมายืดเส้นยืดสายกรรมแม่ตำคำมาเองฟังน้ำฟังทำไปม้วนเนาะก็เดี๋ยวจะเป็นการมาทีเนอะจุลปนมหาพลการกุมารบันเนาะการกุมารแล้วก็มาทีก็ในนามของคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดหนองผาขาวต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูสถาพรพัฒนรังสีท่านเจ้าคณะตำบลยางครามเจ้าวาดวัดใหม่พัฒนาเด้อที่ได้โปรดเมตตาได้มาเทศนำเทศธรรมโอ้ยฟังธรรมเปิ้นม่วนฟังอย่างน้ำไหลอีแม่เขาก็เกียมเนื้อเกียมตัวเนื้อองค์เทศต่อไปได้รับเมตตาจากท่านอาจารย์พระครูรัตนวรรณสาธรอาจารย์เจ้าครูบาเจ้าไกลลาภรัตนวรรณโนเมตตาธรรมได้นี่มาถึงแล้วเนอะได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงนะครับเนอะใครไปห้องตองก๋วยเตี๋ยวกาขนมโครกกาเอาไปห้องน้ำห้องท่าแล้วก็เข้ามาสู่ที่เดิมจะได้ฟังน้ำฟังธรรมกันเป็นลำดับต่อไป
วันนี้เป็นวันมหาเทศน์มหาธรรมเนอะญาติโยมปีไหนมีเตื้อเดียวสำหรับในอำเภอป่าซางก็อนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีดังที่อาจารย์ท่านพระครูสถาพรได้ว่าไว้นะการตั้งธรรมหลวงนี้ถึงพร้อมด้วยความสามัคคีเนอะได้ประโยชน์หลายอย่างได้ศึกษาความรู้ตัวได้มีความประโยชน์ในการความสามัคคีตัวแต่ถ้าเรามีความสามัคคีวันนี้เปิ้นร่วมไม้ร่วมมือกันดีเนอะถึง2กันนะกันนาขออนุญาตครับเอาเลยครับขอเชิญเจ้าภาพนะครับเอากันเทศเข้ามาเลยเนาะเจ้าภาพกันเทศในกันนี้เป็นกันปีมะแม่กุมารบันแม่อุ้ยเงินที่พวันบ้านเราปะก๋อยแม่สุธรรมเมฆโพธิบ้านตาไม้แม่ตอมคำมาเปงบ้านหนองผ้าขาวนะครับวันนี้3บ้าน3แม่ แม่อุ้ยเงินแม่สุธรรมแม่ตอมคำเอากันทำมาตั้งที่หน้าธรรมาสได้เลยเนอะคำเดียวจะได้ถวายกับองค์เทศนะครับองค์เทศเพื่อนหันยอดเพื่อให้จะใจดีแหมหน่อย ครับของแม่ตอมคำเอามาแล้วนะครับของแม่ตอมคำมาของแม่อุ้ยสามาแล้วของแม่อุ้ยเงินนี่เป็นหอมปัจจัยมาแล้วต้นถ้าแผงมาได้ก็มาถ้ามันมีก็มาเป็นอย่างครับเปิ้นหอมต้มหอมซองมาแล้วเนาะขอเข้ามานั่งทางในตัวเด้อแม่อุ้ยเงินอาจารย์สุนันท์อาจารย์วัชรีนะครับเข้ามานั่งทางในเวลาถ้าอาจารย์เพิ่นเต้นะครับเขาจะได้เอาฝ้ายนิยมใส่หัวเนาะนั่งนอกคนตั้งนอกผู้ซื้อว่าเขาจะลูกฝ้ายไปหมดแล้วนะครับเอาเข้ามาทางในเพื่อเวลาเพิ่นเต้มันเป็นมันจะมีคาถาตัวสำหรับกันนี้นะครับก็คือพระเวสสันดรกันที่8ชื่อว่ากันกุมารบันมีคาถาอยู่ทั้งหมด101พระคาถาสำหรับท่านผู้ที่เกิดปีนักษัตริย์เกิดปีมะแม่หรือปีแปะนะครับบ้านกำเมืองฮาว่าปีเม็ดจุท่าเจ้าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะครับองค์เทศนาก็คือท่านพระครูรัตนวรรณสาธรนะครับพระครูรัตนวรรณสาธรสำนักปฏิบัติธรรมอุโบสถดอนตองอำเภอปะซางจังหวัดละปูนปะซางนี่ได้เทศอยู่2 องค์บ้านโฮงองค์1ละปูนองค์1ลายปิง7 องค์นะดอยหล่อนี่นักเทศนักเนอครับก็เดี๋ยวเขาจะได้ฟังทางปะซางเขานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าท่านมีต้นเข้ามาแล้วนะครับโดยเฉพาะท่านพระครูรัตนวรรณสาธรนี่นะเพิ่นเคยมาฮ้องขวัญแต่เมื่อผมเกษียณครูละได้10 กว่าปีละ12-13 ปีละตอนนี้เพิ่นก็ยังเสียงดีอยู่นะครับนอกจากผมแล้วก็ยังมีคณะครูแห่งหลายคนนะครับที่เพิ่นได้เกษียณที่โรงเรียนบ้านหนองพระขาวก็ได้ท่านอาจารย์มาฮ้องขวัญคือตลอดนะครับพร้อมแล้วขอไวสากราบนิมนต์ท่านครูรัตนวรรณสาธรได้ไปอ๋อครับสาธุขอบคุณครับตั้งได้รอนี่นักเทศนักเนื้อทานเนอะ ได้นิมนต์มางานนี้7 องค์ 7 รูปเป็นนักเทศจากคลื่นสีขาวนะครับเปิ้นผลิตนักเทศได้นักนะครับเทศม่วนเสียงอดเสียงทนนะครับเทศเป็นกึ่งชั่วโมงปลายนะครับ
ก็เสียงก็ยังบ่หายนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะคนเฒ่าคนแก่เปิ้นออกไปเปลี่ยนอริยบทเพราะฉะนั้นขออนุญาตท่านอาจารย์สักแป๊บหนึ่งนะครับสัก5 นาที10 นาทีตอนนี้คนเฒ่าคนแก่กำลังออกไปเปลี่ยนอริยบทนะครับพระพ่อก็เติมทางใน ครับสำหรับท่านที่มาตั้งหลังที่อยากจะให้ข้าหอมนะครับก็ไปแจ้งความจำนงได้ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์โต๊ะร่วมบริจาคต่างที่พ่อครัวอนันต์ผู้ช่วยวิชาญน้องก้อยป้อรัดรอทานนั่งอยู่ทางด้านหน้าทางเก้าหนุนนะครับหรือว่าท่านยังจะมีโอกาสร่วมปักกับปีเกิดท่านเกิดปีหยังจุธาตุเจ้าปีหยังนะครับก็ไปพอแล้วก็จะเอาเสียบตรงต้นคานั้นก็ได้นะครับแฮมเบิร์ดกันสุดท้ายเขาจะเอามารวมกันนะครับเขาเปิดโอกาสให้ท่านได้ทำถ้าเอามาเดี๋ยวถ้าหรือว่าอมตะเนี่ยปรากฏว่าท่านที่มาที่หลังบ่มีละปีเกิดเปิ้นเก็บไปหมดละอีกก็บ่ได้ทานเนาะเพราะฉะนั้นก็ยังให้โอกาสให้เวลาท่านที่มีความต้องการจะทานอยู่นะครับหรือว่าท่านที่จะร่วมหรือท่านที่บ่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพอย่างนะครับแต่ว่าท่านเกิดในปีนี้ท่านอยากจะร่วมสืบชะตาท่านก็หาได้เนอะได้ลงตังใดนะครับก็เอามาต่อใส่หัวตัวเก่าเนอะเมื่อเวลาตุเจ้าเพิ่นเทศนะครับตอนนี้3ครับกันนี้มี3มีแม่อุ้ยเงินทิพวรรณแม่สุธรรมเมฆโพธิแม่ทอมคำมาเปง3 แม่3 บ้าน ครับแล้วไผ่เกิดปีแปะนะครับไผ่เกิดปีแปะจะมาร่วมสืบชะตาตัวก็ได้เนอะเสาะหาที่นั่งเอาคนเดียวที่มันมีฝ้ายโยงใส่หัวได้นะครับแต่เจ้าลืมบอกก็หามาเริ่มได้เมื่อปีลุงรัตเนี่ยปีงูน้อยเนาะเริ่มปีงูน้อยแต่เจ้าลืมบอกไปแต่เจ้ามาคนนักสูญสารอุ่นอันนะครับก็เลยกึดบัตันแต่ตอนนี้ใครจะร่วมสืบชะตาในปีเกิดของท่านนะครับตอนนี้ปีแปะนะครับปีแปะก็เอาฝ้ายมาเขียนหัวนะครับตอนที่ตุเจ้าเพิ่นเทศเนาะฝ้ายมาเขียนหัวไอ้ไก่สุมาเตอร์ขอชาแก้วน้ำชาฮ้อนๆเอาร้อนที่ชนิดหมาร้องเองเลยนะสุมาเนอะน้ำหมดแล้วไปเอามาเอาตังค์ไปเอาตังค์ที่อาจารย์นันต์ก็ได้ขอเบิกที่อาจารย์นันต์เป็นจะได้พ่อแม่พี่น้องเฮาพิกเข้ามากันแล้วยังครับผมมาตันได้เหลียวพออบต.บันเดือดจะไปฟังอย่างอีหรอผมกับมาตันหันก็นึกว่าเพื่อนมาแล้วกลัวท่านเพิ่นรออีกบ่ได้เนาะท่านที่ไปทางนอกก็เข้ามากันแล้วยังครับเกือบครบแล้วเนาะเกือบครบละก็เดี๋ยวมันจะไปกินเวลาผูกอื่นแถมผูกนี้เมินนะครับผูกนี้เมินเพราะว่าเพิ่นเล่นเสียงกันกุมารบาลกันน้ำตาย้อยนะครับนี่นะเกียมผ้าเจนนาคือดีเนอะเกียมผ้าเจนนาคือดีกันกุมารบาลกันมาซีนี่ครับกันน้ำตาย้อยขอขอบคุณพ่อเลี้ยงสหวันแม่เลี้ยงพัชนีวงสาฟั่น ที่ได้มาร่วมทำบุญตั้งทำหลวงในวันนี้อุตส่าห์ปล่อยลงลายไปนะ นึกว่าหมอหมีเหมามีกันลายอยู่เนอะเอาหูบลุงรัดโชว์ขอบคุณครับสาธุขอบคุณไอ้ไก่เป็นจะได้ครับพร้อมแล้วบอ
ถ้าหากพร้อมแล้วจะได้ไหว้สากราบนิมนต์หลวงพ่อท่านพระครูรัตนวรรณสาธรได้ขึ้นแต่นแก้วธรรมาสแก้วเทศนาให้กับญาติโยมได้รับฟังนะครับในกันกุมารบันกันที่8กันนี้มีพระคาถาถึง101พระคาถานะครับไหว้สากราบนิมนต์หลวงพ่อเลยครับแม่อุ้ยเงินลูกได้ก่อนแม่อุ้ยเงินลูกมาได้เนาะก็ขออนุญาตให้อาจารย์สุนันท์เป็นตัวแทนหมู่เฮาเนาะได้จุดเทียนส่องธรรมนะครับขอเรียนเชิญนะครับยังสองกุมารบ่ไว้เต้าก็มาจกใจให้เป็นตานแผ่นดินดานอันนั้นก็ป้อมาแม่ปลองสนันกองเนืองนาเวทสันตะละตันเต้าก็มาตอดพระเนตรนอเลงนายังสัพพัญญูตัญญาณเลิศแล้วเต้าก็มากำเอาสองแขนนอแก้วหยาดน้ำแล้วเตตันบัดนี้ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระผู้ตนพันเพวขึ้นนั่งธรรมาสแก้วนิดนั่งแล้วเตสแนธรรมสาธุธรรมังอนุกรรมปิมังปลัดชังลาธนังกโลมาโย
โมราสธาตังตังเด็กยิงใจถัดลำแล้วแถวเท้าตังปอกและแม่ออกกะโอกามานิดนั่งเฝ้าอยู่เด้อฟังเปิดจากมาฟังอาตมาจากกดกาวใครเฮอแจ้งทีเด้อฟังโมราสธาปีก็เอากันเป็นกมาขอปออาจารย์เปิ้นมาราธนากุมารบันกันยอดซอยแล้วได้ไปนิมนต์อาตมามอนมาเป็นองค์เตศและนอเดินธรรมหาวยังมาดูเกิดยากหัวอกก็ปอตีบใจตากึดยากจากเตสนาธรรมไปแถมปางหลังและบาดหน้าหูตาของอาตมามอนมันก็บอดตันเนิน
ก็สัมว่าบ่ปดีละบำเฮามันก็มาเกี่ยวข้องเสียงของอาตมามอนนั้นก็บ่ปวรใหญ่เมื่ออาตมาได้จักมีภัยในเล่าเขาจะมาฟังอาตมาก็มาจนใจฝืดนาดจัดบ่จางเตดและนอดทำสามว่าปอกอาจตันก็มาวนวานเสียงหวานบ่ใจน้อยฟังเสียงป้อนนานอาจารย์นี้เสียงเปิ้นก็มาหวานเหมือนน้ำตาลอ้อยฟังดูก็มาหิ่งห้อยปูนดีงอมและนอดีงันเมื่ออาตมานี้นั้นได้ฟังเสียงป้อนนานอาจารย์เปิ้นมาราธนาหัวอกก็มาตันตีบแน่นเพราะว่าเสียงของอาตมามอนมันบ่ปอดังฟังบ่ปอม่วนเหมือนเสียงปออาจารย์ที่เปิ้นมาราธนาธรรมแต่กี้อาตมามอนก็ขออภัย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยจะโกเปียโจตาปัสเสนาคติมาเกนาคตวาญาวาจตุรัสสะบุคารานิติลังปัตวาจินเตสัทธวะวังลาโสตุจานาสปุเรสัตตังหลายอาสมโมอันว่าอาสลมโบสแห่งพญาเวสันตาลาอันไก่มาลาได้เต่าได้จูจากกาพรามันก็เที่ยวไปโดยหนทางอันไก่อันเจ้าอาจุตาลาสีใสหากบอกเสียงตุขอเคียงต่างอาทิเต่านั้นแล้วมันก็ไปถึงฝั่งแก้วโบคารานีอันมีสีแจงจตุรัสเสมอกันมันก็ลำเปิงในใจว่าอัจฉริยะวันนี้ก็หากเป็นกาละอันคำตะวันทุกตามลับโดยไปโออันว่านังแก้วลาจามาเทียนเป็นแม่สองสลีปีน้องจังมาแห่งห้องศาลาจะเลมาตุกามโมนามาชื่ออันว่ามาตุกามผู้หญิงตั้งหลายนิเตียนยอมมีกรรมนีบรุติสารตานยอมว่าบันดาลหายจากลาภแห่งยาโจกวันนี้พวกคนขอตั้งได้เสวาในวันบุกเจ้านางหนุ่มนาวราชมาเทียนเป็นแม่ทรงสลีเดินกว่าในดาวป่าดงไผ่กูก็แยกเข้าไปสู่ที่เต้าเวสสันดรจึกวิงวอนคูเอาลูกแก้วกันได้แล้วก็จากลีบและนอดไปแต่อันนางบัดที่บ่มารอดจังนำเจ้ายอดนิปัญจเลอัฏฐวิทุระโตเมื่อนั้นพรามจริงว่าขึ้นสูงดอ
ก้อยอยู่พรามดาวปูดันนอนบนหินผาปอนมามุนเป็นที่สนุกอุ่นนอกกลางคือเล่นน้ำต่างปานาราติงในกลางคืนมารอดนางแก้วยอดกันยานอนในศาลางานลูกน้อยเมื่อยามเดือกะกนอกกลางคืนนางมาที่ยืนฝันหลากนิมิตหากคุณกวมเอโกโพเลโสนางก็ฝันว่ายังมีใจผู้หนึ่งดำเนื้อมันกำเหมือนมีเข้ามาสู่โกดีกราดนุ่งงมผ้ายอมฝ่านอสองเพื่อนนึ่งนุ่งไปไหนเพื่อนนึ่งสบายไปนอกตัดดอกไม้แดงส่องหูพอเล็งดูหยาบมือเดินดาบเลื่อมมาบแกนนาตาเข้ามาสู่ศาลานางก็มากำราบนางแก้วแม่มาดีลาก็มาหยาบเอาเกศีหมวดเราจักเอาตังอาตาโอนอนไงแล้วก็มาควักเอาตาแม่นางตั้งกูก็มาตาเอาสองแขนนางแก้วนี้กว่าควันฝ่าเอาหัวอกมันป่องจังโจกเอาหัวใจนางพาเสิดนางก็มาร้องให้เกิดเตียงกันมันถือเอาวัตถุตั้งหลายได้แล้วยามเลือดนางแก้วพงไหลตกมันก็โยกเอาแขนนางงามติ้วกว่าเข้าป่าไม้นอดงปันจะแลสาปาโปจิตวานางมาที่ยังบอดตันเจินนางแก้วตื่นกระจังนางบอกเกยฝันนั้นหลากนางตุกใจมากนักหนานางพญาก็คัน
ใจว่าโอ้ยกำฟันอันนี้น้อมก็มาเป็นนันอย่าเป็นบาปร้ายนักหนานางพญาคนิ่งใจรู้รอดถึงเต้ายอดโพธามว่ากรรมฝันอันนี้นาภัยป้อยจักแก่โอที่แต่แก่กุณังนี่จะปันดังโกจะกลัวรอดภัยบ่หูเต้ายอดเวทสันตรานางจริงลูกจากตีนอนตนมาแล้วห่มผ้าลูกแก้วบัวจริงไปสู่พระเวทสันดรไว้เวียงยามสงัดเตียงกานางพญาก็ไปยืนตีต่อยตีเป็นประตูสัลาเพื่อสัญญาเต้าตื่นเพื่อใครรู้แจ้งชื่นยังกำฟันนั่นแลมหาสัตว์ตนว่าพระมหาสัตว์เจ้าอันถูกเฝ้าภาวนาได้ยินเสียงประตูศาลาดังกะกุกะกากยินเสียงหลักแต่นักงานพระมากษัตริย์ราตนยิงเต้าจริงพิจารณาดูว่าภัยมาต่อยประตูโกนิจาพิว่าพี่ก็ลังต่อยไปบนกันว่าคนก็ลังต่อยตามมาสัตลิชันก็ลังต่อยไปตามเจ้าก็พระมหูว่าเป็นเสียงคนหรือนอตัดสะพนจริงจริงเอิญเล่าภัยมาต่อยประตูหงโกนิจามตาอพินเมื่อเข้ามาเมื่อนั้นนางมัทธิราชก็ขันตอบว่าข้ามมาที่มาแลพันเนื้อหัวเมื่อนั้นนะพระจอมเงาจะจิ้มเจ้าหนอ
ว่าพัตติดูการนังมาทีแต่วันหัวตีที่เรามาบวชสังพระมวดภาวนากุปีก็ยังกรรมกติกาทุกสิ่งนางน้องมิ่งจำเอาบัดนี้นางนงเราปล่อยมาสู่ที่อยู่แห่งห้องกุศลมีกาวานนางมามังกรรมกาติกาเสียแล้วโอนางแก้วจริงว่ามาแล้วมาทีจริงไว้พระบาทให้ผัวตนว่าข้าแด่พระนอตัสสะปุณเป็นนะเจ้าข้าหมอนน้อยเข้ามาสู่ศาลาบ่ใจว่าจังมาแฝงตนเหื่อมข้างกับพาเจ้าอาจารย์เบือกตัวงามโดยกิเลสกามจ้องจากแต่ขันฟันไล่นักแก่แต่เดียนข้ามัดที่ฟันหลากนิมิตหักปูนนักวัจจักมาหาพระเนื้อหัวเก่าแก่โอติเตสัสดีข้ามาที่มาพิษเมื่อเพื่อว่าข้าฝันลายเมื่อกลางคืนนี้แลนะเตนะหิเมื่อนั้นพระมหาสัจเจ้าจริงถามนางนอนเอาฝันว่าฉันใดนั้นจุงแก้ขันแต่ไปนอกที่ข้างขอกสาลาปุนเตนางมาที่จริงเล่านิมิตเก่าอันตนนับแก่พระนักธรรมนางเก่าพระเจียงเจ้านอฟังดูนั่นแลเมื่อนั้นพระมหาสัจเจ้าจริงถือเอานิมิตกำปั้นเจ้าก็หักไปตันรอดโดยพญายอดเมธีอันว่าตานปารมีจังบระมวลแก่โกตในดันดาหิมาปานีแลวันผูกเจ้ารอยวายาจุกยังเข้ามาขอ
เอาลูกแก้วตั้งสูงปึงมีจะแลการเต้าแขวดโกดหมายโลแล้วต้นแก้วจริงแค่นี้ใจว่ากูจากเหล่ารมนางหนุ่มนาวลาจะมาทิ้งคืนดีเมื่อก่อนแล้วสู่ลูกแก้วตั้งสูก่อนเติบพระมาสัตเจ้าลำเปิงดังนี้แล้วต้นแก้วจริงเล่าลมนางว่าดูนางมาตีเมื่อก่อนนางเคยนอนบนตีนอนนั้นสะอาดดูสีวิราชเรื่องไรเจือไปโดยศาสตร์อ่อนแลตั้งพาพรโกดเจ้าสลีนงแล้วนาดนองถ้ารงเครื่องยองยอมยังขันกุยกินอาหารหลายหลากตั้งจินปามากนอมาใส่ผ้าจันทร์คำแดงแป้งกาบัดนี้นางแม่มาอยู่ป่าไม้กลางโนดแม่ก็มาทารงนั่งเสือลายสนทีบนอนเหนือตีนอดินได้ก็มาตุกเหลือลาเดือดไม่กินลูกไม่ใส่เนื้อต้องนอนเนื้อดินได้บ่มีศาสตร์ใบไม้ลาดและลองก็มาต่างหมอนสอดเกล้าก็มาเป็นตุกแล้วจิ้มเจ้ามาที่ลอยว่าธาตุนางความเขือกอารมณ์เลือกนอปูนนากูแม่ยามัวโศกเศร้าจงไปนอนกับลูกเต้าสองพระมหาสัตว์เจ้าเล่ารมนางดังนี้แล้วก็ทรงให้นางแก้วขึ้นสู่สาลาดังเก่าหันและสาวิภาตาในเมื่อกลางคืน
นันนาไก่ลุงสายฟ้าพุ่งขึ้นแม่นางพญากอมมากะตำวัดปฏิบัติกวาดเพวอาสาลมสาลาแล้วก็แต่งได้ยังน้ำกินและน้ำมาเจอตั้งมือสีฟันและน้ำสวยนาฮือพระมหาสัจเจ้าแล้วก็เอาสร้างลูกแก้วหลากแหลงดังดูตานังก็จิ้งเจียนจากกระหม่อมเจ้าแม่ตั้งสองวาสลีปัวตองเฮ้ยลูกรักแม่คืนนี้แม่ฝันไล่เต็ดเดียสองสลีลูกเต้าจุงอยู่กับปอดเจ้าอย่าได้นอกกายนะลูกใส่ใจอย่าได้ประมาทจุงเล่นอยู่ไกลพระบาทไทยละสีเตวาอันแล้วนางแก้วก็อุ้มเอาสองลูกแก้วแห่งตนไปฝากกับพระตาปุณสองเชียงเจ้านั่งอยู่เฝ้าพระวันนางก็จินเจียนนะเจ้าถึงพระบาทเจ้าอย่าได้ประมาทในลูกแก้วสองล้านางก็สั่งพญาแล้วนางแก้วก็ถือเอายังเสียมกันเล่าบ้องจอดกระซาหัวรอดสดโดยกันแล้วก็หนีเข้าไปป่าไม้นางก็มาเงียนห้องให้และนอนนี่ป้าน้ำตาลายจากเบานางแม่ก็ให้เข้าสู่ป่าดงไว้นั่นแหละตานตาโจเจ้าก็ในการอันจูจากกาพรามผู้เฒ่าตื่นลูกเจ้ากินง่ายมันก็สบายทงห่อข้าวคมเต้าพรามเท่าก้อยนอนลงมานี่เสียจากปากทำกินน้ำอิ่มนอเปียงอาจมันก็
ขันนิ่งใจหูว่าลูกเล่นนางเต้านอเตวีจากนี้เข้าสู่ป่าแล้วลาลูกแก้วอยู่สันหันเลมันก็เตียวไปโดยมากกาอันใหญ่พรามเท่าก็ก้อยไตไปตามเข้าสู่อารามป่าไม้ตีปรังเงาไทยโยกาตามธรรมวันนั้นและตั้งสุดตัวมหาสัตว์นั้นมหาสัตว์เจ้าได้ยินพรามเท่าเก่าขอเตือนพระก็มีใจบานจมจืนใจต้องตื่นดีเหมือนดังตันเศรษฐีผู้มีใจศรัทธาใจประทิฐานตั้งไว้ยังกำปั้นในมือคนนั้นตกไหลมันก็ได้ก็รู้วัดนอยินยังว่าตาปะปะนอกิริปาก็จักฮือไหววันสนันกองนอไปมาภิกขเวโดการาภิกขุตั้งหลายในเมื่อพญาเวสสันตราราตนเป็นเจราราชามีศรัทธาเลิศแล้วจริงได้ฮือลูกแก้วเป็นต้นพระผู้บานโศกเศร้าร้องให้เข้าสู่ศาลากวนกาโสดการุณามากนักพระมหาสัจเจ้าก็รู้ลำมาให้นอนเห็นลนว่าโอ้ยก็มาอินดูสองกุมันนะเจ้าพ่อกุงเลี้ยวก็ปารมีธรรมบัดนี้พรามใจดำมากรรมจัดตนเป็นดังข้าเก่าใจเกิดกลางมันบัดนี้ตะวันก็มาลงเล่นกากาศนะก้อยลงแรงสองนอปิงแป้งอยากเข้าภายแล้ว
ปล่อยจังมาปันเขาให้ลูกเต้ากูกินนี่แหละจันน้อยน้อกาลาปางนี้นาก็มาเป็นกาละอันค่ำตะวันตุกตามรับน้อยไปแล้วสองลูกแก้วตั้งกูจากร้องให้เข้าสู่นอคุณได้ว่าพ่อแม่จอมใจออกเจ้าเบื่อข้าอยากกินข้าวนักดิลีวันนั้นนาบุการะคนใดจึกมีภัยอินดูลูกเต้าจังมีภัยเล่ามาปันเข้าใส่มือขวาจึกมีภัยมาบิดป่าใส่มือซ้ายจากเรียกลูกเอ้ยไอ้ปอว่ามาว่าอันจันดูกราจาลิปีไอวันนี้ขอร้ายก็มาถูกต้องตนราพามันดาก็มายำคำเตียวเกี่ยวคำปนเวลาแม่ลอยก็ว่ามาคงควายหาดใดยังลูกไม่อยากเลือมมาอันจะพรำปลาก็มาตีไปใจเข้าป่าไม้นอนดงนาแม่พญาบ่ฮู้ได้เต้าว่าคงควายหาลูกไม้ดังจุบวันขอแม่เจ้ามาตันยำคำเกี่ยวคำโดยเวลานี้เตอของอันใดอันแม่ใดคือว่าลูกไม่แล้วว่ามันมาปั่นรำพูดเฮาอันอยากเข้าเล่าล้อมมาเจอเติมการว่ามันได้กินอิ่มแล้วก็บ่ลังจากว่าบุกตีลูกแก้วแม่ไปปันจะเลสุนาจันวันโนปาตาบัดนี้ตินเพื่อข้าก็ป้องตั้งกูเจ็บเลือดอยู่นอไปในพรามจันไรจงกว่าเข้าป่าไม้ไปปันเจเลนาสุจันนาวัตโนปัตตาปารังตารติพรามโนเอติตา
ทาวิลาปังสุกุมาโลมาตาเกตินุภิกขเวดุกัลลาภิกโคตั้งหลายนิยายอันนี้จะกล่าวถึงสองเจ้ากุมารอันพระมาเท่าที่ความบันนี้พระเจ้าก็ติเจ้าโลกลักเข้าสู่ป่าไม้นอไปเอติอุตตะปะกาเลนะก็มีโดยนิยมระการดังกล่าวมานี้แล้วกุมาลปะปังเนติตังกิญาสังวันนานาวิเศษจะห้องเหตุยังกุมระบันอันระดับระดาไปโดยกถาวใดน้อยหนึ่งกถาก็บังกมสมเร็จเสด็จสาธุสาธุสาธุครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้รับฟังพระธรรมเทศนากันนี้เป็นกันที่8กันกุมารบันนะครับกันที่8มีพระคาถา101คาถานะครับองค์แสดงก็คือท่านพระครูรัตนวรรณสาธรนะครับสำนักปฏิบัติธรรมอุโบสถดอนตองอำเภอประสางจังหวัดลำพูนตอนนี้ได้แสดงพระธรรมเทศนาจบแล้วนะครับเจ้าภาพเขาก็มีแม่อุ้ยเงินทิพวรรณแม่สุธรรมเมฆภูธิแม่ต่อมคำมาเป็งขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านนะครับเข้าไปประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมได้องค์เทศนะครับท่านตุบี1ครับคือซองนะอาจารย์ลาเลยประเคนซองมานั่งเลยค่ะมานั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยเนาะเชิญนั่งเลยครับต่อไปก็เตรียมน้ำยานะครับตั้งอกตั้งใจรับพรแล้วก็หยาดน้ำหมายทานตามความตั้งใจของเราเนาะ
เอวังหนตุสัมปติสามิอิตังโอมตุปุปาราจาวัตตุตาเนนะมหาเวสสันตลาตาเนอเวจาดีแลอัจจนัยวันดีก็ว่าเป็นวันดีบัดนี้หมายมีตนตัวแม่อุ้ยเงินทิพย์วันบรรเลาปักกอยเป็นเก้าเป็นประธานแม่อุ้ยสุธรรมเมฆโพธิและแม่ต่อมคำมาเป่งบ่มกันโดยลูกเต้าเล่าลานเลนและมูลสดาเราเจ้าขาดทั้งหลายกับปากันสรงคงควายตุกแต่งน้อมนำมามีตยาวัตตุตานทั้งหลายมอนปุ่งนี้ มารับปนาลายเป็นตาหนึ่งเติงในพระแก้วเจ้าทั้งสามอาการว่าสันนิเตดีลีแม่นกรรมกรรมาธนามีน้อยมากด้วยประการสันใดสมีสันตุจุงใดปันุดมสมฤทธิทุนยังทุกประการนั้นจุงจังมียะถาวาริวังอาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติชิตังปริตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโนปนรสโสยถามณิโสติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะตันตรายโยสุขีติกาโยโกภวะอภิวาตานาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวดันติอายุวันโนสุขังปรังมหาเวสสันตละตานังนิปานังปรมังสุขังสาธุสาธุสาธุครับขอกราบใบสาขอบพระคุณหลวงพ่อที่ได้มีเมตตาธรรมมาแสดงธรรมในวันนี้นะครับครับขโยมเข้ามาเนาะเข้ามาเก็บสังเนอะครับเราก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในกันที่9ต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยนะครับในกันที่9ขโยมมารับสั่งตีด้านหลังก็ได้ครับด้านหลังศาลาอ้อมด้านหลังสะดวกกว่าเนาะครับเดี๋ยวจะยกไปด้านหลังเนาะครับผมครับสำหรับเจ้าภาพกันที่9เป็นปีวอกกันมัตสีพ่อทองดีแม่สุพินชัยวงศ์นะครับเป็นเจ้าภาพก็เอาสั่งกันเทศเข้ามาเลยนะครับตอนนี้องค์เทศมาถึงแล้วนะครับก็คือท่านพระครูพิจิตรสรการนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะครับได้มีเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนากันทวนเก้ากันมัดสีกันน้ำตาย้อยตะกี้เกือบย้อยละตะกี้การต่อไปนี้นี่ย้อยแน่เตรียมผ้าเช็ดหน้าไปตัวครับกันที่9นะครับพ่อทองดีแม่สุพินชัยวงศ์นะครับครับในโอกาสนี้ขอไว้สากราบอาราธนาท่านพระครูพิจิตรสรการนะครับได้ขึ้นธรรมาสน์แก้วเพื่อแสดงพระธรรมเทศนาการมัดสีให้กับญาติโยมที่มานั่งรอฟังครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าภาพนะครับขอนั่งใกล้ๆเส้นฝ้ายเส้นไหมเนอะเพื่อจะได้เจาะใส่หัวใส่เก้าเมื่อเป็นเตะทำนะครับการมาซีนี่ก็พ่อทองดีแม่สุพินชัยวงศ์ตอนนี้องค์เทศเข้าทำธุระส่วนตัวแป๊บนึงนะครับของศรัทธาเฮาบ่มีการพักแล้วเนอะเพื่อพักไปหลายรอบละ รอบนี้ยาวบ่พักแล้วนะครับ
พี่เลี้ยงก็ส่งน้ำส่งข้าวมาเถอะเนอะ พี่เลี้ยงที่อยู่ทางนอกนะครับ ช่วงนี้จะมีขนมมีของว่างอะไรอย่างก็ส่งเข้ามาทางในเนอะรอบนี้มือออกไปละมันจะช้าตอนนี้เลยเวลามา5 นาทีละนะครับ15 นาทีแล้วกะไม่ใช่5 นาทีเนาะถามเวลาต้อง16:30 นาทีแหมกันก็17:30 นาทีสองกันนี้จะยาวนะครับกันกุมารบันกับกันมัสสีเนี่ยจะยาวเสียงก็เริ่มแห้งเริ่มหายไปแล้วการป้ออาจารย์เสียงม้วนอยู่เนาะ นะครับคนเฒ่าคนแก่ที่ออกไปทำธุระข้างนอกนะครับก็เข้ามาทางในเนอะขันลูกหลานที่อยู่ข้างนอกว่าอุ้ยไม่ได้กินข้าวกินน้ำก็ส่งเข้ามาตอนนี้เขาจะเตะต่อไปเลยนะครับจะเตะต่อไปเลยมาพักละครับขอกราบไหว้สาธุพระครูวิจิตรสรการนะครับได้ขึ้นธรรมะแก้วเปิดเพลงแสดงพระธรรมเทศนาให้กับญาติโยมนะครับได้รับฟังเป็นบุญหูบุญตาให้คำกองหาหลายปีแล้วไม่ได้ฟัง เคยมาแสดงเตือนหนึ่งครับโอ้เสียงม่วนนะครับเขาเจอพ่อจ่าเลยครับอ๋อเดี๋ยวขอเจอพ่อทองดีชัยวงศ์นะครับได้จุดเทียนส่องธรรมนะครับญาติโยมพ่อแม่พี่น้องเป็นการเตรียมตัวเนอพนมมือนะครับมาที่แม่มาที่วอนกันทุวันก้าวจะถึงนางนอนเนาแม่วิ่งวอนเหตุว่านางเสาะหายังสองนอผู้ทนแม่ลาใจแม่จะขาดเมื่อมนปอสลบเตบตนลงนอนตีจิ้มใกล้พระบาทไทยเวทสารดอนนางก็แม่สลบมือมอนตายไปน้อยนึงแล้วนางก็ได้ยินผัวห้องอยู่เจ้าเจ้ามาที่น้องแก้วก็จริงได้สติจื่นและแม่นับกะถาว่าได้90 บาทผู้ค่าน้อยขอลาทนาฟังขอจะไปว่า
ผู้ข้าขับนาจำขอฟังละบำธรรมกับตันอย่าสักน้อยศรัทธาผู้ข้ายิ่งจะให้ใหญ่น้อยจะก้อยคลาบท่าโนดาฟังสาธุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจฉังอลาธนังกะโลมาโสฟังลาฟังลาตานตังลาตังยิ่งใจใหญ่น้อยเตมานั่งยังใหญ่เลียบแม่ลอยกูหนุ่มน้อยยิ่งใจศรัทธาวันนี้เปิ้นมานักเปิ้นมาหลายตึงยิงตึงใจถ้าลามแล้วตึงหนุ่มและตึงเท่าพ้องก็มาควายลางพ้องก็มาแต่เจ้ามาคุเข่าไว้นั่งฟังธรรมศรัทธาวัดหนองพระข่าววันนี้หันแล้วปอกตีบใจตาเปิ้นมาฟังธรรมหลายอยู่บ้านน้อยยังมาคอยศรัทธาเปิ้นมาจะเป็นหลายลอยนั่งเป็นถ้อยอยู่ได้ฟังจับหลางวัดนั้นบัดใจเล่าหน้าจะควานมีกะองค์เตศกับปู่จาน2-3 คนฟังเหียเต้าอันลางพ่องเตศทำไปลุกหนีกำคนปบอกค้างวัดนี้ป้นช่วยเสริมช่วยสร้างศาสนาให้อยู่อย่าเลย
ธาที่มาฟังธรรมวันนี้ปิกไปแล้วหายเจ็บตั้งนอกและเจ็บใจเจ็บไปในตุนตัวแห่งเจ้าสัพพะเคราะห์ปะภัยตั้งหลายนี้แล้วหายจากสถานหนุ่มเท่ากูคนสัพพะว่าเจ็บแข้งเจ็บขาเมาหัวเป็นความดันตามืดตามัวสวามเหนือสวามใต้สัพพะโลกเคาะงาละหายจากศรัทธาในอยู่เยืนยาวมีใจจุกเย้ากูตนโตตนตัวกำจุศาสนาพระพุทธเจ้าได้มั่งมุนตุนนาตาทลาเข้าสู่เวียงแก้วยอดมาเนลาปานเล่นะเครื่องเสียงใครคุ้มขอหันมอนิเตอร์เข้ามานิดหน่อยนะหันมอนิเตอร์เข้ามาหน่อยนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังปานันตังลัญญามังหาปัทวิงอุนันเตตวาพัมมานาสปิญญาปุติสุตินเนสุญญาวาพัมมันโลกาเอกกังโกลาลังจะตังเอาสิลัมดับธรรมันเตสุดนามาถึงมาเทกันทวนเก่าอันพระพุทธเจ้าหากเทศนาเมื่อส่วนว่าพระญาสัพพัญโยตัญญานันใดงานพระสืดนันโปติสัจเจ้าตนลำเลิศหากพาท่านแหงเอาเล่มมีดังอันปิญญามปุติสุตินเนสุเมื่อพญาเวสสันตลาตุนผ่านเพวพ
ภาษาเธอลูกเกี่ยวเป็นตาเล็บมีดังอันมังหาปาทวีงานว่าแผ่นพระสุธาอันนาสังขายาวันใด240,000 โยจันนางกานันอุนันเตตัวกว่าความเขือบล้นไว้วันคนไปมาเฮกังโกลาลังเป็นโกลาหุ่นงานหนึ่งงานเดียวยาวามพลัมมาโลกาทลาบต่อเต้าถึงพรหมมาโลกจะต่างเงาสิก็เกิดมีปัทวีไหววังวานด้วยงานเฮือลูกรังอังกาลานเป็นตานพระมานาสแก่พระมานาจนาผู้เท่าวันคุมเต้าข้าววิญญาหิมาวันตาวาเสนุติวันตาโยติสังพมัตโนนิยมนานังตังเวลาปังสุตตัวมันตาเยงสู้ส่วนวาเทวดาตังหลายมวลหมู่อันทวนแน่อยู่ป่าไม้มาปานสุดตัวได้ยินเสียงสานแหบไพ่แห่งแก้วแก่นไทยสองสาลีกวันพาดีมีมากเทวันดาจิงออกปากจากกันว่าดังนี้ไม่ว่านางลาจามาตีตุนหนุ่มเนาสัตว์เข้ามาสู่ศาลาเมื่อยามวันดังอันหลอนบองหันสองโสพันพี่น้องในแห่งห้องศาลานางพัดยาก็ยังไงทำมาเล่ากานางรู้เล่าว่าพาลุงเต้าเป็นตานางก่อนจังแล่นไปตามรอยตีนนั้นใหญ่งานนาน้อยข้าคอยเล่นไปหานางพัญญาก่อนจังได้ลำบากสาวเว้ยทุกยากเหลือใจทิ้นแลอันดาเตดาโยเทวบุตตาสาธุเตตาสังเทวตานังปฏิริตัวสิงหาเปียคาเทปิเนตัวงากันตัวตัสสะเมนามาเกปฏิปาติญาปาจิงสุเมื่อนานเทวบุตรตั้งสามก็รับกรรมงามแห่งเทวดาตั้งหลายวาสาธุดีและวางอันเลวก็ไปเนลมิตเป็นแต่ดีเลคือว่าตนหนึ่งเป็นดังราชสีมีอำนาจตนหนึ่งเป็นดังเสือโคร่งอ้างอาจเอาโคนและตนหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองยนต์ไรภาพตัวกาหยาบหรือเรื่องไฟนุ่นเนืองไขว่คว้างทัดตีข้างหุ่นตางอันนางชักเตียวตองเพื่อบอกคือนางเมนาตาลองต้องเตียวมานั้นก็มีแลมาเตปิโคส่วนว่านางราชมาเต
ลาสินีเหยาวยอดนางคานิงลอนกำฝันปุณนาสาจันเป็นโตดฝันลายสุดแต่ดีเลวักวันกูลาชามาตีหาใดยังลูกไม่และหัวมันโกจักพลันเมื่อสู่ในแก้วกูสาลาจะเล็ดนางเอกายาโนยกับปาโทภาลาโซพาจาปันสานโตงันยังมากังนาปาสติมีเยนาคัดใส่ยังงันว่าหนต่างเที่ยวล้อมห้วยลิงเหี่ยวจันผู้ผ่าตันจอมเฟตั้งตืบแนบเขาโคตรปิ่นลอมโคตรไปยากมีตังหลากไม้ไฟคือมีตังน้ำฟองลาล้อมห้วยหาดปลาคมมีตังก้อนยินโคมกิ่งเกืองได้เงาไม้เต้าเป็นเปื้อนเป็นเล้งอย่างสากแก้งเตี้ยวมึนต่างเส้นอื่นก็บอกมีพอวางกีเลวงพุทธหุ่นต่างกดกดนานลอดเกี่ยวสนสอดกล่าวไกลหนต่างใดจักเมื่อมอเข้าใกล้ลอดต่อสาลานี้แหละจากวันกูนามาสการไว้วอนวานอนเนื้อคบด้วยพาญาเนื้อตั้งหลายเฮือนทลายย้ายฟีปึงสันนี้เลวนางแก้วจิงกล่าวการทาว่ามีกานามาตุลาจาโนกานุนาสามิงมาภาลาธรรมเมนาภาทะโลโหธรรมกังเมเตญาเจโตดังนี้วันดุลาพญาเนื้อตั้งลายกล่าวไว้น้อมเจ้าตั้งสามันมีตัวเติบงามและแรงใหญ่เฝ้าแฝงไฟดงกวางจูงเงินดูนางนอนเนางานเป็นน้องแง่งสู่เจ้าเจอมาที่เจ้าตั้งหลายงานมีกำลังแรงดียิ่งกว่าจางในปากกว้างยิ้มมาปานดำเมนานโดยหลวงธรรมทวนที่สู่เจ้าตั้งหลายจุงเป็นพี่น้องแห่งกูนางมักกังคาก็ขออุ่นต่างอยู่จัดจงขอปล่อยน้องแม่หญิงเดียวเพื่อจะหนตั้งเตียวแก่ข้าหันไข่มือหันหน้าลูกกำมาพาหากวอนเมื่อ เ
ดติตาโยเทวบุตตาเวลายังโอโลเกตวาเมื่อนั้นเทวบุตรสามตนเวเศษยังข้านก็เล็งดูเวลาการแจ้งส่องจริงแปลงจ้องหนตางเงินนางลาจามตีมาสู่ในแก้วกุศลาวานันเลลาจาพุติส่วนว่านางลาจามันเดสาลีแก่นไทยนางก็ลองลำให้แล่นไปปันด้วยลักษมีพระจันทร์เหลืองไหลใสส่องอันนางเต้าต้องเตียวแห่ยังส่องโศกบ่เวนเกยแล่นเล่นแต่ตินใดนางก็เล่นไปหาสาสาวเป็นต้นว่าไตลุ่มไม่จุมปูนางก้มไปดูตุกสาหลอกที่ข้างขอกงาสาลุมลิมจุมคมแลลงน้ำที่ไกลกำบุครานีตาน้ำนาตีห้วยหากทุกตีตาผิวพาลมยอมคาเครือคุ้มต้องห้วยลุ่มแลบนดอยนางก็ไปก้อยลอดเลวก็บังหันลูกแก้วแม่ตังได้แม่นลมไม้ปูสไลและลมไม้นิโครดลมไม้แก้วโกดตัดการนางก็เอาตนไปจุกยืนจำทุกที่นางก็ไปควีเล็งหาก็บังหันสองโบตาแก่นไทยนางก็ร้องลำให้เข้าไปสู่ยังที่อยู่เวสสันดรวันนั้นแลนาถามหาสัตโตสวนหัดยาวจากกำลามนางพระญาเพื่อหือไงเสียยังกำสีเนงแงอันใหญ่เต้ากระตันไฟใส่เป็นกระทาวานุนามันเทวาลาลุหาลาจาพุติยาสาสิเนปาตุกตาสิงอุนเจกิมิตังสมากตาดังเนวานุลาลาจาตินี่ไปป่าแต่เจ้าเตียวไตเต้าลาตนเดียวนั่งจิงเขียวมาคำตะวันตกต่ำปนเวลาดังกูปีจากพิจารณาดูนี่สูนหลังเป็นต้นแก่มึงนางหลอนวันนางไปเอวจันลานเดินกลางป่าไม้จะใจอยู่คนเดียวในภายเขียวในปูดอนมีตังทิพญาทอนและวันนี้จรเรือเล่ลอยว่านางไปเล่นจูแกลาสีลอยว่านางนี่นาบ่เน่งนาคืดลอดจุงใจจอดนั้นได้คือใส่ใจล้วนลืมรู้มัวไปเล่นจูลวดลืมผัวสนุกสมนัววอนวิ่งคำแล้วจริงดามาผู้ใดน่าจังจีตูดแก่มึงนางนี่แหละจ้าดูกาลาลาจามาตีมึงนางจุงมานี่กูจักบอกจีให้มึงฟังยังกำไปหลังอันคนเล่าไว้กูจักกล่าวให้มึงฟังจึงอันว่าจังปังจากนี่เสียเถื่อนก็เพราะว่าจังปูเปิ้นบ่มีหลายเกี่ยวคนใจเรียนลำลูเมียมีจูกับผัวใจดีนะจะสีจากนี่เสียโดดก็เพราะว่าดอยงานนั้นบ่มีลูเปลวป้องทำป่า
จากนี้เสียน้ำก็เพราะว่าน้ำบ่มีเปิดต้มสลมลงเสียจากนี้เสียคู่ก็เพราะว่าควรนั้นใบนกจากนี้เสียต้นไม้ก็เพราะหน่วยไม้งานนั้นบ่มีลูกหลวงลายกวางทันลายจากนี้เสียเหล่าเพราะเสือคงเท่าไต่ตัวโจมแล้วจะหงจากนี้เสียสละก็เพราะวานสละอันนั้นบ่มีน้ำและดอกบัวแม่ยิงน้ำมันจากนี้เสียโพเพราะว่าผัวมันขี้ลายหาเข้าขอบ่ได้ยิงลายลาดดูแควนเมียไก่แกนแนงนายเพราะว่าผัวบ่จังเบี่ยงบายคงควายกรรมันนี่นาเป็นบัวลานคนตั้งหลายเล่าไว้ก็มาได้แก่ตนคู่นี้แหละนางเอ๋ยมนุษย์สินีฟุ้งลามแล้วแถวเท่าเพื่อนกันยังอยู่กับโดยลูกเต่าแหล่ผัวควันพร้อมเปียงกันเอื้อมข้างยิงฝุ่งเป็นแม่ล้างเพื่อนกันยังอยู่คนเดียวไผ่บ่หอนเตียวมาตั้งคำตะวันตกต่ำปนเวลาเป็นดังมึงนางก็บ่มีนาเป็นเมืองกูยังเป็นพญาแต่ก่อนมีพวกน้อยอ่อนมาการในสี่เวลาเต้นเต้าอยู่ด้านดาวเมืองขวางกูจักตัดมึงนางเธอเป็นเจ็ดบางเจ็ดตนบ่ลาไว้หยุดย่อนแก่มึงนางกูบ่ตันเนื้อคนมาขอไว้กันว่ายับแขนได้เตียงจับฟ้าในพนากรสวรรค์เมืองใหญ่ตีกองหลวงไข่กลางเวียงจักฝูงคนมาเลี้ยงกันดูจูโพเพื่อบอกคือแม่ยิงเล่นจูอยากหัวตนแม่ยิงแหละคนหานาก่อนใดแม่ยิงมีบ่อไหลหากเหลือเมืองเละนาเมื่อนั้นแม่ยิงตั้งหลายจูดาวกลัวแต่อาจยากูเต้าเตียงจักจวนกันจำบ่อลามจักกะตำทุจริตกรรมมันเป็นบาปเป็นดังมึงนางสักขาบนิลีพระราศีกล่าวกรรมุบายเพื่อเงินนางไงเสียยังความสุขเสาวันอันแลนาสาส่วนว่านางลาจามาตีได้ยินกำบาลาสีนอตาดากำหาดแหวเลือใจอกนั่นนอนปั่นไฟวะวาดนาบอกอาจจังท่าลงตุนอยู่ใดนางเต่าไทยเต่าต่างยืนนาทับ
มหาสัตโตส่วนนั้นว่าพระมหาสัตเจ้าจิงงุมหอมเอานางลาจามาตีเก่ากำเดียวว่าดูลาจามาตีตัดตินีบ่ใจตีกวนลางดีนางมาไตเต้าแต่สองราได้แก่นไทยดังลือนางมาละพี่ไว้ไตไปนี่แหละจะดูกาลาจะมาทีพิวานางเมื่อไตในพระนครหลวงใหญ่กว้างกูปีจักคือเพื่อนสวยสร้างสิ่งทรงสักการดาเครื่องปริการตันตอดอุติสาบุญโลดหานางเมื่อนั้นแน่เสียงเนืองนั้นเกิดกองฝูงหมู่พี่น้องลุงแงวแอญาติกาแห่งเจ้าเขาก็จะมาเป็นเพื่อนนั่งเฝ้าเป็นบริวารตุกการแน่นเหหมดใจจากราคาแม่เป่ามองได้ดังนี้แหละนะดูกาลาจามาตีพิวานางเมื่อไตในพระนครหลวงใหญ่กว้างกูปีจับมือเพื่อนสร้างวิมานพระศาสตร์งามสะอาดปาวรแต่งแม่เหลือนนอนเนื้อแผ่นแตบต้องเต้นปะเทาวีบ่องโลจีสลอดใส่ตุ่มสอดขัดขวางเจือเป็นวางลวดเลือนบ่องมันโคตรคล้ายเคลื่อนไปมาอันนายจ้างแอบลิศนาตุกแต่งตุกตีแห่งตามกลางตินเจียววางตั้งหีดงามพระนิสพันเสาคอมยันถ้อยตีกุงกำตีถุงมันเบ่งสะพานขันไข่ใจลวงใส่มุงดีตั้งยองปีเลกับจวาแต่งมุกแน่ออกทุกไปตั้งขันไงและใจควบลูกแน่ขวบหลังจองยองว่าย่องลังกูมาอุกแอวบย่องใจขันความไงเที่ยวทอนเลี้ยวลุลอดถึงไปพาดาบแดงดำลายและพิษกันกาบเหลื่อมมามีวันข้าบานใบขันแนวนีดกูพี่จับมือจางแต้มขีดไหลลวงไหลดอกดวงเกี่ยวกอดมีเบอร์สอดบินตอมเสาขอมยอมมันรัดด้วยแก้วเรื่องลำแล้วด้วยคำแดงพรไพแสนด้วยโกดงามแต่สูตรหลังสีด้วยพระการสันนี้แล้วกูปีจักแต่งไฟมั่งเกี่ยวแล่นตามดินพ้องประจักปลาล้อมบินแล้วแล่นบอกไฟช่างเส้นเสียงฟังบอกไฟลูกมาลูกกวางปุ๊บแหงเต้นตวงบอกไฟลูกกวางเต้นกวางจับหลังใจบอกไฟลูกหัวพายเสียงส่งบอกไฟลูกควายย้อนจำบุญบอกไฟลูกแหลดโยนนาป้าเปิบแล่นปลาเพิบเลยลันเล่นปอมควปินดังสายฟ้า
นีฝุ่นพงโทนลีบ่มืดกลมอากาศกุมไปบนบอกไฟลมพลก็ไว้จักแลนบอกไฟลมมาเห็นภัยเสียงสัตว์สำเนียงเสียงเกิดกองนานตวนดองสะปุนไปบนหุ่นอากาศปีจักแต่งผู้ฉลาดแต่งไฟยิงหุ่นไตจักแต่งรูปนางสิ่งไว้ท่าขึ้นขี่ม้าหวาดยิงบนวนวันโตปีจักแต่งไฟโยนขึ้นขี่จังแล่นขึ้นมั่งกองฝนหุ่นเนื้อปีจักแต่งรูปที่พญาธรและนางฟ้าขึ้นขี่ม้าสะดอนหัวกองน้องก็แม่ดังจักขี่ขึ้นฟ้าก็บาโหนแล่นขึ้นสาสุนสาสาดขึ้นเจ้าคงภาษาแก้วเจ้าแล้วเล่นลงมานางเทวันดาปล่อยแล่นขึ้นเจ้าแต่ปืนลายวงคงภาษาแก้วเจ้าแล้วเล่นลงมาบ่ติงนางสิ่งปล่อยแล่นขึ้นเจ้าแต่ปืนขันง่ายลมลาดไปกับจาติดจอฟ้าและปันลมหนวันออกปีจากแต่งไฟพานมและไฟเข้าตอกตั้งไฟดอกและไฟควีลูกมองปีตัวใหญ่ไต่จะขึ้นจะพงลูกไฟหงและไฟนกยุงตัวมีปีขึ้นปอนฟีกันลงลือตัวคงเมืองใหญ่กว้างเสียงดังสัตตานควายพื้นทอนแก่นกุนวันแก้มสุกเป็นตีเลือเล่าโลกสงสารด้วยประการสันนี้แล้วไฟมั่งแก้วแบ่งเป็นเปียวควันไฟเขียวสานสวัสดน้ำเต็มหยาดกองลัวควันไฟมัวจะโจดสลดขึ้นกลางหาวปานดังดาวอยู่ยังฟ้ายามนั้นปีจะก้อยเงยงายเงียงหน้าพอแล้วเล่าเล็งดูขึ้นพระผู้ตกลงพระพังเป็นกูหลังไหลตามเป็นไฟงามยอมดอกปานเข้าตอกเต็นพระพายไฟสังไงดอกน้อยควีดอกซอยเจจนสะปุกล้วนลูกแตกไฟมังแก้วแยกเป็นเปลวควรนาฟ้าเขียวติดจอฟ้ามันปัดดังจากบินบุญลมมาบิดกี
เกล้าเหมือนยักษ์มายกเอาหอบพระสัตว์เจ้าแม่มือบนกระทำการสันนี้แล้วจริงจังเป็นบัวลานสุงสักการนังพระญามาแต่ก่อนและนาพระเทดุลนางใส่ใจผู้ฉลาดดังเลือนางมรณาฏกลางดงกูปีเต้าจะปุ่งสักนางเสียกลางป่าไม้กูปีเต้าจะกุมนาให้พอดำได้ด้วยปริญญาปังเป่าเอาซองวะเข้ามาเช็ดน้ำตาเพราะว่ากูมาเสียนางงามแหล่หานายบ่ได้ตากล่าวว่านางตายน้ำตายไปวันนั้นแลนางอัฏฐมหาสัตโตส่วนนั้นว่าพระมหาสัตว์เจ้าเส้นสุขเศร้ากังวลบอกอาจลงตัวตาหัวท้ายเรียกควันนางว่าลูกแม่เธอมีลักมิงเสมอตาควันนางอย่าล่าดงแหนเถื่อนท้องควันนางอย่าลาพาติดนาต้องและพานาไหลควันนางอย่าอยู่ในพงไผ่หืกตีลิงจ้อยพาจันควันนางอย่าไปอยู่ป่าไม้จวนนาจารที่ดอยดงตันลืบแนนก็กังเกนนอเมามูนหัวนามาลี
ากล้องควันมาทีนุชยนาถน้องจุงรีบเร็วมาติพิโกโทกังวิตินาเมตวาสติปฏิลาภิตวาในกาลนั้นส่วนวานางลาชามติสาลีงาเครือเนื้อเกียงอ่อนสมสายนางก่อนสายนุบไตไปหน่อยนึงแล้วนางแก้วจริงได้สติแล้วจืนตื่นขึ้นมานั่งพระญากองกลัวเป็นบาปโดยสุภาพวันละงายจริงมาขอสุมาไว้กับไว้นบบาทให้ผู้ทอนว่าคาแด่พระเวสสันดรเฮ้ยเจ้าคอยขามอนน้อยขอสุมาเหตุว่าพาลานจาได้มาถูกต้องตัวนัดน้องมาดีพามกว่าเป็นกรรมบ้องงามมาที่แปดขาน้อยแขวดยินกลัวขอว่าอยู่เหนือหัวพายพูดนานุญาตตูดแก่ข้ามาดีเพราะว่าข้าผ่านี้ลักลูกบรูพิถูกพกันใดขอพระจอมเจ้าโอโตนแก่ข้ามาที่เมียกำผ้าปอปังเดียวนี้ก่อนตือกันแด่พระเมืองเฮยเจ้าคอยบัดนี้ลูกน้อยลามีไหนเอาไปซุกซ่อนเสียตังได้บอกแข่งเอาไปรับลีนาอยู่ตังได้นั่นแหละจางาทามหาสัตโตส่วนนั้นว่าพระมหาสันเจ้าจริงบอกกล่าวคือนางลูกเก่าตามมีงานวันสองสาลีกันหาจาลีพี่น้องพี่กันแดงเฮตานแก่พระมนาจารย์ปู่เท่าอันลูกเจ้าจากบ้านมันมาลอดศาลาพี่น้องเอาแก้วรวมต้องเมนี่ไปในวันนี้และนางติมาติวาลาโลหาลาจาพุทธิญาสาสินิเวสันตราสานุโมตาเมปุตตะเกตานามุตตามันติภิกขาเวดุลาภิกขุตั้งหลายตนทะลงสินใสมัวลิญาตตนเป็นขีนาสาวาจารอาลาหันตาลาชาพุทธิส่วนวานางลาชาตีตนเป็นลูกสาวสาลีพญามัตตลาดอันมียศอาจหรือจามีสุพรรณนางามเล็บล้วนเนื้ออ่อนอ้วนเขียงคานมีปริวานแวดล้อมแห่งแห่ห้อมไปมานางวานุโมตนาด้วยใจใส่ศรัทธาบ้านบ่อเศร้าพระหาเพื่อลูกเต่าเป็นตานปากกาเลนะก็มีโดยพา
เดปาปังเนติตังกริยาสังวันนานาวิเศษอย่างห้องเหตุบัตถิปริเฉตแต้มรันปานดาปล่อยโดยการหาว่าได้อยู่90 บาทประกาศติตังก็บังกมสมเลสันเดสาธุสาธุสาธุครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับตอนนี้ทำผูกที่เก้าได้จบลงไปแล้วนะครับชื่อว่าทำกันมัตสีแสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระครูพิจิตรสรการผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระราชเจ้าสี่จอมตองนะครับสำหรับเจ้าภาพก็คือพ่อทองดีแม่สุพินชัยวงศ์ขอเรียนเชิญเจ้าภาพประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้เตรียมน้ำยาอย่างเรียบร้อยเลยนะครับขอถวายความเคารพหลวงพ่อท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดหนองปลาขาวด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจริญพรคณะสัทธาญาติโยมพุทธบริษัทสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ตั้งอกตั้งใจฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรก็หาฟังได้ยากถึง13 กันกว่าจะได้เทศน์ก็ต้องอาศัยเวลาอาศัยศรัทธาอาศัยวัดวารามอาศัยเจ้าภาพกว่าจะจัดงานนี้ได้ก็เสี่ยงหลายถึงจัดสถานที่เครื่องเสียงตัดโกมจัดอย่างแถมการตกแต่งฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมก็ดีตั้งอกตั้งใจดีๆอาตมามีเรื่องจะฟังในเรื่องหนึ่งตอนนั้นเป็นเนนน้อยแล้วก็นั่งฟังธรรมหลวงปู่ไปนั่งทางบนเขานั่งลุ่มหลวงปู่ทองหลวงปู่นั่งบนนั่งลุ่มแล้วก็เขาฟังพ่องเลี้ยวบกเลี้ยววักเอามือเข้าวางเขาก็หันคนเท่านั่งเนี่ยค่ะเอามือก็แล้วเขาก็ลองเอาลงมือลงพอเปิดกับมาสูบสาบข้างหูวันเน้นมือนี่มันนักเป็น100 กิโลอะเท่ากับนั้นฝังเอามือเข้าไว้ก็ตั้งหั่นก็ถึงประเดี๋ยวไปฟังธรรมไปเทศธรรมก็พนมมือว่าครูบาอาจารย์ได้สั่งได้สอนไม่อันศรัทธานี่ก็ถ้าปวดแขนก็ลงถ้าปวดก็ขึ้นเพราะว่าการจะได้ฟังธรรมมหาญาตินี่ตายไปกับได้ฟังอ่ะนะได้ฟังยามเป็นคนเนี่ยเมื่อหูดีตาดีเนี่ยประเทศธรรมก็ใจคือจดจ่อกัน
ฟังธรรมอย่าไปห่วงเรื่องเวลาเนี่ยเวลามาฟิกเวลาทุกเจ้าต้องเตะต้านกี่นาทีนี่จะไปฟิกทำก็ทุกเจ้าก็หูกลันยุตาหูจักการหูจักเวลาใครดื่มเตะอยู่สถานนี่วุ่นเพราะฉะนั้นเวลาก็ฟิกไว้แต่ว่าอย่าไปคือมันหนักเกินยังทำมันเนี่ยมันก็ตัดออกไปจะหนักเสียดายอันที่จะเป็นสาระจะเป็นแก่นสารก็ได้เอาออกไปเพราะนั้นขอเมตตาตัดกรท่านมันไปทางท่านแล้วอย่างนั่นก็ถ้าครั้งต่อไปเมตตาเวลาของครูบาอาจารย์และคณะศรัทธาแถมน้อยหนึ่งเพื่อไว้คนตนไหนเล็กๆน้อยๆฟิกเวลาหมดก็ลำบากเหมือนกันตอนนี้ไปก็ขออนุโมทนาในกุศลผลบุญทานเจตนาศรัทธาญาติโยมที่ตั้งจิตตั้งใจเป็นมหากุศลในครั้งนี้ยัตถาวาลิวหาปุลาปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวัยโตทินังเปตนังอุปกปติชิตังบจิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสัพเพนั้นจุงสมดังกรรมกรรมภาธนาจุเยื่องจุประการจุตนจุวเราองค์นั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะพิวาตนาสิริสนิจังวุธาปจัยโนยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุครับขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูพิจิตรสรการนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสี่จอมตองไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับแล้วก็จะเก็บเอาคำแนะนำนี้ไปใจในครั้งต่อไปนะครับไว้สาขอบคุณในโอกาสนี้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับได้ฟังพระธรรมเทศนาผ่านไปแล้ว9 ผูกนะครับยังเหลือแหม4 ผูกนะครับเขาไม่ได้ฟิกเรื่องชั่วโมงเนาะก็ผูกละชั่วโมงไม่ได้ฟิกเรื่องเวลาแต่ผูกละชั่วโมงก็ประมาณสัก3 ทุ่มปลายนะครับ3 ทุ่มปลายก็คงจะเสร็จเนาะไผหิวข้าวหิวน้ำเดี๋ยวอันนี้มาตัวครับขยมมีเพชรตัวครับจะไปพักผ่อนจะเปลี่ยนอริยบทก็ขอเชิญเนอะเพราะว่าเรามีเวลาน้อยนะครับกำเดียวจะเริ่มแล้วตอนนี้องค์เทศมาแล้วนะครับองค์เทศกันที่10นะครับท่านพระครูอินทวันธรรมรงค์นะครับเจ้าวาดวัดป่าสีเสียดอันนี้บัจใจครับอันนี้กันที่กันปีละไก่แม่นะครับซองอยู่ที่ท่านครับต่อไปนะครับกันที่10ชื่อว่ากันสักกบันนะครับองค์เทศก็คือท่านพระครูอินทวันธรรมรงค์นะครับเจ้าวาดวัดป่าสีเสียดนะครับแล้วก็เจ้าภาพก็คือแม่เพ็ญจันทร์ชัยเดชนะครับแม่เพ็ญจันทร์ชัยเดชก็เจอแม่เพ็ญจันทร์ชัยเดชเข้ามาทางไหนเนอะมาทางนี้เลยยังใครจะสืบศรัทธาก็ใจอาจจะเอาฝ้ายโยงที่หัวนะครับเอาฝ้ายโยงที่หัวท่านใดที่เกิดปีไก่นะครับก็เข้าไปเสาะฝ้ายโยงใส่หัวใส่เก้าเนอะคำเดียวเมื่อท่านอาจารย์เพิ่นเต้เขาก็เอาใส่หัวมันเป็นการสืบชะตาทุกเก่านะครับไปเปลี่ยนอริยบทจะไปกินน้ำกินท่าเมื่อเวลาฟังไปตัวกันแล้วกันเนาะเพราะว่าเวลามันมีน้อยเนาะตอนนี้องค์เทศก็ขึ้นธรรมาสแล้วนะครับฟังไปตัวเตียวไปตัวกินไปตัวเวลามันได้กันพอดี
นะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตั้งนอกตั้งปังสองผู้ตะกี้ผ่านไปมองน้ำตาญวาเนี่ยรอบนี้น้ำตาย้อยแน่ครับน้ำตาย้อยน้ำตาไหลแน่รอบนี้นะครับครับเขาได้เวลาแล้วในโอกาสนี้ขอเชิญแม่เพ็ญจันทร์ชัยเดชนะครับได้จุดเทียนส่องธรรมขอเชิญแม่เพ็ญจันทร์ชัยเดชครับกราบก่อนแล้วก็ยืนเนาะเพราะว่านั่งมันบัดเทิงเดี๋ยวถ้าแมทออกนี้เพื่อนให้จะรู้จักกัน เดี๋ยวพิจารณาพอแล้วว่าเอ๊ะไผ่มาทีปะปองปาลีปุนนางก็สุดเสียงไปบ่เสร็จบัดนี้ก็มาถึงสักกะบันกันวิเศษแปงมืออินตาเตเต้าแม่ไก่กับเป็ดนอเป็นพลามนะได้เข้าแม่ขอยังนางนงคานมาทีหนุ่มเนากับพระเวสสันตะละตันนาตันนาตาก็เฮือมาทีน้องเนาแก่พลามไปบัดนี้ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระผู้ว่านายตุนผ่านเพวคืนนั่งทำแมดแก้วนิดนั่งนาเล้วเตสเนธรรมสาธุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจฉังลาธนังกโลมาขอถวายความเคารพหลวงพ่อท่านพระครูสถิตสารคุณที่ปรึกษาจากคณะตำบลน้ำดิบและครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจุตนจุองค์แล้วก็ขอเจริญพรกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาวัดหนองผาขาวทุกท่านวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้รับอาราธนาเมตตาธรรมจากหลวงพ่อได้ไปนิมนต์มาเทศน์ธรรมมหาจารย์การสักกบันมาตะเมอเปิ้นอันเปิ้นจะเผานั่งมาทีเสียงเปิ้นโมนได้เฮาในกึดยาครมเดี๋ยวนี้นะเปิ้นอายุ36อ่ะเฮา60ปลายอ่ะดูยังได้ก็โอดฟังไว้นะเปิดเบอร์เป็นการเสียเวลาก็ขอเมตตาศรัทธาหมู่เฮาเจ้าขาดตั้งหลายตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังในการเดินธรรมเป็นลำดับไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวันเตสุอัญญมัญญังสัมโมทานิยังกะทังกะเทนเตสุลำดับธรรมะเทศนามาลอดมาจุจอดลอถึงตันอย่างสักบันกันทวน10 อันลำเลิศอันพาเสดโดยปาลมีในเมื่อขาดดิยากาศาทลาลาสีตั้งสององค์อันยังพงเจียนจาสาธุการจมจืนตาลซึ่งกันไปมาดังอาณาในกาลายามนั้นนาพญาอินตาโตแจ้งจิตโหละไทยว่าวันวานนี้โสดเต้าผู้สร้างวัดหนวดเป็นจีเต้าผู้มีเวสันตาลาลาถือ2 น้อยนาดเป็นตานะเพื่อเป็นสาธานแก่ผู้พามแล้วก็จะคืนนางหอใจนาดน้อยแก่พระเวสันตลาดละสีแล้วจากรีบหนีคืนสู่ในที่อยู่เมืองสวรรค์จ้าและนาพญาอินตาลำเปิงสันนี้แล้วจุงลงมาสู่ในแก้วกู้อาลามาในอากาลายามนั้นลาสมีภาสุริยาลังสีเลืองลอดวงโกดยอดเขายุคันทรวันนั้นแลตามทางพระกาเซนโตสัทธาอาหาตโตรัตติยาทุมานังปฏิสโกภามนาวันเยนาปาโตพิขเวดุลาภิกขุต่างหลายเมื่อเสียงลายทีขึ้นและลุงสายฟ้าปุ้งขึ้นมาพาสุริยาพายผ่านคืนเรือปันนาปุ้นดินบนพญาอินตูนวิเศษกายกับเป็ดเป็นพรามเขาว่าสู่ศาลางามแห่งเจ้าลาอยู่ทรงนาภากุฏหันแก่สอมจอมทันแก่นไทยเข้ามาไกลเมื่อปฐมยามมาการนาอินตาสากาพามยืนอยู่แล้วทรงนานโอแก้วตั้งสองแล้วจักปองเอานางงามเพื่อนปองเหมือนดังห้องอยู่จักกะปามาเต้ากำงามว่าจิตจีบนูโพโตอานามายังกิจิอุเชนาเยปาทาดังนี้ปาพิจลาข้าไว้ถามข่าวไทยซึ่งพาลสี ความมาสัสดีมีพวกขาดแก่พระบาทลาสีและลืบสภาวะหาตุกบ่ได้ยังมีแก่เต้าไทยอันจะลือ
เจ้าอย่างเลี้ยงชีวิตตนโดยอันคนหาหัวมันและลูกไม้ก็หาได้ปอชันอันจะลือตังราชสีและเสือโคงโหดบ่มาก็ทำโทษแก่เจ้าอันอยู่เฝ้าภาวนาอันจะลือเอวังวูเตสู่ในเมื่ออินตาสักกะพามข่าวดังอันเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าจักบอกเล่าเจียนจากัปอินตาสักกะพามอันพระจึงกล่าวกับงามมาว่ากุศลันเจวันโนพระเมอโทพระเมอานะมายังอโทเขาบ่มาตอยตอมตนสิ่งสนในป่าบ่มาล่าคบกินนะสัตว์ตัวบินในป่าเขาบ่มาลาราวีโดยไม่ทีเล่าไฟเอื้อหมูนกเนื้อจึงบ่เบียนเล่าและพรามเฮยมหาสัจเจ้าสำแดงกรรมยิกาตุกบ่มีแล้วตนโอแก้วสำแดงเจตสิกาตุกอันมีสะหน่อยเขาบดต่อยตอมตุนงูเงือกโงนนาในป่าแลดจ้างลาดงลีตั้งเสือมีผีป่าจะเคลาในดงซ้ำมาหันแค่แก้วเหล้าทวนสองมีผิวละอองผ่องแผ้วงามเงินแก้วรัตนาถือหัตถามาถือไม้เต้างามเต้เหล่าโสภาเจนแลตีนทุกานีปิยาลานีพระมหาสัจเจ้าก็เอาลูกไม้ทั้งหลายมายังยายส่องนาแห่งอินตาเจ้าฟ้าสักกะพรามาแล้วก็จะกำงามอ่อนอ้อยเป็นบาทอยเจิญพรามกินว่าพราเมดูลาท่านพรามเฮยท่านจุงกินตามใจอย่าเลือกเกี้ยวตั้งเปลือกก็หากเป็นยาน้ำอันนี้แหละนะใส่ก็มาใส่เย็นก็มาเย็นจะจิ้วอันนางมาทีหากไปตากติ้วแต่ตามาพระมหาสัจเจ้าจะกราบสักกะพามเท่านั้นแล้วตูนนอแก้วจึงทำเหตุอันมาว่าดูลาพรามท่านอาสะไหลซึ่งกุลอันใดเป็นเหตุจึงแสวงเตติวมาเขาว่าถึงศาลาเราอยู่เลี้ยวเข้ามาสู่ดีงามอันเราถามท่านจุงกล่าวให้รู้ข่าวอันมานี่เตออาทาสักโกเมื่อนานนาสากาพามจากบอกอาการตามตีตูนมาสู่ศาลามหาสัจเจ้าสากาพามเท่าจึงกล่าวว่ายะถาวาลีว่าโหปูโลสาปากาลังนาคียาติวันตังยาจิตาคินชิงภาลิยังเมติยาจิโกดังนี้ข้าแด่พระบาทเจ้าข้าน้อยนาจักอุปมายังสายสาธาแห่งมหาราชเจ้าอันลือทั่วเต่าทอละนีเป็นดังน้ำนาทีหาสินไหลลาเล่นลงมาแม่หนึ่งชื่อว่ากงกายาวยันกว้างกว่าตาตั้งหลายมังกรพาย
เป็นแอ่นจ้างน้ำแลนจมฟองป่าเนืองนองเก้ากืนนาลอยเต้นตื่นตีหางแม่หนึ่งจื่อยามุนาวางสะสาไหลลงตาลงมาป่าสะเด็ดนาเต้นไปมาฟูงปูปามีต่างแดงดำด่างเลือลายเขาเขียวลายวิเศษป่าตุกเตศภาษาสานาหลายสิ่งแม่หนึ่งจื้อมาหีวิ่งวัดวังภูผาบังกิ้งเกือนไม่ลายเลื่อนลงดอยป่าปูหอยกุ้งเนียวเป็นนาที่อยู่สร้างและดื่มกินน้ำก็ไหลลินละลาดบ่แห้งขาดบกบางบ่หูจางแห้งเหือดยังของเจียงคานเดือดมากดาวเป็นดังเต้าเจ้าบุญนาก็อุปปมาดังแม่น้ำบ่แห้งขาพรำสักยามปั๊มเป็นงามตุกเมื่ออันว่าคามาก็เพื่อจะขอนางสบจะมาทีผู้เป็นเมียดีแห่งเจ้าอันคาเท่าจะลาตู้เครื่องกาคำเจ้าจึงไต่เต้ามาสู่ในที่อยู่ดงดอนขอพระผู้ทนเป็นเจ้าอินดูข้าเท่าคนผ่านได้หือตานังไปแด่เตอเอวังวุเตในเมื่ออินตาสากาพรามขอนางงามดังอันเบื้องบรรพระมหาสัจเจ้าก็กล่าวว่าดูลาพรามวันนาวานี้เราก็ได้หือแล้วยังลูกแก้วตั้งสองเป็นต้านแก่พรามนาจารย์นะผัวหนึ่งหลักกาตานกว่าเมียมิ่งแห่งตนหันพาราผลอันพาเสดแล้วจึงฮือนางเมียมิ่งแก้วเป็นตาลปึงมีจะแลในอากาลนั้นพระมหาสัจเจ้าจึงจากกับโดยปู่เฒ่าสากพรามว่าดูลาท่านพรามอันว่านางมาทีเมียมิงเป็นที่หักยิ่งแห่งเราแต่ว่าสาปัญญูตัญญาณอันว่าการเป็นพระพุทธเจ้าแห่งเราอันนำสัตว์เข้านิพพานปูนจากสงสารไล่ยิงเราจักลักกว่าเมียมิงลาจ้ามาทีกว่าร้อยตีแสนหมื่นเราย่อมหุ่มขืนโดยตาหน้าไม้มาติเตวีปะปะตังชามานามโนจาจินเตสิโพธิญาเนการนาดังนี้ปางเมื่อพาตาถากาตาเป็นภาเวสันตลลาดภาษาถือเท้าทั้งสามเป็นตาลชื่อว่าจาลีงบทเศร้าตั้งนางน้องเนากันหาและนางพญาตูนแม่ก็บ่หันแต่สมบัติอันเป็นพญาอินหวังได้กินสองสวรรค์ฟากฟ้าในแหล่งลาจาตุมหาลาจิกาและตาวติงสาก็บ่พาธนาเป็นพญาจักรวาติลาเต้าตั้งใจขาดหากพาธนาเอายังอาสาปันอยู่เราลอยดาเลิศฟ้าสิ่งเดียวนั่นแลดูลาสาลีบุตรอันว่าลูกสองคนงักแงบ่เป็นนะข้าส
แก่นางมาทีผู้เป็นแม่เป็นตีรักแก่หัวใจกูเพื่อหือใจดีหายโศกเศร้าแห่งแม่เจ้าเทวีนางมาทีจึงกล่าวว่าเธอข้าแด่ผ่านเผาโป้ยเล็งนาข้าเจ้าด้วยเหตุอันใดจ้านางจึงกล่าวกำจาสีนาฏอนงอาจบอกเก่งความอันจักไปตามพรำเท่าจึงกล่าวเล่ากะถาว่ากูมาลียาสานังภาลิยาสามีโกมาอิสโลปพิทลาข้าจักเก่าแก่เจ้าอันอยู่เหนือหัวส่วนว่าตัวข้ามาทีนี้นาเมื่อวัยยาน้อยเป็นสาวสมมาเปิงเป่าไม่นาล้ำเลิศนาสอบอขาบอตันปอลู่ลอดแต่จะตีแจ้งจอดการคนบ่ลู่หนจบเป็ดไปรู้เหตุการณ์สนิทรู้ตั้งผิดและอันจอบหลับเลี้ยวหลอบเจยใจอายุได้10 ปีไปถึงเท่าอันว่าการเบาและการสาวการเปิงเป่าจึงจู้ก็บอดตันรู้สักอันและนาข้านางน้อยนาดยิงลำจากไปตามตันพามอันภาษาดพอเต้าลาถือเป็นตานเมียสงสารข้าคืนลำเลิศสิ่งแสนตานอย่าว่าพระมารเต่านั้นโสดเม้นประโยชน์โดยเข้าของและจักปองขายข้าน้อยเป็นประโยชน์โดยดอยดะจินและตับปอดเลือดใส่ยอดทูตาหาทายาทุกสิ่งข้าน้อยมิงก็บอกกลัวป่าเนื้อหัวนั่งเก่าเป็นหนอพระเจ้าจอมใจเมและนาทาสโกเต้าสกาเทวาธิราชรู้แล้วยังอาจยาใส่แก้วใจจิตอันประณีตดีนักแข่งขาดติยาลักลาดสองพระองค์เท่าถ้าลงทำดีมากสักสื่นหากเอาบุญตาเมื่อทางประกาศเซนโตสัทธาเตสังกาปามันยายาเทวินโทเอตาภลีสาเปจิตาติปัจจุหาดังนี้ภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายตนทะลงสินใสบริญาตอันว่าเต้าลาดอินตาอันมีพระยารู้ลอดใจเจ้ายอด2 องค์มีเต้าแก็บกิยาอันหนึ่งชื่อว่าโลภามีหลายหลากอันจะห้ามสมบัติมากเมืองสวรรค์อันหนึ่งชื่อว่ามัจเฉลธามาเมียเหลือแลห้ามสมบัติแต่เมืองคนเจ้าหากพระจนแป้แล้วอันหือ3 นกแก้วเป็นตานาแผ่นนาดินดานไว้พันตั้งสนันตัวจักกรวาลเสียงบันดาลลวดเล่าทลาบต่อเต้าถึงพรหมเสียงนิยมฟ้าแม่เหมือนละแลเป็นแถวปูพาแนวไหววันข้าขึ้นปั่นไปมาเทวดา2 หมู่น้อมใจสู่โมทนาพญาอินตาเจ้าฟ้าพรามสำนาใส่ซอยสังวานพญามานา
ใจหาวตั้งท่านเต้าเวสสุวรรณพญายมอันจำบุญและบาปยินสลาบใจดีก็ยออันจุลีขับไว้สาธุการใจพร้อมกันว่าพระเวสสันดรตนนั้นบุญมากว่าข้าแด่จอมเจ้าแห่งเงาสีใสอันว่าทานกรรมใดกระทำยากเกือลาลูกลักเมียพรากเป็นทานแก่นเป็นการอันยากมหาลาจะก็หากกระทำมาคนนาปาลาใจบาปบ่อาจจะกระทำใดดีลีพาลาจานีมาบวชสร้างพระนวดเป็นจีเป็นกรรมอันดีกระทำยากเจ้าว่าหากใดกระทำมาได้กระทำกรรมมาหยาบนากันชั่วตีกาขาดได้พ้นจากจาตุโลกาก็ได้ไกลกาจากเมืองคนก็ได้น้ำตนไปสู่นรกมุกไม่นาเนานานใดแสนปีอันว่าคนดีนักผาดกันว่ากาขาดจากเมืองคนก็ได้นำตูนไปเกิดจันฟ้าเลิศสวรรค์ส่วนพระจอมทันอันอยู่ป่าไม้เจ้าป้อยหือลูกแก้วเป็นตานาแล้วบอกกินนาเนงดังมัดที่แปงน้องนาวตานาเต้เล่าโดยศรัทธาตานาพุทธาเมียมิงอันเลิศแล้วยิ่งอุลานเป็นสาปการอันพาเสดสลีบัวบานนางอาผู้เป็นแม่กันหาจาลีหือคืนดีแก่พาลาสีเป็นเจ้าเป็นนางโนเนาจำเริญดีพระจอมสาลีงามแง่จึงเป็นผัวเจ้าแม่ลาจามาทีอันว่าพาบุญมีทั้งกูกวนสองเจ้าอยู่จอมการรวมมาบุญตันใสส่องบ่ได้คุณของมองมัวและนาส่วนพาลาจาทั้งสององค์จันเจ้าเมืองจงใจว่าลายจึงขับค่ายนี่มาอันว่าสองเราเกิดมาแต่ขาดปิยราชเป็นเชื้อชาติสืบสายมาจึงปฏิบัติภาวนาไปใจและนาสากาโกมาเนียสามีเทวินนาคาโตสามีทาวาสันติเจวลังดังนี้เป็นเก้าข้าแด่พระราชเจ้าข้าเทาวาบ่ใจคนอยู่ยานสามานคืออินตากินสองสวรรค์ฟากฟ้ามากับเป็ดนาเป็นพระมาเขาว่ามาสู่อาลามตั้นเจ้าลวดน้อมน้าวถวายปอนอันพาบวรแปดโดยปอนแปดประการแก่เจ้าจุงรับเอาเรายังปอนแห่งคานี้เตอกาเทนโตเยวาอินนาอันอินตาเจ้าฟ้าอันพงหล่อนาเจียนจากับโดยมหาสัจเจ้าตาวก็สะยองเล่าโดยอากาศกังหาวหันดูเปล่างามแง่ลัศมีแต่พระอาทิตย์ยามเจ้างามบ่เศร้าส่องใสนั่นแลเหมือนนั้นพญาเวสันตราลูสภาวะอันอินตาแสงคุณนาเจ้าก็พาธนาเอาปอนทั้งแปดอินตาหาแขวดปันมาโดยนัยยะหนึ่งนี้ว่าข้าแด่พญาอินตาเป็นเจ้า
เหลือเต้าคุณอินอันนั่งกินสองสวรรค์ฝากฟ้าอันภูคาขอเปิ้งสมปานนาอย่าหือมีใจใครค่าแก่ทวนนาหมู่ยิงใจใดพิษลายแก่เต้าอันดาบเงาฟาดฟันของตนได้โบดปล่อยหือปุ้นตูดต่างตายอันฝูงคนยิงใจหนุ่มดาวฝูงแก่เท่าเด็กลามจุงมีความยินดีอยากจะได้เปิ้งบุญค่าเลี้ยงชีวิตพระการหนึ่งอย่าฮือมีจิตใจมักง่ายเล่นอาจูไม้มายาจึงปิดจาละนาลู่ลอดอย่าได้ไปลอดอิทธิเห็นอินทรีพามาดอย่าได้เข้าอำนาจแห่งมาตุกามาปอนนาอันงามทวนที่เราขอไว้ตีระวังใจเจ้าจาลีใส่องค์อาจอันคาน้อยนาถหากคือเป็นตานแก่พามนาจารนะผู้เฒ่าว่าลูกเต่าอยู่ดีค่าจุงมีเตจาลิทธิแด่พระจนเป้แก่ฝูงคนโดยบุญตุนหนอเต่าพาป่าตัวดาวเหนือดินขอพานาลินเจ้าฟ้าปอนทวนาของดีไว้ปัญจาลีลูกปออันเป็นนะโนลาจาแด่เธอในเมื่อข้าไปโลดแล้วนั่งเต้นแก้วปุลีในลายที่จักใจลุงกันว่าข้าก็คุงลำเปิงตานขอคุณอินตาบันดานาผายแผ่อาคาของหือเต้าจุยคาวางลงตุกแต้มคงเมืองเตดของวิเศษนำถวายผายลงใหญ่แต่ฟ้าแถวนั่งนาแผ่นโทละนีคาตานดีน้อยใหญ่อย่างหือคาไฟกินแหงจุงอาหักแปลงซึ่งตานใจอย่าหือใดบกบางหือใดซึ่งของตานสมใจปอน7ประการขอเจ้าจึงปันนาปันตานแด่เตอพระการหนึ่งนากันว่าข้าตายจากเมืองคุณจุงหือนำตนนะไปเกิดจันฟ้าเลิศตุสิดากันตายกาดกราจากเมืองฟ้าจุงอายนาลงมาเฮือใดทาลาดพยาลันเลิศแล้วนั่งเต้นแก้วเทศนาธรรมปอนดีงามทุน8ขอแขวดส่งสารก่อนแลนาตาสาวาจะนั่งสุดตาพญาอินตาโนแก้วกันได้ยินแล้วซึ่งกำจากรรมาพาธนาแห่งพญาตนยิงเต้าจึงเจียนจาว่าข้าแด่มาลาจะเจ้าหยุดตัวเต้าเวียงใจบ่อานันเต้าใดเต้าตนปอตั้งใจต่อสมปานจากเอาโยธาหารอันเอกมาอภิเษกเจ้าหือใดเมืองสมอาบัติเลืองบ่อลายตกแต่งไว้เป็นพยากันพระราชาเจ้าฟ้าหือวาดแก่เต้าเวสสันตลาลาดังนั้นแล้วเจ้าตนแก้วอินตาก็รีบเสด็จไกลกาเมื่อสู่ในที่อยู่แห่งตนคือเวใจยนต์พระศาสตร์คือติปะอาจเมืองสวรรค์ก็มีวันนั้นแลตามาทางประกาศเซนโตสถาอิต
ตังวัตวานามคาวาจูสุจุมปาติเวสันตาลาวลังทัตวาภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายตนเป็นสายอริยเจ้าอานาว่าเจ้าไทยลาดอินตาชื่อมาคาวาจาจัดก่อนได้น้อมอ่อนศรัทธาได้สร้างศาลาหลังใหญ่ตัดไม้ใส่กาดีตั้ง2 ปีและกาบอาตั้งโจ้ฟ้าและใบขามมาโนปาน้อมตำเป็นตานทวนใจบ้านจืนจอยกันกาดคอยเววุนตวยตายจากเมืองคนลูกลาบุญแก่กาผาเสดก็นำมาเกิดเมืองสวรรค์ได้สู้ขึ้นวันค่ำเจ้าบ่นามีนางโนเนากันหาตุกาเวลาเวทล้อมแห่นอมเป็นปริวานเต้าหันนอโพธิญาณเวสันตลาลาสร้างอาสมปันอาเป็นราศีสมกุลดีพึงแล้วจึงกาดแก้วมาสู่ในที่อยู่เมืองคนแล้วกับเปตูนนะเป็นคนเท่าเอานางโนเนามาทีกันได้นางสมสลีดังนั้นแล้วเต้าต้นแก้วอินตาก็เอาคืนหือพยาเป็นดังเก่าแล้วเต้าก็ถวายปนเก่ากุดแปดการละถวายปนทั้ง8มีนแล้วเต้าต้นแก้วอินตาก็เสด็จไกลกาเมื่อสู่ในที่อยู่เมืองสาวรณ์ก็มีวันนั้นแลนาสากาปะปังนิทิตังขียาสังวนาวิเศษจาห้องเหตุยังสักกบาลอันประดาไปด้วยคาถาว่าได้43 บาทบาลีก็บังคมสมเลสลาดิษแล้วเต่านี้ก่อนแล้วสาธุสาธุ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้ฟังพระธรรมเทศนากันที่10นะกันสักกบันจบไปแล้วนะครับโดยการแสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระครูอินทวรรณธรรมรงค์นะครับท่านพระครูอินทวรรณธรรมรงค์เจ้าวาดวัดป่าสีเสียดเจ้าภาพเก่าวันนี้ก็คือแม่เพ็ญจันทร์ชัยเดชนะครับก็ขอเชิญแม่เพ็ญจันทร์ชัยเดชได้เข้าไปประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมครับแล้วก็มานั่งเตรียมน้ำหยาดเนอพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมน้ำหยาดนะครับรับพรจากท่านพระครูอินทวรรณธรรมรงค์เป็นลำดับลำดาต่อไปครับก่อนจะเอาปอนก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพปีรกาปีไก่เนาะก็มีแม่เพ็ญจันทร์ชัยเดชพร้อมครอบครัวพร้อมกับโดยพี่น้องศรัทธาบ้านน้องหัวขาวเฮาจุผู้จุคนที่ได้สละเวลามาฟังธรรมครูบาอาจารย์เฒ่าปอเฒ่าเมเฮาเพิ่นบอกว่าถ้าไผได้ฟังจนสุด13กันเลยนะเพิ่นว่าได้บุญหนักขนาดว่าเพิ่นห้องว่าเพิ่นหยังก็เพิ่นวินมนหก
เพราะว่าธรรมแต่ละผูกนี่มันจะมีคติธรรมหลายอย่างหลายอันคือบุญกิริยาวัตถุมันมีในหันหมดอ่ะแล้วก็จะตีปนเตปิ้นเลิงนี่นะมันจะเป็นเทคนิคและวิธีการสอนของหนักตีปนได้รจนาเนื้อธรรมเนี่ยว่าวิธีการคือตาลนะมีอย่างพองหักษาศีลมีได้พองภาวนามีอย่างได้พองมันจะมีเป็นอย่างแต่ละผูกมันจะมีหมดน่ะเพิ่นถึงบอกว่าถ้าไผได้ฟังธรรมครบถึง13กันนี่นะบรรณหกนี่มันได้เมื่อปุ่นสวรรค์ปุ่นแล้วเดี๋ยวนี้ไผได้10ผูกละยกมือโอ้มีหลายเฮ้ยพยายามแล้วก็มันเป็นมงคลชีวิตด้วยนะถ้าฟังจน13ผูกถ้าไผมาเอาฝ่ายออกโหยนะฝ่ายมาออกโหนั่งฟังตลอดกินข้าวก็กินไปฝ่ายก็มัดหัวน่ะเมื่อลุกไปไหนอะยกเว้นจะอดได้แต่มือได้อันนี้เป็นห้องว่าได้บุญหนักที่สุดเนี่ยพยายามโดยสถานเนี่ยปอเมเถ่าเมเฮาปุ่นแนะนำไว้อย่างนั้นเพราะว่าโอกาสที่จะมัดฟังธรรมมหาจารย์13กันเนี่ยมันอยากคุณสมัยมันเดียวเนี่ยละอ่อนมาเดียวซ้ำหายถ้าคำมีถ้าเสียงลุ้นมุนี่ไทยมีก็เหาะละอ่อนเขาบัดสนใจไปเห็นเดียวอะไปตั้งอื่นปุ่นเคละอ่อนเดียวนะเคติ๊กอะเนาะอันนี้ก็ฝากไว้กับหมู่เฮาเจ้าข่าทั้งหลายเนอะบางคนก็คงจะจำอยู่อะเนาะเคยหันกันอยู่60 ปลายแล้วเนี่ยเสียวเดียวกับพระครูบ่แก่เดินก็ติดตามกันมาโดยตลอดมีการมีงานก็ปะกันตลอดเนาะยาวมีหาวตากต่อไปกระตังอกตั้งใจหับปอนอนุโมทนาพาธนากุศลผลบุญไปหาภัยตีในตั้งใดกอดรับตาน้อยๆหยาดน้ำเหมือนอย่างบุญมานังกองส่องหน้าคือประได้มาอนุโมทนากุศลผลบุญณกาลโอกาสบัดนี้ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโสยะถาสปีติโยวิวัจจันตุสปะโลโกวินาสตุมาเตภวะตันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสานิจังวุลธาปจายโนจตาโลธรรมาวลทันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุขอไว้สากราบขอบพระคุณท่านพระครูอินทวรรณดำรงวันณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับท่านเป็นคนปฏิเสธนะท่านเนาะห้องห้าถ้าไผ่จำที่เคยมาแต่ก่อนเปิ้นเคยมาเทศนี้ตั้งแต่สมัยเฮาตั้งธรรมแรกๆนะครับเปิ้นอยู่วัดป่าศรีเสียดท่านเคยมาตั้งแต่เฮาตั้งธรรมปีแรกๆแล้วขโยมเข้ามาไอ้ปอบไม่ขโยมท่านครับตอนนี้เวลามันเลยไปน้อยเดียวบ่ได้เพราะฉะนั้นให้เวลาพ่อแม่พี่น้องทำธุรกิจส่วนตัว10 นาทีครับองค์เต้เพิ่งกำลังมาถึงอยู่นะเพื่อเวลา10 นาทีเนิ่นสำหรับไปทำธุระส่วนตัวนะครับผมของว่างที่อยู่ตั้งหน้าวัดมีอยู่ก่อมีขนมมีมันเนาะครับเขามีกระเพาะป่าตะกี้ไปยังบ่มีกระเพาะป่ากำลังมาใหม่ครับกันที่11เรือทำ3กันนะครับกัน11 12 13กันที่11นี้เป็นของพ่อประพันธ์ขัดทาแล้วก็แม่จันตาพานเหล็กเดี๋ยวไอ้พันยกของไม่ตาไปเลยเดี๋ยวเปิ้ลยกไปคนเดียว
แปลงเตียงได้บ่อยตามคนเดียวเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นเจ้าภาพหรอฮะขนมโคกไปทางหน้าลูกขยับไปทางหน้าตอนนี้มีของว่างขนมพกเนี่ยครับมาไล่เสิร์ฟได้ยังเอาอ่ะได้มีเอาเลยครับเอาเลยตะกี้ไปโจทย์คนเดียว3 ควักพี่พรเอากล้วยมือเบาละโจทย์คนเดียวไป3 ควักละใบสาเนอะใบสานะครับท่านพระครูครับสมัยเก้าสมัยขับรถไปเมืองฝางด้วยกันละไปแอวไปตาลไปหลวงเมืองฝางเพื่อขับรถไปส่งครับขอเวลา10 นาทีนะครับสำหรับท่านอาจารย์ที่จะมาเทศน์ในขันที่11นะครับคือท่านพระอธิการสมหมายจุตินทโรนะครับเจ้าอาวาสวัดหนองเขียดหนองเขตตำบลหนองปลาสวายอำเภอบ้านห้องจังหวัดลำพูนบ้านห้องมางานนี้2 รูป 2 องค์นะครับอำเภอเมือง1 องค์อำเภอป่าซาง2 องค์อำเภอเดยหล่อ7 องค์อำเภอเดยหล่อนี่นักเทศเยอะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติท่านใดที่อยากจะไปทำธุระส่วนตัวเมื่อเวลา10 นาทีตอนนี้เหลือเวลา5 นาทีนะครับตะกี้ผมประกาศไปท่านพระครูพิสรการถ้าจะได้ยินแล้วบ่ม่วนใจนะเป็นว่าเพื่อเวลาห้องเนอร์เขาบอกว่าเปิดไปห้องน้ำเนาะมันมี2 ผูกกันที่ใจเวลายาวหน่อยเนาะมีสักกบันกับกันมัดซีนะครับเพราะฉะนั้นก็ผ่านไปละอะไรอย่างมันมีแล้วเราเข้ามาละนี่มีขนมครกอาหารเสริมครับแต่ถ้ามันเป็นน้ำเป็นนุ่งนี่ก็ต่างนอกเนาะครับถ้ามีก็มาบอกเป็นของหวานก็มีนะของหวานน้ำดื่มที่มีน้ำตาลมาเดี๋ยวนี้เพื่อให้ลดความหวานลงน้ำตาลเป็นอันตรายต่อสุขภาพคนเฒ่าคนแก่ลดเค็มลดหวานลดมันเพราะว่าเฮามีสะสมอยู่ในร่างกายนักแล้วเวลาเฮากินเพิ่มเข้าไปแหมมันมาออกฤทธิ์ตอนที่อายุนักพรเท่าแก่มาเจ็บอันนั้นเป็นอันนี้อยู่ดีๆกับเมาหัวเมาเก้าเป็นว่าเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองบะตันเส้นเลือดตีบตันให้เหมาะเนี่ยมันมีนักนะครับโรคภัยไข้เจ็บสำหรับคนอายุนักในช่วงอายุ70 ถึง 80 ปีถ้าช่วงนี้ผ่านพ้นไปแล้วอายุจะยืนยาว100 สาวซะอันนี้ผมมากครับมันเกมสุมาได้อู้เล่นมาได้มีมาครับมีมาแล้วอันนี้เจ้าภาพคือ2 วอนคือพี่วอนไอวอนต้าตุ้มแก้วตุ้ยครับ2 วอนคนแจ้งความจำนงมาเนาะแล้วแม่บ้านเราเป็นคนช่วยแม่บ้านเราช่วยทุกคนนะช่วยทุกร้านว่าใดครับไปแล้วจะไปค้างอยู่ทำเก้าหนุนเนอะไปทำธุระส่วนตัวแล้วนะครับจะมัวไปค้างที่เก้าหนุนเนอะมาผ่านมาแล้วกับ
าะปลากำลังลงหม้อครับเพิ่นมาบอกว่ารอสักคำ นึกว่ากระเพาะปลากำลังรอแค่หมูอยู่นี่ไผ่ที่ยากินกระเพาะปลารอกันมาเดียวเนอะของกำลังไปซื้อแค่หมูอยู่ครับกำเดียวนะครับเอากันที่13กันที่13เนี่ยขอคณะกรรมการช่วยเตรียมถุงแซวไว้เนอะถุงใสนะครับไม่ใช่ถุงแซวอย่างที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวคืนนะครับเราจะได้เก็บต้นในกันที่13เนาะพอมันเตะเท่ากับเก็บเลยเก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุงเลยแล้วเอามาตาลให้องค์เตะองค์ที่13นะครับเราจะได้เอาปอนรวมสำหรับท่านที่เพิ่นสืบชะตานะครับกันที่11 12 13เนี่ยครับท่านใดจะสืบชะตาตัวเก่าก็เสาะหาที่ฝ้ายเขียนหัวเนอะตะกี้ท่านพระครูอินทวรรณธรรมรงค์เนี่ยเพิ่นบอกว่าเอาเขียนไว้ถ้าตั้งแต่ผูก1มาจนถึงผูกที่13ปะโตจะได้เขาเมื่อละนรกอีนี่เขาจะเมื่อสวรรค์บุญละครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการสืบชะตาให้ตัวเก่านะครับฝ่ายถ้าเพิ่นอันไหนที่เพิ่นแบบโพสไปหรือสามารถย้ายมาใส่หัวตัวเก่าได้ก็ดีเนอะครับที่เหลือท่านที่เกิดปีไหนก็ได้นะครับแต่เช้าว่าตันได้ใส่มาใส่ต่อนนี้ก็ยังตันอยู่เพราะว่าพิธีเขายังบ่ได้จบบ่ได้สิ้นเตื้อนะครับเขาก็ยังทำพิธีกันอยู่ตลอดเนาะพอพิธีเลิกแล้วนะครับเขาก็จะช่วยกันเก็บโดยเฉพาะคณะกรรมการฝ่ายการเงินเนาะเก็บสตางค์ใส่ถุงเก็บใส่ถุงมดนะครับทุกต้นทุกก่อเอาใส่ถุงแล้วเอามาตาลแล้วก็จะได้เก็บใส่ตู้ใส่ตู้ใส่หีดแล้ววันพุธไม่งายกินข้าวงายแล้วก็มาช่วยกันนับเนอะคณะกรรมการนัดหมายกันแล้วนะครับคณะกรรมการฝ่ายการเงินนะครับวันพรุ่งนี้กินข้าวน้ำข้าวงายแล้วมาช่วยกันนับสตางค์เมื่อคืนนี้คงจะบัดตันละเนาะมันบัดได้พักกันแล้วก็วันพุธไม่งายกินข้าวน้ำข้าวตอนข้าวงายแล้วก้อยมานับสตุ้งสตางค์กันเนอะครับใครจะกินอะไรก็เชิญเนอะตอนนี้มาแล้วน้ำหวานของใครธิดารัตน์ของหนูเหรอของหนูธิดารัตน์กับบ้านเล่แต่ว่าป้านุ่ยมันได้กินกาแฟนั่งนะเมื่อคืนเขาก็เลยรับยอดไม่วานนี่ครับเมาหัวเลยลองเถียงกับผมลองเถียงข้าวไปเลยเอาลำจิ้มแล้วยอดมาเลย3 โมง บ่ายเลยลูกมาตาเข้าเตรียมครัวใส่บาตรเลยครับพ่อแม่พี่น้องคนเฒ่าคนแก่จะไปเมินเนอะล้ำแล้วนะล้ำเวลาแล้วนะครับตอนนี้6:45ตอนนี้เจ้าภาพพร้อมแล้วองค์เต้พร้อมแล้วนะครับในโอกาสนี้ขอกราบไหว้สาอาราธนาองค์เต้นะครับก็คือท่านพระอธิการสมหมายสุชุตินทโรเจ้าวาดวัดหนองเขียดนะครับตำบลหนองปลาสวายอำเภอบ้านห้องจังหวัดลำพูนนะครับได้ขึ้นธรรมาสน์แก้วเพื่อแสดงพระธรรมเทศนากันที่11ชื่อว่ากันมหาราชมหาแปลว่ายิ่งใหญ่ราชาพระราชามหาราชพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ตรงไหนบ่ได้เปิดพัดลมก็เปิดกำเนิดยุงมันนักนะครับ
ยุงในตัวมาเล่นรอใส่เธอว่าเอาน้ำหนึ่งสำหรับเจ้าภาพเขานะครับก็คือพ่อประพันธ์คัทธาแล้วก็ท่านที่สองคือแม่จันตาพานเหล็กนะครับสองครอบครัวเนาะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเจ้าภาพเสาะหาที่นั่งเนอะที่สำหรับจะใส่ไฟเอาเขียนเก้าเขียนหัวนะครับเวลาที่ท่านพระอาจารย์เพิ่นแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นการสืบชะตาของตัวเก่านะครับเพราะฉะนั้นก็หาที่นั่งมอนะครับตอนนี้ที่นั่งเริ่มนักละแต่เจ้าที่นั่งบปประเมินสถานการณ์พิษสองอย่างอันที่หนึ่งเก้าอี้บปอันที่สองไม้เสียบบปตอนแรกหาว่าปอละไอ้ล่ะ2 คืนนะแต่คืนเกี่ยวกับบปไม่เจ้าไม่วันนี้ก็บอกให้ปอนะครับถ้ามาแก้สถานการณ์ไว้แต่คืนวันนี้แย่เลยครับแต่หมู่เฮาก็เน็ตบารมีธรรมของตุลุงงานผ่านไปด้วยดีครับเหลือแหม3 ผูกเตี้ย จะได้ชโยกันละนะครับไผ่ไม้ตาบฟักไผ่ไม้ตาแครอทไม้ไว้เนอะผมไม้ตาก็อันกระลำดอกเลยนี่นอกอบตนอกกระลำดอกเนาะเอากุ้ยขมใส่กันมาสำหรับดอกไม้นี่นะครับก็ต้องขอบคุณไปทางบนดอยขุนแปะเนาะบนดอยขุนแปะของวัดพุทธศรีคีรีครับญาติโยมนะครับผลไม้ซื้อพ่องขอพ่องเปิ้นเอามาฮื้อพ่องนะครับพ่อต่อมเป็นรักพ่อมาจากกาดพ่อต่อมแล้วก็ช่างด้านในนี่เป็นของตุ้เจ้าด้านนอกเป็นของวิชาญยาแปลงนะครับช่วยตกช่วยแต่งกันนะครับพี่น้องบ้านเฮาพี่หูหนึ่งน้องหูสองช่วยกันมาแล้ววันพูกนะครับช่วยกันเก็บเนอคืนนี้อาจจะไม่ได้เก็บอย่างเตื้อนะครับวันพูกก็มาวันพูกขอเว้นแก่งมาฟักเนอเขาบอกแล้วเนาะสอขาดว่าถ้าแกงของป้า2 คาบแล้วเนาะวันพรุ่งนี้นะครับพัดผักแล้วน้ำมนต์เนื้อไผ่ที่อยู่ตั้งนอกตั้งปังนะครับผูกสุดท้ายฝนหาแก้วการน้ำมนต์การนี่ก็ขอให้ขยับขยายกันเข้ามาเนอะคณะกรรมการถ้าอยากจะเข้ามารับน้ำมนต์อยากจะเข้ามาฝนหาแก้วเข้ามาทางในโดยเฉพาะฝนหาแก้วนะครับท่านที่ได้อาจจะมีรางวัลพิเศษนะครับลักษณะรางวัลพิเศษนั้นผมก็ยังไม่รู้เลยว่ารูปร่างเป็นจะใดนะครับแฮมเบิร์ดจะบอกคือฟังรางวัลพิเศษของฝนแก้วฝน5 แก้วนะครับแฮมเบิร์ดจะมีเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างนอกต่างป่างเนาะช่วงฝน5 แก้วก็เข้ามาทางในเนอมารับน้ำมนต์มารับฝน5 แก้วแล้วก็จะมีรางวัลอยู่ในโปรยทานนะครับที่ตุลุงเพิ่นจะโปรยทานแห่งบึดนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกไว้แต่เนิ่นๆโดยเฉพาะหมู่แม่บ้านนะครับที่ทำงานอยู่ด้านนอกนะครับช่วงสุดท้ายผูกสุดท้ายเป็นผูกกันรวมก็ขอให้เข้ามาทางใน
ครับในโอกาสนี้ขอไว้สากราบอาราธนานิมนต์นะครับ ท่านพระอธิการสมหมายชุตินทโรครับได้ขึ้นธรรมาสน์แก้วเพื่อแสดงพระธรรมเทศนากันมหาราชครับกันที่11ไว้สากราบนิมนต์ครับลงมวยจุดเทียนชัยจุดเทียนให้ท่านประธานครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพ่อประพันธ์คทาครับได้ให้เกียรติจุดเทียนส่องธรรมนะครับมหาลาดกันใจกันใหญ่กว้างปางมือประเจ้าจ้างจื้อสนใจได้ไทยเอาสองล้านน้อยจากพลำเท่าขี้ดอยนั่นนะเต้าก็แม่ทำแห่สองพุทธาลูกเต้าที่อยู่ด่านดาวดงดอนนะบัดนี้นาบัดนี้นาเลยขอนิมนต์ลูกศิษย์พระผู้ทอนตนแผ่นเผานิดนั่งเก่าเตสนาธรรมสาตุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจจังอราธนังกะโลมาขอถวายความเคารพท่านพระครูสถิตณหนองผ้าขาวเจริญพรศรัทธาญาติโยมตั้งหลายต่างวัดเปิดมีการตั้งธรรมหลวงเปิดนิมนต์ตนตัวอาตมาภาพมาเต้นกู้ปีเปิ้นก็บ่ลืมเฮาก็บ่ลืมเปื้อนการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าในกู้ภาวะจากบอกว่าเพื่อจะเกิดมาเป็นภัยก็ตามเปิ้นจะมีกู้สร้างกู้สมโดยบำเพ็ญเพียรโดยเปื้อนคือนางมัทีเจ้ากันหาจารีแต่ว่าพอมาถึงเจ้าสุดท้ายที่เป็นเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่ตยมามีสองคนคือมัทีและจารีแต่ว่ากันหามันหายไปเพราะอย่างกันหาถึงมาได้มาเกิดในเป็นลูกของเวสสันดรเป็นลูกของเจ้าชายสิทธัตถะก็เพราะว่าเหตุมันเกิดจากก่อนนี้ก่อนมหาราช เมื่อปู่พามเท่าได้ไปขอเอา
กันหาจารีจากพระเวสสันดรเพื่อจะเอาไปเป็นค่าใจที่บ้านโตนเพื่อแก่นางอมิตตาเมื่อขอได้ปบพามก่อเจือกมัดไม่แซ่ฟาดต่อหน้าพระเวสสันดรพระเวสสันดรเผลอสติจักดาบขึ้นมาเกิงฝักพอเกิดได้ว่าบาเดวนี้เขามาบำเพ็ญเพียรเพื่อโพธิญาณก็ระงับสติอารมณ์ได้อย่างเก่าเปิ้นบอกเจ้ว่าบ่ฮักลูกบ่ฮักเต้าแต่พญาสัพพัญญูที่บำเพ็ญมาเปิ้นฮักมากกว่าเพื่อที่จะรอไปตรัสรู้เป็นพระเจ้าในอนาคตอันดับต่อไปก็จะได้เตะกัน11คือกันมหาราชก็จะได้ใส่กับเกาเนื้อเรื่องและกับไปขอศรัทธาตั้งเจ้าตั้งหลายว่าจะเต้นบัทีมาใครไหวครับปีหน้าจองบัทีพิวานาเนตวาสาโตพระปุถโธเลยโตเป็นติจังตนเป็นติกังกะไว้หมู่ปะปะธรรมต่างเวลาหนูเว้นกามตัวมัวดามามือสาวขออัญเชิญกูพระพุทธเจ้าได้โพธิคุณนาฟังลาศรัทธาตั้งหลายอันมาเลี้ยงยายอยู่ฟ้ามาสานสานบน้อมอยู่ดาฟังลาสะธรรมังญ
ยังลดสะธรรมพระเจ้าเฮอโอดสาอยู่เฝ้าฟังไปเฮอได้เป็นปาทายเข้าห่อเป็นสะเบียงต่างเตียวต่อไปแดนสวรรค์แดนโศกสาวิโลดสุขจอยโจทย์คือมหาเนลปานอัตนิสัทธาตั้งหลายมาสมานสามัคคีพระองค์นามา รวมจุมโนมสถาหาวะเจ้าข้ามุตังมวลบ่ว่าตกเหนือออกใต้บ่ได้ผิดผวนใดจักเจิญจวนมาร่วมกันไฟอ้างตีนองผ้าขาวแก้วเจ้าสามแดนแก้วกว้างมาเตินเนอฟังเนอจุโพมาสันสารวมรู้นุโมตนาตานวัดนองพระขาวได้กำหนดการใหญ่กว้างเกิดว่าได้เกิดก่อสร้างฟังมหาจาตุเวสสันดรอันเป็นการบวรพระเสด็จเป็นวันอันล้ำเลิศแห่งต้องถิ่นล้านนาเป็นจะโดกาถาปางเมื่อพระพุทธาโตนพระเสด็จได้เสวยจาตุเกิดเป็นเวสสันตาละโนภูบาลได้มาเกิดการตั้งตานเป็นมหาปางอันใหญ่ได้สละยังเขาของเอาไว้เป็นสัตตกมหาตานวันละพระมาน700เป็นตาณบริจาคซอยโสมสละยังโลกเมียอันอุดมพระปดไปอย่าจกไฟแฝงคอ
เป็นพุทธาปริจาคปอเป้าแป้งเมียรักก็แบ่งตานไปเป็นพระลิญาตานหันยิ่งขอของขิงตานากายาสเพตาก่อนว่ามังปอนจะขอนทาสูดเสียงเขตลาเป็ดเป็นคนก็ได้เอาตนไปเกิดจันฟ้าเลิศตุสิดาเป็นเทวลาจากตนวิเศษตานานหากมีนามมาเป็ดว่าเสตุเกมีมชิมาภาเวเลิศลาก็เต้าจักหาเป็นพระมุนีเป็นคนดีในโลกนำศาสตร์คำปนจากโอกขาสงสารเฮอได้เถิงมหาเนลปานเป็นติแล้วแดนอันสายสายผ่องแผ้วสุขยิ่งใดศรัทธาตั้งหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่อันยังคงค้างอยู่ในสงสารก็ด้วยเหตุนิตัณหาอุปาทานเหนวนองเป็นเจือกบ่วงกองอันมาจองปาปานเพราะเหตุดังอันบุรพาจันทร์เจ้ากล่าวไว้ว่าปิญญาพุทธังตานหาอันลักโลกคือดังเจือกผูกคอตานหาอันรักเมียคือดังปอผูกศอกตันหาอันลักเข้าของไปนอกก็คือดังปอกสุบตีนเจือกสามเกวนินามามัดขีนผูกไว้บอกเหือได้กล้ากลาดพ้นจากสงสารตาหูมีแต่มากันยานมาตัดหือขาดหือเชือกตอนนั้นกลาดสูญหายศรัทธาตั้งหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่อันพาทนาเข้าสู่มหาเนรปานแดนอันสะหำลานดับทุกโตดก็คือปากก้อนปั๊มเป่งพระโยชน์คือหอนโตดในสงสาร
งขารตั้งหลายนี่นาโนมันบ่สัจจาติอย่างรู้ความเงียงไปมาเป็นติจังเป็นติตั้งตองอารมณ์เอาปัญญานิยมเตื่อมแทงก็จากรู้แจ้งซึ่งกรรมฐานและวิปัสสนาญาณก็จากบังเกิดก็จากหันหนต่างอันผาเสดคือมหาเนรปานโอดสุขจอยโจดคือเมืองแก้วยอดมหาเนลปานและเดนะโมอัมพุทธัสสะตังโสโตปิงปอนทิสันโตจะมัตติจะสัมโมตัมมานาสังกาตวะติงเยอาสัมเมวสิงสุรัมดับธรรมเทศนามาบ่ได้ขาดมาเถิดมาเติงมหาราชก่อนไว้เรื่องอ่อนว่าพระบุญเรื่องผู้เงากับตังนางเจืองเจ้าละจะมาทีมีใจอาภิลมจมจืนใจต้องตื่นหาทะยาในศาลาแก้วกู้อันอินตาหากเธอเวสุกรรมเทวบุตรเนลามิตรไว้เธอแก่ตนวันนั้นแลจูจะโกปีส่วนอันว่าโจจากกะพรามปูเท่ามันก็นำเอาสองเจียงเจ้าละนีเขาไปสู่ดงลีไกเลี้ยวโลดช่วย60 โยชน์จานกานานาเทวดาก็ตามรักษาบ่ขาดยังสองน้อยนาดลาจานก่อนตาวันกลาลงคำแล้วพรามก่อนนำเอาสองนอแก้วผูกไว้กำต้นไม้เหินนอนเหนือดินได้อ้อนว่าพรามมันก็กลัวตายด้วยเนื้อก็เลยใจบ่สองสารีปู่พรามมันก็หนีไป
นอนอยู่บนงาไม้อันมาควายสมกันและนาตาสามิงขะเนไหนขานายามนอนนายังมีแต่ว่าบทตนหนึ่งนาวิเศษก็มาเนรมิตเป็ดเหมือนแต่ดีลีเป็นดังพาลาสีต้นปอกอกไม้นาล่อมาหากอบตั้งนางเทวาธิดาตนวิเศษก็มาเนลามิตเป็ดเหมือนแต่ดีลีเป็นดังนางราชมาทีต้นแม่ก็ได้เข้ามาแก่ปดปล่อยยังส่งกุมารแล้วนวดฟันกันตีเจ็บมีเมยหายเหนื่อยจากพลำตีแล้วก็ได้สาลงเกสีหมวดกล่าวอาสาเวยเข้าน้ำโปจานาอาหารหันมีลดไหลภาการต่างๆก่อนแจ้งสว่างสีสายกองสองนงไว้ปีน้องเข้าสู่บวงกองเครือเขาเป็นดังปูพรามเท้าผูกไว้เตปาทายก่อนลูวดโอนตะลายกลับหายไปก็มีวันนั้นแหละที่นั่นแน่อันว่าจุจากกับพรามปู่เทาแต่ว่าดาหากบันดลเข้าหัวใจว่าจะไปสู่ยังเมืองการิงการาชอันเป็นอาวาสแห่งตนพรามก็เลยลงหนตางเข้าสู่เมืองเจตุตารานกรใจนับข่าวนอนพับหมานว่าได้15 วันน้อยกลางคืนพรำจากหลอดเต่าไทยยอดสรีสนใจนอนอยู่ในพระศาสลาจาโปลีสุกเกษมดีลำยิงเต่าไทยมิ่งก็ฝันหานว่ายองใจผิวดำผางไหลใจกาคายปันผีนำเอาดอกบัวสองดวงดีมาตั้งไว้เหนืออกตกลงมาใส่ตักเต้าตั้งสองกินละอองเกสรดอกบัวก็ฟุ้งเขินพญาสะดงตื่นขึ้นมาจริงเฮโมเสนาไปหายังโหรางอันจบทลายเป็ดเพื่อใครรู้แจ้งเหตุยังกำฟานพรามตั้งหลายก็ได้เอากันมาสู่ในตีลงกันทุนกล้าววัดวายบอกเล่าว่าจะขายว่าพงสหาได้เลยเกยสาเวยเวยราพงส
สานกล้าดไปนานก่อนบ่มีลานก็ร้อยว่าลูกตาวจากมาเถอะเตอน้อยวันนี้บ่อยากจะแลนาตีนานพัญญาสาลีสนใจกอมนางอยู่ในลงพิจารณากรรมเทวดาก็นำเอาสองนอเนากำตังปูพรามเท่าแก่จะรามาตัดหาวารามตีจ้องตัดหน้าป่องเบ่งจรเต้าโพธรจิงกล่าวว่ากาเซนตังมุขขังมาพาปิเหมังดังนี้เป็นนาโตนาโพนโตดูราเสนามาดอ่อนมานองอยู่ในห้องราชนามาข้าเบตนางามวิโรธงามจอยจดสีใสเหมือนดังคำไหลออกจากเบาเลื่องเลือลองฟ้ากุมารนาดเดินมาก่อนหน้าอย่างว่ามาเหมือนหลานแก้วกำพระจือจาลีงามใสสีจะจรโกมันน้อยอ่อนตามหลังประดุดดังหอยสังคัดไม่ดูนับใหญ่เสมอการเดินตามหลังผู้พิธีแล้วก็มาเหมือนลานแก้วเตนอนนาอ่อนว่าพญาก็ไปเฮาปุกทำทาวกอบสองนอนเนามาสู่ในลงกันว่านั่งอยู่พญาเจ้าสรีสนใจต้นปูกดยันจามว่าโดลาปูพรามเฮ้ยปูเท่ามึงไปเอาส่งเจียงเจ้าจะหังได้เมืองเฮามันไกลไกลบ่ใจไกลพรามแขกได้นำมานิจาตินันนาจูจากกาพรามปูเท่ามันก่อน้อมกล่าวกาพุนสารว่าคาแด่พระโพบานเฮ้ยอยู่เก่าพระเวสสันตาละเจ้าละสีเป็นลุศรัทธาศรัทธาอันดีแก่กล้าตันเป็นลูกพระเจ้าฟ้าเลิศคงดีบวชเป็นละสีในป่าไม้ตันกอได้เคยยังสองแก่นไทยใจเป็นตานับแต่วันเดือนเป่งก็ดูนานสารำพรำว่าได้15 ค่ำวันเดือนดับนี้บ่อยากจะแลที่นั่นนาพระญาสาเลสนใจเล็กหันสองใส่ใจหอลาบ่พ้นจากขี้ขาปูจีพรามก็มายินถามลมเล่าว่าดูลาลานละแก่ปูเฮ้ยแม่มาทีสองเขื่องามองอาจก็เป็นเจือจาดนางเมืองพระบุญเหลืองต้นปอก็เจือเต้านอกกษัตริย์ทันลาก็เกิดแต่กลางอกปูสองลำเคยนั่งอยู่เหนือตักแต่ดีลีบัดนี้นาสองสารีปล่อยบ่อยู่ไกลทำเฮือศกไม่ใจปูและลานเฮ้ยที่นั่นนาเจ้าจาลีก็ตอบว่าข้าแด่ปูพญางามอ้อนว่าพระมันดาเพื่อหากดเจือเจ้าฟ้านางพญาพ
พระปิตาธีราชโสเจือเจ้าจากกษัตริย์ทันลาก็เกิดมาแต่กลางอกโปสองลานาตกเป็นข้าปูจีพรามก็มายินคำแต่สายโยเพวายโยงทวายก็ได้ยังว่ามายินละอายมีมากน้องลุ่มนี่มันกองหากตึงข้ามตึงไอและนาตินานพญาสาเลสนใจล้อนหอลับไทยพระเผาได้ข่าวเจียจาว่าดูลาลานลักแก่ปลูกยามเมื่อสองเจ้าอยู่ในพลายป้องเอาสองใส่ใจตามมือตูพรำเจ้าโกดกาสั่งไว้ว่าจะได้เจ้าจาลีก็จะให้ตอบทอยว่าตัวข้ามอนน้อยหากปอดีหึงหามายังคำสิ่งกีปอแป้งมาตกแต่งปอนพรำอ่อนว่าก้อนหาอ่อนงามน้องลางามหยาดฟางหากปูนแย้งกาดูแปลกงอใจน้อยหามายังจางลอยมาลอยแต่งนำมาตั้งตาสีตาสาหึงหามาปอลอยจางมาหน่อยน้อยก็สอนเดียวตั้งนิขาคำเปียวเปงปอลอยเล่งนำมาตั้งว่าอุสุภาลาจาตัวใหญ่เป็นกาถอยเจ้ากันหาป้อก็ได้กดสั่งข้าเมื่อยำมาและโปเฮ้ยให้เอาสองใส่ใจจากปู่พรามเท้าแล้วก็ได้เฮอรางวันเป็นกับปู่พรามเป็นอันมากคือตั้งอยู่ในหอภาษาดงามดีนับว่ามี7 จานปู่พรามอยู่บนหานพร้อมด้วยอาหารหลายสิ่งก็มีหวานนั้นและน่าสานใจโยนารินโตที่นั่นนะหันว่าพระยาสะเลสนใจเอาแหลมใส่ใจไว้เนื้อตักเต้ายินฮักบ่อแล้วเอาหลานแก้วจื่อจาลีอันว่านางโพสเดต้นยาเอาหลานเนาะลาจื่อกันหาปู่พญาโจมไปตันแล้วญาก็มาญาสะแววลูจิงโจมปะขวัญลานมาโดมสะสูดสะซอยวะลานน้อยลานน้อยปู่อยู่ในพลายความตกใจไม่มากชีวิตปู่หักเหมือนดังตายและนาเจ้าจาลีก็ตอบว่าข้าแด่ปู่เจ้าเอิ้นว่าพระมารดาเผื่อข้าก็แสนตกใจก่อนแจ้งมาก็ไปปาดสะแหวงลาสอดซอกหายังฝูงพาลาลูกไม่ก่อนได้แล้วก็นำมาถึงศาลายามค่ำตะวันตกต่ำปนเวลาจุวันมาบ่ได้ขา
มาทีดูเสียโสมกว่าเก่าผิวแม่เจ้าก็ปอมองเปลือกไม้ห้องบ่มีสัตว์เสือปูก็บ่มีใจเฟือสิเนหามาฟังย่องกำเจ้าปาลาโซนสอบอกคืดพอทองทัดคือลูกใดปัดใดพระคือลูกใดหนีจากไปไกลและนาที่นั่นนาพญาสาลีสนใจก็แวะหน่อยต้องลันใส่ใจก็มาถึงปูแล้วปูจากเฮลานหนอแก้วไปราธนามาตั้งพระราชาปิตาตนปอกับหางแก้วนอราชมัดที่เจ้าจารีก็ตอบว่าเจ้าคือข้ามนน้อยอันเป็นลานมากล่าวกำเมืองมาดูคัดเครื่องบอดหูกตีคือข้าผู้เป็นลูกไปลาธนาก็กวนฮือพาลาชาปิตาตนปูกับตั้งโมป่าคือลานที่นั่นนาพญาสะลีสดใหญ่ก็ปงอาจยาเฮเสนาโพแก้วแกวนวาตันทั้งหลายเฮ้ยจูงลูกแล้วแล่นเร็วไวเสนาหน่อยจุนาเสนาตั้งจังมารีบตันใจเสนารถไปม้วนมากกวางฮือโต๊กแต่งห่างเร็วไวจากสาเดชเข้าสู่ดงไพรป่ากว้างปล่อยราธนาพระเจ้าจางเวสสันดรภัยอย่าได้นิ่งนอนดื้อด้านภัยอย่าได้มีแต่ความขัดข้านอาจยาหน่อยภัยจังอันใดก็ไปสืบเสาะหาตังใจได้ขาดตังจังตีละนัดและกองวงจากสาเดชเข้าสู่ดงป่ากว้างตีพระเจ้าจ้างป่าเป็นธรรมก็มีวันนั้นแหละนะโจจะโกปีส่วนอันว่าโจจะกะพรามหินะจามันได้รับราชทานมันก็กินอาหารหลายหลากมันเป็นเท่าลบมากบ่โหตั้งใจตั้งไอหันฟังลูกหายุยหายายข้าวจามมันกินตังหลับสากับผักแปมกินตังโลเลือดแดงแดงใหม่ใส่ตังพักไผ่พักจีสับดอกจันได้ปีหอมคืนบ่มีคนอื่นกินกับมืดหนึ่งก็เปียตับมืดหนึ่งก็กับย่อปูนดีพอดีก้อยมืดหนึ่งกินแกงหอยกึดหนึ่งกินแกงไก่กำเดียวก็ปั้นเข้าใส่แกงบอนกำเดียวก่อนนอนกำเดียวก่อนนั่งกินเสียงอย่างสบายใจจนขี้ปุ่มมันใสอยู่มาเพื่อย้อยอาบเต็มตนส่องตาปูพรามโมนยังกับหูอีบึงต้องพรามเท่าตึงปันต้องควายแม่ขวด
ของกินข้างน้อยขอสู่ก้อยเติมลงไปปอบอกกินเลวว่าจะก้อยกินเป็นขอเป็นบางกินยังยาว่าถูกลักอนามัยข้าวหวานใดมันเก็บแดกกินตังขนมแบบแปบแบบเตาแบบเป่าสังขยากินแต่ต้มจืดก้อยตึงขึ้นมาพญาธรรมดาก็เลยเกิดปุ่นดิเกิดดิงอายสู้แต่พาปอกกายมันบ่สวมบ่นุ่งปุ่มเต้าบุงใส่อยู่มงนอนในลงกิ้งเกือกตาเลื่อมเหลือกปานควายแม่ขวาตังหลายเดือดก่อนอดเอาพ่องก็ว่าปู่พามเท่าเป็นโลกอหิวาห้องก็ว่าปูพักปะลาเป็นใครเพราะหลังกงเงนส่องตาก็ปอมอเลียคืน3 โมงเล่นเส้นปาก่อนวิดวิ่งเต้นหกเล่นหาหมอยาพ่องก็ไปเปิดดูตำราแบบเก่าพ่องก็เอาน้ำมาเป่ามามนพร้อมก็ดาขวาทรงแทนทรงจนและนประคาดตังเก่าส่วนปลูกทำเท่ามันก็มานอนอืดข้างห้องก็ว่าถูกผี2 นางอยู่วันตกตากหิมห้องเถืองกันบ่มีตีต้นบะเฟืองก็มีตีต้นบะกอกมันจังมาหลอกเมื่อกลางคืนบางทีก็อื่นเป็นดังผีมาบ้องมันเอาปีดมาใส่ตองเฮือปู่จีพรามยามมันกลางออกปากผีนั้นหากมาใจบอกว่ายาขนาดได้ใส่ซองและใส่ขวดปิดฉลากอวดวางให้รีบตันใจบอกว่ายาจิตยาไทยยาฝรั่งกินเสียกูอันปันยังปูพรำเท่าก็บอกต้องงั้งปากถอกยาลงต้องปลูกพรามพีโฮงก็ก้อยยุงอัดฟาดกอมเดียวก็โลปุ่งออกกวักพองก็อึดดังพองก็ปากพองก็หักออกมาเป็นเสกเป็นสายไผ่หิวไทยก็ปอบ่ได้สุดแต่มาก็ยังวิ่งหนีปู่พรามก็เลยตายเป็นผีไปสู่โลกหน้าแม่ขวาตั้งหลายก็ไปถามกับขุนสัตว์พญาเจ้าได้ทรงทราบว่าพรามตายพญาก็เสนาตั้งหลายจัดการเลิกซากทรงสักการพรามเท่าขี้ขาเขาก็ปาก่อนไปซื้อไม้ล่องผีงามดีสุดขนาดราคา7 บาทเงินไทยเขาก็ปามาลำลอยจู้จีว่าเอาศพผู้พรามนานี้ไปเสียตัดตีต่างได้จะจักเสียอย่างน้ำก็จะเอาไว้กินปลาเสียอย่างให้นะก็จะเอาไว้ปลูกข้าวเอาเสียที่ก้อยก็ให้ตานก็กวาดตานบ่มใหญ่เอาเสียที่ก่อไม้ไผ่ก็จะเอาไว้กินนอกินหางเอาเสียตีหิมทัดโนนโหนตางก็กว่าผีผู้พามหลอกจะเอาศพผู้พามหัวงอกไปเสียตัดตีตังได้จ้า
มีปุกกะละคนหนึ่งนั้นนะมันก็มาขี้เปียงกังคาเป็นตีกาขี้เปียงหัวเขาเป็นปลางิ้วเท้าอยู่ตินดอยเขาเอาศพปูพรามหัวอ่อยไปมวนมากไปตั้งคนขี้กักขี้กอไปตึงหมอไปตึงแพทย์พ่อก็ผอมอย่างแพทย์พ่อก็สูงเหมือนมาสเปาเอากันไปไหลเรือลนไปตั้งคนขาโกนคนแข่งกดพ่องก็ขี่รถพ่องก็เตียวพ่องก็ไปคนเดียวเตยมูพ่องไปเป็นกู้3 คนตักไห่ลังพองก็แหมลังพองก็ลากบุบุญเสียนนำนาเขาเข้ามาศพปุกมามันนักเหลือศพคนอื่นกากีปุ๊บเป็นหมื่นตึงตังเหือปอปังย้อยหลังอาบนาปลอดสุสานป่าจาก็ปอลาปอควายซ้ำเอาคนตาบอดตาลายมานำตังเอาคนตาฟังมาก็ไม่แค่ตีบอกกวนแวกก็แวตีบอกกวนไปก็ไปเขาก็หึกคนเสียนิสัยไปนิมนต์ตุเจ้าเฮอพระนี่แล้วไปโพดบังสุกุลเฮอเป็นบนก็ปูพรามไปใจให้นิมนต์ตุเจ้าตุเจ้าวัดตะวันออกก็ว่าอาตมาเป็นฟรีที่เขาขาปกลกไปนิมนต์ตุเจ้าวัดตะวันตกก็ว่าเฮาปันศีลปันปอนบอดจางปล่อยได้จีดกม่วงยังอยู่ปางข้างหัวเวียงตกสบายเลี้ยงปันดังจังใส่ปอบเนินมาลอดกองหลวงแม่ยิงปอดใจตั้งไหลใครหัวกันซาสาวว่าพระเป็นเจ้าอย่างนี้ก็ยังมีบ่มือเราก็กำเอาวีมาเกิงนามือก็กว่ากำพาบังสุกแบ่งปากเบลปากจูนปุ่นดีไขห่วงเอาไม่เต้าต่อยกองลัวดังกะกกกะกากไว้กะหิมปากก็บ่หูเป็นกำว่าพรามเฮ้ยไตเป็นพีนี่ออกจากบ้านมีเงินฝากธนาคาร13 ล้านบาทหนึ่งก็บ่ได้เอาไปแล้วก็สวดว่ากุศลธรรมาอากุศลธรรมาฮือมึงเป็นหลังขึ้นสู่จันฟ้าฮือมึงเป็นหน้าลงสู่อเวจีแลนาสารใจโยเตตวาติขามทานังโหรัตนาปัจจเยอุปการจุงเวสสัตโลหะหุหังนิภิกขเวโดลาภิกขุตั้งหลายปางเมื่อพระญาเวสสันตาลาลสีอยู่กิลิปากกวางพระเตตังแดนกอยกษัตริย์ไหลตั้งสี่คือปุญญาลานกบตั้งปาลิวานมวลมาก12เอาโขเพนิหากหลวงลายก็ได้การไปเจ้าจอตอบตาโลดวงโกดปูขาวโกดดอยสูง
นตีอยู่สร้างปามเป็นทำไหลคืนวานจริงได้ไปลอดติตาวทายยอดสร้างสมปานก่อมีด้วยพระการดังกล่าวมานี่แหละเดใจโยใจโจกจางโมงคลสุภาเลิกมหาโพนยิ่งแล้วใจยะจูงมาโดนตานตั้งหลายเฮยสุขเสมผ่องแผ้วยิ่งโดยตีคาอายุยืนยิ่งลอยนอวัดสาลาภะเกิดไม่มาลาบล้วนสุขันยิ่งอัตตาจุขิงโคนภาละกำลังทวนภาพได้หมู่ภายมันเถินมหาลาจะปับปังเนธิตังขีญาสังวันนาวิเศษอันเดชเตสะนามายังมหาราชอันผาดับผาดากาถาวันดอย69กาถาก็บังโคมสมเลศสะเดสาธุสาธุสาธุครับกันที่11จบไปแล้วนะครับกันมหาราชซึ่งแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระอธิการสมหมายชุตินทโรนะครับเจ้าวาดวัดหนองเขียดตำบลหนองผาสวายอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนนะครับสำหรับเจ้าภาพก็คือพ่อประพันธ์คัตตากับแม่จันตาพานเล็กในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านได้เข้าประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมครับแม่จันตาพันเล็กครับพ่อประพันธ์ออกมาแล้วอันนี้สองท่านสองครอบครัวนะครับคนเกิดปีจอเนาะใช่ก่ะปีจอครับไม่ละปีจอครับปีจอปีหมาแล้วก็ย่างเรือแฮมซองผู้นะครับอเมตาครับ
วางลงที่เก่าเลยครับแล้วก็รับปฏิทินไปรับปฏิทินที่ท่านครับลุงพันธุ์ได้หรือยังปฏิทินลุงพันธุ์ลุกไปเอาครับเตรียมน้ำยาเนอร์พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเตรียมน้ำยานะครับเขายังเหลือทำแห่งสองผูกนะครับเอารับปอนก่อนเนาะยะถาวาลิวะหาปุลาปะริปุเรนติสาขะลังเอวะ เมวะอิโตหินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปันนาระโสยะถามณิโจติละโสยะถาอิทังโวเอวังหนตุสัมปติจามิอิมินาอัคขิทุปะบุภาลจตาเนธรรมกะทิกาเตสนาตาเนตยะหันหุตะเนสริวาระตาเนนะอเพจจาอาสาธาลานะสัพพะโลกิญะโลกุตตะละสัมมาสัมปตินังนิพพานะปัจจโยโหตุโวเหตุว่าไม่มีป่อประพันธ์คัดทาแม่จันตาพันเล็ก ได้สละนงคงควายน้อมนำมายังสัพพะยังเครื่องควตันตั้งหลายมวลฝูงนี้มาถวายเป็นตันจะขออุทิศกุศลแม้นบาตันตั้งหลาย จากใดอุทิศไปหามยังมิตรเกิดไหลสหายพ่อแม่เจือจันแต่สัมปันทวงศาพี่ไต่เก่าเน่าเมินได้เจ็ดเจนขคุณเป็นเก่าเจนขคุณเป็นแดนแสนเจนขคุณเป็นขนาเจ้ากรรมในเวรพ่อเกิดแม่เกิดเทวบุตรเทวดาผู้แทนญาติแทนอันก็ดีฮือสมดังกรรมกรรมพระนาจุเยิงจุบาการอย่าได้กลัดได้กาโสยาติธรรมโมจะอะยังนิทัส สิโตเปตานะปูชาจะกาตาอุลาลาภาลันจะภิกขุนามานุปะทินังตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนัปปะกันติจยสิทธิทะนังพังโสถิภคายังสุขังพระลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุธีจะยะสวาสตะวัสสจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสพีติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวตวันตรายโยสุขีทีขะยุโกภาวะพิวาทานะสีลิสะนิจังบุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติกอายุวันโนสุขังภะลาสาธุสาธุสาธุครับขอกราบไหว้ขอบพระคุณท่านพระอธิการสมหมายชุตินทโรนะครับเจ้าวาดวัดหนองเขียดในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงที่ได้มีเมตตาธรรมมาแสดงพระธรรมเทศนาในคืนนี้ในงานตั้งธรรมหลวงของวัดหนองผาขาวครับขยมคนขับรถเข้ามาเลยออกกระตังหลังมันจะง่ายนะขับมาทางหน้านี่ไปทางหน้าได้ลูกครับก็ยังเหลือแฮม2ผูกเนาะผูกที่12ชะกษัตริย์และก็ผูกที่13นครกันผูกที่12ชะกษัตริย์นี่เป็นท่านที่เป็นเจ้าภาพก็คือพ่อจันเตจฟันนะครับและไผ่ที่เกิดในปีสุดท้ายนะครับปีหมูปีจ้างวางนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวรอขอเก็บทางในเดี๋ยวแป๊บนึงตกเอาของเฮายกเข้าไปตั้งต่อเลยเนาะครับ
ครับโรงทานคืนนี้กระเพาะปลาพ่อหลวงภูเบศรเจ้าภาพนะครับถ้าว่างตอนนี้นะครับไผอันนี้กัน12นี่เนาะครับนายจอมจันทร์นางบัวผินพรมปันนะครับพร้อมลูกหลานนะครับอันนี้กำเดียวเอาใส่เอาไปให้ท่านหนุ่มท่านหนึ่งเดี๋ยวเป็นจะปั่นปอนครับเจ้าของก็คือป้อจันเตชะฟันแล้วก็ป้อจอมจันทร์พรมปันนะครับครับตอนนี้องค์เต้มาถึงหรือยังครับอันนี้มาถึง13กันกับพี่ก็พวกมันได้หวานแล้วครับขอกราบไหว้สานิมนต์ท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนนะครับได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนากันที่12กันปีกุลหรือปีหมูปีจ้างชื่อเรื่องกันชะกษัตริย์นะครับโดยมีเจ้าภาพ2ท่านคือพ่อจันเตชะฟันกับพ่อจอมจันทร์พรมปันนะครับขอไหว้สากราบนิมนต์พระอาจารย์ได้ขึ้นบนธรรมาสน์แก้วเพื่อแสดงพระธรรมเทศนาให้กับญาติโยมพ่อแม่พี่น้องครับได้รับฟังเป็นบุญหู เป็นสิริมงคลในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยได้ยินทางวิทยุแปลว่ากำลังพักผ่อนไปติดงานมาหลายปีนะครับขอไหว้สากราบนิมนต์เลยนะครับในโอกาสนี้จะขอเรียนเชิญพ่อจันทร์เตชะฟันนะครับได้เป็นคนจุดเทียนส่องธรรมเนาะครับแล้วก็คนที่เกิดในปีนี้นะครับก็เสาะตีหนังตีเขียนหัวดีๆเนอะใครที่บันจะเกิดปีนี้อยากจะสืบชะตาก็เขียนได้นะครับเพราะว่าเขียนได้ถึง12ผูก เดี๋ยวนี้มันเหลือ2ผูกเท่านั้นนะครับไอ้บัตตันแต่เจ้าของมาเขียนตอนนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นปีเกิดกันสุดท้ายนั้นเป็นปีรวมเนอะครับจะไปลูกหัวกันแล้วกันนะครับอันสุดท้ายกันสุดท้ายมือสั่นก็ว่าพัดลมเลยพ่อ สากาติยาลุงเรื่องลายมีหลังสีอันสายบ่อเศร้าปางเมื่อ6เต้าเจ้ามาเต้ากองนากาในหิมวันปากกว้างเหตุว่า6พระเจ้าได้ปัดพลากกันไปนางขอนิมนต์ลูกศิษย์พระผู้บ้านตนพันเผานิดนางนาเก้าเตสนาธรรมนุกรรมปิมังปลัดชังลาด
ทนังกะโลมา ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยแล้วก็ไว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสัตธิสารคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบที่เคารพยิ่งแล้วก็แสดงความนับถือครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพเจริญพรกับศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายวันนี้ตนตัวแห่งตุลุงก็ได้มาเทศนาธรรมกันท่วน12ซึ่งเป็นการชักคติกันลองสุดท้ายก็บ่ปล่อยยาวสักเท่าใดเป็นจริยะหมอกม่วนที่จริงนี้ตุลุงก็บ่ใช่ว่าจะได้มาเป็นตนเทศแต่มาเตนเพื่อนโยมนะเทศธรรมก็เป็นบล็อกก๊อกแกกพ้องนะกระเดียวก็ไวเพราะว่าได้รับความนิมนต์จากอาจารย์พระครูสัตธิสารคุณฉันเจ้าด้วยกันข้าวต้มเลยกี้เปิดก็ว่านิมนต์ตุลุงละนิมนต์ก็ท่านเลขาก็บ่เอาอย่างเอาเปิ้นก็ว่ากรรมขอแปลงกว่ากรรมซื้อตุลุงก็ในความเคารพของเปิ้นบ่จะว่าแสดงธรรมเพื่อหันแก่ลาภตุลุงก็ถึงเทศบ่จะม่วนก็มาฉลองศรัทธาเปิ้นเนาะให้ทำ13กันให้มันจบโดยสมบูรณ์ตุลุงก็เลยขึ้นมานั่งเต้นอันธรรมาสอันศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะสั่นยงมากันเด้อต่อไปตุลุงจะลองเอากาบเก้าไว้หน่อยเนาะแต่งเอาคนเดียวพ่อนี่นะจะม่วนบ่ม่วนจะตะกี้นะเปิ้นช่ำชองกับพวกนั้นเริ่มปดต้มมืออาชีพแล้วกันเปิ้นรับตากรรมทำไว้เนี่ยตุลุงขนาดดูยังคุกค้าอยู่นะก้อยฟังไว้เนอะองค์เทศพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์เพิ่นบ่มารอแล้วนะเนี่ยตุลุงนี่มีอย่างนะถ้าว่าเปิ้นมารอเนี่ยใจฮ้อนโยกถ้าว่าเขาไปรอเปิ้นนี่เป็นอย่างแต่ว่าวันรถเปิ้นมารอเนี่ยมีอันใดมันลืมมันอ่ะมันก้างก็เดี๋ยวตุลุงจะหอนอาจารย์กราบสักหน่อยกันนะสุนันตุพรโตสังฆาโยฟังราจุงฟังลาเตปดามวนโมอันตั้งนาอยู่กูวิมานบุญตั้งพระสยามเทวาธิราชตัวของเขตดาวโยมราชเต้ามเหสิขาวันนี้ก็ขอเชิญมาอนุโมทนากับศรัทธาหนุ่มเท่าที่ได้สร้างธรรมเทศนาเวสสัน
ดรจากอุติสาส่วนบุญอาลานี้เป็นสมบัติของรัตนตรัยกำจูศาสนาใหม่พระภูวานัยให้เจริญไปนาขอศรัทธาจุงปากันมันปั้มเป็นกุศลเกิดเป็นคนอย่าได้ละสาเนอเจ้าทรัพย์สินเงินทองตายบาดได้อาอย่างแถมซ้ำจุงปากันปั้มเป็นตาขอเทพเจ้ามเหสีขามาอนุโมทนากับศรัทธาหนุ่มเท่านำเอาข่าวสารเรื่องนี้แล้วไปบอกท่านเจ้าพระอินทราขอเฮมะขวานท่านเจ้าสังราชเรขามาอนุโมทนากับศรัทธามาอนุโมทนาร่วมกันที่ได้สร้างกองกุศลวันนี้แล้วขออินตาตั้นเจ้าจุงจดใส่ชื่อไว้ในสุวรรณลาภนอลานคำจุตนจุคนแดดเตอยิดเหมือนกันเลยมันหอนแบบขึ้นเลยไหมแง่นไหนก็ได้มันมืออาชีพได้มวยเตนเอาละต่อไปจะเทศธรรมมันบ่อยยาวซะได้แต่มันเป็นบล็อกก็แกงหน่อยก็ให้ฟังไปเถอะเนอะก็ให้ฟังไปเถอะในมันบ่ใจฐานนัดเท่าอย่างนี้นะขึ้นมาโบนี่สั่นโยงนะแต่ใจบ่ให้บ่ดีนะเต้นธรรมะนะคนดิบมันนั่งเนี่ยเมื่อยเลยนะเอาไว้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจาลิกุมัลโลปิมุจจาลินตัสสะลาติเลขันตาวาลังอานิวาสเปตวาจุนทาละสัลลาตาสหัสเนอาคาตาสัมมาคาภิมุขเนวาสเปตวาตัสสะเมงมาปะเทเสเสหัพพะคาทิปามะคาทิสุอารักขังสุสังวิทาหิลำดับธรรมะเทศนามาส่วนอันว่าเจ้าจันเลนหนุ่มเนาอันเป็นเจ้านำ
อันเป็นหนุ่มเจ้านำพลเข้าสู่ภัยสนปากกว้างจึงเฮือตั้งทันติขังมุจจาลินดาสาลาสัปปะทาเครื่องพร้อมนานุ่มน้อมดวงงามเมื่อยามลดยังฟังไหวนาลูกเจ้าฟ้าหากแต่งมาโกนะลดตังมวลเม14,000 เล่มก็เฮอาไหวนาจะปอนนาซึ่งมากาคนรักษาอยู่บ่ขาดเพื่อปองเนื้อไล่ลาดจะสีสิงฝูงกะทิงและไล่เล็ดจางตั้งเสือโครงอ่างกินคนบ่เฮกาทำไล่แก่ลีปนม้วนหมู่เฮคนเขาอยู่สดสดีสบายอันว่าเสียงแห่งลีปนต่างลายก็มาเกิดกองดังตัวห้องเห็มมาปานแผ่นดินดานจักแอนเป็นต้นว่าจ้างร้องแสนสะเคียงตัวแรงเวียงสอนยากมาในกากอ่านคามสองมือกำแห่นจ้างแก้วแก่นสงครามพลไหลตามจูดจอดบางพ้องก็มากำแคมกุบหมวกละแอนหอยบ่าห้องสวาจุคนจ้างมาสนกันไปขาครืดเสียงมานั่นตัวดงลีฝุ่นพงทั่วเลมืดคุ้มอากาศกุมไปบนจอตุงสนหลายสัมมีพร้อมพรำหลายอันก็มีหันและนาเมื่อนั้นพมหาสัตว์เจ้าได้ยินเสียงคลื่นขึ้นลีเก้าลีปนหมู่ฝูงคนโห่ร้องสันนันกองเต็มพรายก็เจ้าก็มาตกใจเหลือหลาเกิดว่าข้าศึกหากเลือลายได้ข้าตายเสียแล้วยังตนแก้วสาลีสนใจแล้วก็มาพร้อมใจกันมาตั้งหมู่ป้ากันเข้ามาสู่บรรณศาลาเพื่อจะข้าส่งเหล่าลาปีน้องในแห่งห้องดงเลพาลาสิเวสันตลาลาจึงจวนอาคาละนาดนองเหล่าขึ้นสู่จอมเขาสูงใหญ่เจ้าก้อยส่องเจ้าก้อยไต่บนดอยแล้วจวนนางมาติเล่งผอลีปนปลาเจ้าโป้แห่งตนมากนักก็มีเล่นนาส่วนพลายาเวสันตันลาจะได้ยินเสียงโยธาทึบแถบร้องให้แหบกังวลเมตัวโดนอันสันร้องให้ปันกลัวตายเหตุว่าตัวเดียวได้ไล่หมู่ให้สะสู่เจียนจากับนางพรายาจะแจวว่าดูลานางแก้วลาจะมาทีผู้ทรงเฉลิมดีล้ำเลิศอันว่าเสียงกองเกิดโกลาหลเป็นลีปนโยธามานานืดปูนดีงืดดีกัวฝุ่นพงมัวมืดคลึมต่างคนจ้างมาคลื่นหลังทางกันมาบ่อยาก็บอกอาจขนาดนับอ่านได้เหมือนดังป่าไม้จักคลื่นจักปาง
จอตุงใหญ่ยังยื่นสองเต็มจูห้องหิมมาปานเมฆาสังคาเนลุทธากาโดลาดังนงครานเจ้าปีเราตั้งสองนี้เหมือนดังเนื้อในดงอันว่าพรามจังงาพรามป่าใจจงใจจอดเหือม้วยมอดหมอนหลานนาล้อมกันมาตุกจ้องเพื่อจักตกป่องลุมมาคุมเลี้ยวเขาก็จักลุมแตงงากันแตงเลี้ยวก็ด้วยหอกเทียนกาฟันเลี้ยวพลาดพาฟันด้วยพลาเทียนโคมนะชีวิตจมมวยมอดบ่รอดต่างตายเจ้าเมืองต่างลายป้องกะตามโตดเขาคิ้วโคดตัวเล่าบอดดีมาครับเราสองสีนี้มาอยู่ในป่านางก็แอวล่าแสวงหายังพาลาและลูกใหม่การว่าแม่ใดก็รีบพามาสองเราลาตังกู้ปูกูปี้นี้ก็อยู่สบายกูที่นี้ก็หากำลังบ่ได้แถมอดไล่หมู่โยธาบาทนี้สองเราลาพี่น้องจักถูกต้องอันตรายจักขาดใจตายไปในป่าบ่อหลังว่าจักใดคืนเมืองจะเล่นนาส่วนอันว่านางราชมาตีได้ยินพระลาสีกล่าวดังนางก็เล็งหันสันทิมมูเสนาลีปนโยธามีบ่อน้อยย้ายมาเป็นถอยดวงงามนางก็รู้ความว่าเสนาตนป้อเสนาตนแต่ก่อนจักเล่าลมพระหม่อมจอมหัวบ่เหือตกใจกลัวสะดุ้งจิตแตกฟุ้งเวทนาจึงจักจะกล่าวว่าข้าแด่พระเนื้อหัวจอมไตเจ้าอย่าได้สลังในป่าละเมตนเจ้าตรัสสอยสีสัพพัญโยยานตัญญานันบ่พรากจักนำสัตว์ข้ามออกพ้นจากโอคาสงสารเสียแล้วเข้าสู่เวียงแก้วเนลปานข้าศึกใดมานเป็นมารขามก็บ่เมวันก็เมวานนั่นแลเมื่อนั้นพระผู้บานสลีสนใจผ่านแผ่วก็จะกับโดยนางแก้วลาจาพุทธดีว่ากูพี่จักพันภายเข้าไปก่อนเฮเจ้าผ่อนด้วยไปส่วนว่าหลานหลักนงไว้ต่างกู้ก้อยเข้าไปสู่ไปหลังจึงรีบหายผ่านเข้าสู่ยังที่อยู่ปลาเวสันตะฤาษีแล้วก็มียศเลี้ยวเฮยยศมีดังเก่าเป็นเต้าเล่าปอสองมหาสัตโตอันว่าพระมหาสัจจาวกับนางนอนเนาลาจะมาตีลำเปิงดีเกิดลอดว่าพ่อเจ้ายอดสนใจจักกลาไกลมาสู่ในแก้วกุศลาพระหันพระปิตาทีลาดยัวลายญาติเที่ยวมาก็ยกมือสากราบเทพบาทปาตาเลี้ยวจึงเจียนจาต่อเสียงหวานว่าข้าแด่พระผู้บานเจ้าคอย
ข้าน้อยน้อยนั้นชื่อว่ามัตติลาทรงเกสีหมดเก่าขอบไว้ตีนพ่อเจ้าขาบตามกองพระตังสองน้ำตานองไหลต่อลูกรักพ่อสินเนหาต่อตนแก้วพ่อพระยาจักภาษาไลซึ่งลูกตาว่าดุลาเจ้าตั้งสองพี่น้องเจ้ายังบ่โศกเศร้าต้องอันใดบ่มีภัยพยาธิบ่มีภัยอาพาธบ่มีพยาธิอันใดจะลือก็แด่พ่อเจ้าเพื่อข้าลูกเต่ามีกรรมผาดฐานาใครใดคือไม่ไตแก่โลกามีพยาอันรู้ยิ่งรู้จูสิ่งในธรรมข้ากาตำเจ้าจาลีและการหาเหือเป็นปาละเมตันไปบ่อแผกแลกเอาพยาสัพพัญญูข้านี้นะเป็นสายสืบเจือที่เป็นที่เอื้อเฟื้อใจตึงบอดใดเถิงพุทธาพิเศษอาติเลกลาจาพรามปาลาน้ำกว่าตีแล้วดาจำไปตีหลังใสจำเล่นเหมือนดังใจเล่นน้อยแกวนตีงัวนั้นจากะเดพ่อพระยาเป็นเจ้ายังรู้ลูกลอดเมืองอันใดสองใส่ใจตั้งกู้ผิวว่าพ่อลูกข่าวสองสีจุงเอาข่าวสารดีมาเล่าได้ลูกเต่าสับปันนั้นแด่เตอเมื่อนั้นเต้าบาลมมาสนใจจักไขข่าวสารแจ้งพระจึงแสงกล่าวว่าดุลาลูกรักแก่พ่ออันว่าลูกน้อยนอสองคือพรามน้ำเมื่อลอดแล้วลานแก้วปูถึงเมืองพ่อกอบอเครื่องใจเจ้าลวดไทยลูกเต่าออกเป็นไทยเข้าของใหญ่บ่อน้อยละอันละน้อยไทยกุมารตามดังเจ้าหากสั่งไว้บัดนี้พ่อกอดได้ไทยเอาหลานตั้งสองยังมาจอมหลังกูพ่ออันจักเขาว่าสอเขาลอศาลาที่นี่แหละนะตั้งสุตะมหาสัตโตอันว่ามหาสัตเจ้าใดลูกข่าววาสานเนทานลูกตนพ้นบุญเป็นขี้ขาวายันนาเป็นใจก็มีใจจมจื่นแล้วตนเจ้าเจียนจากกับด้วยพระยาตนพ่อวาคาแด่พ่อพระยาเป็นเจ้ายศตัวดาว4 ปีพ่อแม่ยังคอยอยู่ดีบ่ใครบ่โศกไม่ต้องการบ่โศกไม่ต้องการใดยังสุขใจพร้อมพรามบ่ลำบากการใดนางส่วนว่านางสีนงไว้พ่อแม่ตนบ่เท่าบ่แก่ปานใดตายังใส่ไว้ยิงงามไว้ยิ่งสาเมื่อดีจะลือพลายาสลีสนใจตนเป็นเจ้าก็กล่าวเชิงลูกเต่าสับปันว่าดูลาเจ้าลูกลักแก่พ่อเฮยตาเป็นเต้านอ4 ปียังลดยังเมหลายสัมบ่ลูกคล่ำอันสักอันจ้างปลายสารตัวใหญ่มาตัวใสอันคำยังก้อยจำนำดีทวนทีพ่อได้ขี่ไปเที่ยวไตก็สุขมากเขาของหากเยือโจร
ฝนก็มาตกดีบ่อจะหมู่ไปฟ้าก็อยู่ดีมากจะแลส่วนว่านางลาจาพุทธาดีจึงงามเมใจเกิดล่อเติงเท้าย่อตังสามว่าบัดนี้ควรกูเข้าไปสู่แก้วกูไปสู่ลูกแก้วว่ากู้แห่งตนนางแขวดนางแขวดกฎหมายรู้ดังนี้แล้วนางหนอแก้วลาจาพุทธาดีก็เข้าไปสำนักแห่งลูกแห่งตนแล้วปานนมมือใส่เกาอินดูลูกเต้าแม่เป็นทุกข์หนีเสียมาเนียเสียสุขมาลำบากไพรฟ้าหาขับเนจาก4 ปีแหล่งลานางมีน้ำตาอาบนาหันลูกกำพาถนอมตายส่วนว่าลูกแก้วจารีและการหาอันเตียวมาหลังคาค่อยมีเด็กน้อยมาเป็นบริวารเข้ามาสู่อารามตนแม่แต่ไก่แต่ตาแต่ไก่ตานางพรายาก็ร้องไห้เล่นมาหาส่วนว่ากูมาร2 คนงามแง่หันแม่มาแต่กายก็เล่นเข้าไปหาแม่ร้องไห้พับแผ่ปุ่นดีผ่านเนนางมาที่ก็มีน้ำตาอาบไหลหลังนางก่อนรีบหันรับมาลูกเต่าแล้วนำเข้าสู่บรรณศาลานางพญาหลักลูกร้อนลายถูกเถิงใจแย่ร้องไห้ก็แย่ลงไปนั่นแลมาตาปิตาโลอ่านว่าพ่อแลมแม่พลายาเลิศแล้วหันลูกแก้วแลหลานทั้ง2หันหัวใจป้องผ่องแผ้วสยบเท้ากองกันส่วนจอมทำก็บ่อาจตั้งตนอยู่ใดก็ร้องไห้สยุบตายเมื่อมอนตาโตในกาลานั้นเสนาอัมมาตั้งหลาย60,000 คนบ่อาจถาลงตนอยู่ได้ก็ร้องไห้สยบเท้าตั้งมวลก็เมแลพระยาอินตาในทิเทศหาเท้าได้เวทันนากูอินตากวนหดหล่อด้วยน้ำฝนตกลงมาต่อเสนากับมาตั้งพระยาตั้งกับตั้งพญาหนอเต้าไดตัวดาวอาสาลมเนลาเม็ดฝนตกลงมาสาสอดเหือเป็นยอดบกคันลาพัดทอดลงมาจุดาวยังที่ประจุมนุมเต้าขัตติยาลาภ6 พระองค์ในเมื่อฝนตกลงมาถูกต้องก็ในแห่งห้องอาสาลมโดยตาวาขัตติยาลาตัง6ก็ฟื้นขึ้นมาก็คือพระยาเจ้าสลีสนใจตนปอนางน้อยหนอพุทธาดีเวสันตันลาสีเจื้องเจ้าแลนางหนุ่มเนาเม็ดอมาทีเจ้าจันลีงามแง่แลก่อนนางแก้วแก่กันหามาจุ้มนมกันในศาลาแก้วกูมามีอยู่แล้วยามใดก็อัญจาลีพ่อพระยาเจ้าสลีสนใจตีลาดพระบาทเจ้าบุญเลืองและนางเมืองแม่เจ้าอามาตย์เหล่าเสนากับตังโยธาม้วนหมู่อันเข้ามาสู่อาสาลมก็ปนมมือใส่เกาไว้พระฤาษีเจ้าจู้คนอาลาธานาตนพระเจ้าเจิญปอกเต้าเมื่อเมือง
มีนันเนืองกราบไว้กรมนากราบอาลาตานาวาคาแด่พุทธาโตนวิเศษเจ้าจุงตันลงเป็ดเป็นพญาเสวยลาดเป็นเจ้าจ้างเผือกอาจลือชาไปเป็นพระยาโตนใหญ่นาเฮือหมู่ไพร่ปราชาจมบานเป็นเจ้าจ้างอาสานงามเลิศแล้วเป็นมาแก้วใสอ่านคามนะเป็นเจ้าทำแก่ไพร่ฟ้าเป็นเจ้าฟ้าลือสาขออาลาตานาเมืองแด่เกื่อคืนสู่สาวยบ้านเสียบเมืองในอากาลละครั้งนี้ก็ขออาลาตานาสู่เมืองสิมปีก็เมด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนะจักขติยาปปะตังนิติตังกิยาสังวันนาวิเศษจะห้องเหตุธรรมจักขติอันปราดาโดยคาถาว่าได้36ประกาถาก็บางโกมโสมเรสเด็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้วสาธุสาธุครับธรรมโภคที่12ชากติหรือชากษัตริย์นะครับก็ได้จบลงแล้วก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาโดยพระอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนนะครับหรือตุลุงนันนะครับที่เรารู้จักกันมาเมินแล้วเนาะครับมาทุกครั้งที่วัดเรามีการมีงานครับสำหรับเจ้าภาพมีอยู่3ท่านนะครับก็มีพ่อจันเตจฟั่นพ่อจอมจันทร์พรหมปันแม่จันหอมชัยวงศ์ขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านได้เข้าประเคนจตุปัจจัยทายธรรมเลยนะครับพ่อจันเตจฟั่นเข้าไปก่อนเลยเนาะเอาแล้วพ่อจอมจันทร์ลุกมาเลยถ้ามันนั่งลำบากก็ยืนเอาครับยืนเอาก็ได้กันที่2เดี๋ยวมีแหมกันอยู่นะครับแหมกันอยู่ครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็เตรียมน้ำหยาดเนอแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะได้หยาดน้ำหมายตาลนะครับยกขึ้นมาประเคนมันแจ้ไปต่อที่ท่านยกขึ้นมาถึง2 มือเลยมันเคยต่อ เอาวางที่เก่าเอาวางนั่นเลยครับเรียบร้อยลูกยากนั่งยากหน่อยเนาะครับเก็บน้ำหยาดเนอพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติแล้วก็เจ้าภาพตัวนะครับไว้สากราบนิมนต์เลยครับมีเจ้าภาพเนาะก็ไม่มีเตจฟั่นกับว่าพรหมปั่นเตจฟั่นเนาะเขียนว่าพรหมปั่นอันนั้นกันเอวังโหตุบัดนี้หมายมีนายจอมจันทร์นางบัวผินพรหมปั่นพร้อมลูกเต้าทุกคนนะได้ปาการตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังการเทศการทำอุทิศบุญกุศลไปหาพ่ออุ้ยใจแม่อุ้ยซุกพรหมปั่นเด็กชายหลอกและก็เด็กหญิงแดงเด็กชายสิงห์ทองแล้วก็นางชนิดาพรหมปั่นแล้วก็แถมศรัทธานึงเล่าใหม่มีแม่จันหอมชัยวงศ์แล้วก็พ่อจันเตจฟั่นได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมาตุบุปาราชากับการเทศมาถวายเป็นตานวัสันนิแต่ดีลีแม่เจโตปณิธานสิงสัตตังกรรมกรรมผาธนาแองโมลาสัตตาทั้งหลายได้ละนึกกึดใจและออกปากหากปีโดยพระการจันใดก็ดีสามิจันตุก็ขอให้ปันอุดมสมฤทธิจุเยื่องจุบการได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีจกมีใจ
เจริญไปด้วยจตุรพิรพรชัยอันมีอายุวันนะสุขภละนั้นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลียะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโจติละโสยถาภวะสปิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานสิริสนิจังวุตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุขอใบสากราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์นะคะเซโนในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับมาช่วยเป็นโฆษกนะครับมาช่วยแสดงพระธรรมเทศนาตัวนะครับใบสาขอบคุณในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณจังเจ้าภาพไปตัวเนาะวันนี้จะมีกันสุดท้ายนะครับกันสุดท้ายก็คือนครกันนะครับเจ้าภาพก็คือพ่อจรูนอาจารย์ยุพินสิงแก้วนะครับกันสุดท้ายนี้นะครับเป็นกันที่13มีรวมคาถาทั้งหมดนะครับท่านที่จะสืบชะตาก็หาที่ใส่ฝ้ายใส่เก้าใส่หัวคนเดียวนะครับประกาศไว้เรื่องที่1นะครับฟังกันเนอะกำเดียวผูกสุดท้ายจะมีฝน5แก้วท่านนั่งที่ไหนก็ขอให้อยู่ที่นั่นจะไปลุกจะไปไหนนะครับฝน5แก้วจะไปตกเฉพาะคนที่เพิ่นนั่งอยู่กับตี้ล่นไปล่นมานั่นไม่ได้เนอะ ครับพ่อครัวแม่ครัวที่อยู่ทางนอกก็อยู่ทางนอกนะครับเดี๋ยวฝนจะไปโตยหานะครับฝน5แก้วจะไปโตยหานะครับเรื่องที่2ในคณะที่ฟังธรรมอาจจะมีอาหารว่างจากพ่อหลวงบ้านเฮานะครับสมนาคุณพี่น้องบ้านเฮานะครับพ่อหลวงภูเบศกันคำก็ดึงแม่บ้านช่วยกันทำแล้วก็จะมาเลี้ยงไปตัวในช่วงที่เฮาฟังธรรมไปตัวนะครับครับเข้าใจตามนี้เนาะครับเพราะฉะนั้นก็กระเดียวเฮาก็จะได้ฟังธรรมไปตัวกินกระเพาะป่าไปตัวนะครับฝน5แก้วก็จะมีนะครับหมู่ทีมงานที่อยู่บนวิหารน้อยก็อยากได้ฝน5แก้วก็เดียวก็ออกมาเนอะพอของรางวัลกล่องอยู่หน้าวิหารน้อยนี่ปดโถหมอกลำรถนี่แบบเสี่ยงนะครับเสียท่าว่ามีคนน้อยไปน้อยแต่เดี๋ยวนี้นะเนี่ยใดดีหายังมาตันไล่มาแล้วนะครับกำลังจะไหว้สากราบนิมนต์นะครับขอบคุณครับท่านพระครูใหม่ป้ายแดงเนอะท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์เนี่ยครับปีนี้ได้เป็นได้ห้องอีแล้วเนาะ ก็เจอได้ห้องเห็นอย่างพระอธิการวันนี้เป็นพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์นะครับขอไหว้สาแสดงความยินดีตัวนะครับครับพ่อประพันธ์มามีแล้วกันเตียนมาเปลี่ยนแล้วกันกระเดียวเอามาวางไว้ให้เลยครับเอาวางไว้หน้าวางให้กันได้ครับขอบคุณพระครูวันนานครับพระครูวันนานเสร็จแล้วก็นั่งด้วยกันนี่ไงจะไปทางไหนกระเดียวขึ้นมาเกณฑ์ด้วยกันนะเดี๋ยวพระครูวันนานจะเกณฑ์กันคารวมนี่นะครับเอาแหละไปเมาเล่นท่านประธานรอจุดเทียนเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเราตอนนี้ก็มีกระเพาะป่าไปเสิร์ฟเนาะกินได้ยังอยากจะได้ก็ตอนนี้ยังแบบเตะเตื้อกินได้เนอะครับถึงเตะไปแล้วก็ก้อยมุ้มมิ้มเอาจะไปหีบดังกันแล้วกันเดี๋ยวรอเตียนสองทำกันเดียวครับใจเย็นๆแล้วครับกันสุดท้ายละรอมาได้จุดหนึ่งขนาดนี้แล้วรับรองแน่แฮม 2,500 ปีปะกันที่แดนอริยเมตไตรบนเกิด
เกิดแถม25เตื้อเตื้อละ100 ปีคุณครูไม่หลวงบริการเสิร์ฟเองเนาะวันนี้ คุณครูไม่หลวงเสิร์ฟเองเลยวันนี้เพื่อนเป็นเจ้าภาพหรอขอบคุณเนอะไม่หลวงเนอะมาต้องใส่แล้วตุ๊แล้วละเอาใส่เดียวขามือไปจุ่มเขาเจ้าหันมือจุ่มมากินป้ามาลงแล้วตอนแรกว่าจะเอาไปอมสักอมนี้ ครับเรียบร้อยหรือยังเนี่ยกะเดี๋ยวมันจะคล้องนะกะพระครูเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยนั่งตรงที่มันมีฝ้ายนี่ครับนี่เดี๋ยวได้ใส่ฝ้ายเลยเนอะพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับให้จะสืบพระตาต่อก็นั่งที่มันมีฝ้ายนะครับขอเวลาแป๊บเดียวกำลังทำเทียนกับไถ่ของตะลุงนะเนาะ ทุกครั้งได้รับบริการได้ระดับหลวงพ่อเนาะครับขอเชิญพ่อจรูนครับได้จุดเทียนส่องธรรมเอามาเอาติปจานเพ่เดี๋ยวจรูนจะด้านหน้าเพ่กะด้านหน้าเพ่กะจรูนมาหน้าเพ่พ่อแม่พี่น้องนะครับพนมมือเนอตอนนี้เจ้าภาพกันสุดท้ายคือไอ้จรูนอาจารย์ยุพแก้วนะครับพร้อมกับครอบครัวครับได้จุดเทียนส่องธรรมแล้วขอเชิญพ่ออาจารย์ครับมหานาคลาการนาตังสังวันนามาแต่กาวลำดับลำดามาถึงพระนอนเนาออกจากป่าไม้มาเมืองนะรีบปนเนืองอเนกเป็นฟ้าเมฆยังใหญ่12อาโคเพนีลายบ่ใจน้อยนับว่าลาย500หมู่ปานปูนะอลัญญาปาจันจุงก็ปอมืดกุมดินฟ้าก็แม่คุ้มตัวไปบนนะก้อยนางจังแก้วแควนสาสนเสียงดนตรีและปีปาดก้องต้องหนอดงดอยบัดนี้นาเลยศรัทธาผู้ข้าขอนิมนต์ลูกศิษย์พระลอยฟ้าขึ้นนั่งทำแมดแก้วนิดนั่งแล้วเตสนาธรรมสาธุธรรมังอนุกรรมปิมัง
ปราชังลาธนังกะโลมาโมโตเมนะโทเอาพระพุทโธเลยโตเป็นที่จังตนเป็นที่กังกะเอาไว้ฝูงหมูป่าปะธรรมเวลาโนเวนกามขอจะได้เป็นนิวรณ์ธรรมอันมามัวดามมืดนาสาวคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าโปรดได้คุณนาหนึ่งทะลาฟังลาฟังลาสัทธาเปโนจุคุณคนไหนคำคืนเดียวนี้อาตมามอนน้อยก็ได้รับนอนนิมนต์ได้มาโปรดเมตตาเทศนาธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนแลเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังสุตวามหาสันโตปิตุลาสัตถิงสันลาปันโตเอมังกะหามหาลำดับธรรมเทศนามาลอดถึงกันยอดนกรใจส่วนเวสสันดอนนอนเนาฟังป้อเจ้าจะไขตั้งโยธานายและอามาตย์กล่าวกรรมโอกาสถวายเมืองพระบุญเรืองยอดซอยจะก้าวถอยเจียนแจกก็เก่ากันทางว่าทำเมนาลัดจังการเล่นต่างลัทธาปัมปาจายิทธามังตวันจาจนาปตาเยวานิคามาจาสามาคตาดังเนวะคะแด่พระปิตาเจ้าฟ้าปางเมื่อข้าสังเวยลาดเป็นเต้าอาจ10 ปีโตดคาเมคำเขือกเพราะเหือจางเขือกเป็นตาลบ่ใจกันอันปลายลาดดีปากอันจางแก้วหักของเราเกิดมาเตรียมเงาร่วมข้างป
ปังนาหยาดฟ้าลงมาดังลือจะเข้าว่าเขาป้อยเกียรติจะสมเสียดเบียนเราเจ้านิคมเขาบ้านนอกพระแป้นกอกปาลาทั้งเสนาและอามาตย์ปัจจาลาดยิ่งใจทั้งคุณนางนายทุกหมู่มาสะสู่สะสนมาครับตนเราเจียนจากฮือขาน้อยภาคเมืองมาจำศีลภาวนาเสพสร้างในปากกว้างภาลายภายนาดังหรือจะลาตนาเขาว่าข้าลูกเมื่อเราฮือเป็นเต้าเก่าเสวยเมืองข้ายินเครื่องใจจ้ามาเย็นไอนาแก่ฟุงคนขอเอาเล่ปนคืนเมื่อสู่ที่เต้าอยู่เสวยเมืองก่อนเตนาเมื่อนั้นเต้าสันใจเทลาจึงไขโอกาสเทียนจาว่าดูลาเจ้าลูกลาแก่ปออันว่าลูกน้อยนอยิ่งใจอันเป็นใสจัดเจือเป็นที่เอื้อแก่วงวานย่อมบันดาลตั้งทุกโทษอันลายโสดกังวลมีถึงตนพ่อแม่ตั้งเท่าแก่วงศาตั้งหน้าปาอันปู่ยังมิตรกูสหายแม่นกวนตายก็ตายแต่นใดลูกนอไทยตนโบนจุงได้มาเป็นคุณแตนปอสิกสร้างก่อเสวยเมืองฮึมียศเรืองดังเก่าเป็นเต้าเล่าสองทีแดดเดอมหาสันโตส่วนอันว่ามหาสันเจ้าตนอาจแม่นไกลเสวยลาดสมบัติจึงได้ตลาดโดยตนบุญบาทกันทาวาปัณณสาลังปะเวสิตวาดังนี้เป็นเก้าส่วนมหาสัจเจ้าก็แก่เครื่องละศีละไว้ตั้งผ้าเปลือกไม้กลองดาเอาผ้าเขามาห่มหอยยาสังควาหันนาองค์อาจแม่นนาหอยสังวัดมีเปลี่ยนแล้วสันเด็จเวียนพระออกยังไปนอกปัณณศาลาจึงกันทาวาอิตังปัณณศาลังอันว่าพระเป็นนาปัณณศาลาอันนี้นาวิเศษอยู่ในประเทศตองวงกฏอันเป็นที่ลาวได้มาอดเจ็บแสงปั้มเป่งมังกิเลสภาวนา7 เดือนนั้นมาสัลลัมอยู่แสงพรำปาดมีตานเจ้าละสีสะอาดกับตังน้อยนาดกันหาตังนางละจะมาเทอ่อนนาวตันแก่ตนเจ้าฟ้าคุณอินอันว่าแผ่นดินก็มาไว้วันสะตันลั่นไปมาการพระราชาฮึดตันแล้วเต้าตนแก้วนาเลนก็ประทักษิณ3 รอบไว้นบนอบอำลาด้วยปัญจังการติดต่อไว้นาล่ออาสรมอันว่าจังตัดผมผู้ฉลาดก็ม้วนเกาลาดราชาเอาน้ำอบมาเลยหลากให้เงินหากมากมีนาให้คำมาตั้งไว้สละสลงแก้วแก่นไทยบุญมีมาประดับดีอาภิเษกเป็นเต้าเอกราชาทั้งอินตาบนแหล่งลาเสวยฟากฟ้าสวรรค์นั้นและนาเตนะวุฒตังเหตุดังอันกัตถาพันตนาอันวิเศษพระพุทธเจ้าเทศนาในจาริยาปิตกะว่าตะโตเวสันตโลลาจาลโจจันลังปะหะวาเยดุกดาสาลีบุตรอันว่าพญาเวสันตราลาจาได้ข่าวสารมาไว้ว่าอันเจ้าเมืองหากมาลาตนาก็มาจำละกายาตนผ่านแผ่วมาละเครื่องเจ้าละสีท่านลงเพศดีชื่นจอยเข้าเครื่องดาวห
ห้อยหักดูงามเสนาตามลายหลังทุกดาวก้างกันมาอันคนนานาน้อมนาวทั้งลูกเต่าและเจ้าพญาทั้งเสนาและอามาตย์ทั้งภายราชดรและเศรษฐีได้มาลัตนาแม่มัทธินอนนาวอาราธนาเจ้าสิกพงมาสละสลงเกาเกตราชาพิเศษเบิกใบสีมาฮดหล่อดีเลิศแล้วเฮอเป็นนางแก้วเตรียมเมืองและนาตามทางปะกาเสนโตสัทธาอาหาสิสันหโตสุจิวัตโถสัพพกาละโพสิโตปัจจัยยังภาคะมามุยหะกัสสกังปันทิปันลันตะปังภิกขเวดุกัลลาภิกขุทั้งหลายจวนอันว่าพญาเวสสันตละบัวบานจำละองค์การเกาเกตทะลงพาเทศพื้นงามเครื่องอลังการสุบสอดแล้วสบายดับแก้วสลีสกันใจลังสีเวียใสมาบกาเสกขาบสมปานถ้าลงจางสารเอกอ่างจังงางอนนาสว่างข่าวใสโยธาใน60,000จอยจืนเจียงคานเป็นปริวารแวดล้อมแห่นแห่ออมถวายปอนว่าข้าแด่พระเวสสันดรตนสักสวัสดจุงได้เป็นเจ้าว่าจ้างอัดเจือหรือเมืองใดลุ่งเรืองสังก่อตั้งนางนอเตเวได้จำมาเลื่อนดีก่อนเตอะเนออีทันจะปัจจัยยังศรัทธาสองโสภาน้อยนาดได้สเวยลาดเมืองกวางลำเปิงเถิงปางลำบากหอดละไทยเจ้าหากยินดีด้วยสัมปัตติดีสีอันตนได้เจ้าจึงได้ใจไปตีกองยางกองเพลีปุ๊บเป่าแล้วก็เก่าเฮเลนมหอลศพในเขตเขาวงกฏก็มีหันและนาส่วนอันว่าสองกษัตริย์ตลาได้เสวยเมืองเก่าผับโลกเล่าสองเทเจ้าก็มายินดีเจือนจอยได้ประหารอย่างลูกน้อยสองสลีส่วนนางลาจะมาเทยอดซอยก็เจียนจาถอยกับลูกแก้วจกทาวาเอกหัตถังปุเลอาสีนิจังกันทิลาสายินนิติเมตังวัตตังอาสิดังเนดูกะลาเจ้าลูกรับแก่แม่อันพามเท่าแก่นำไปสุดวิสัยสลัมแม่ก็พั่มกองหาทุกเขื่องกาบอดลายกินแต่ลูกไม้แรงงายนอนเหนือดินทรายเบียบ่มีศาสตร์ใบไม้ยาลวดลองเจือเอาหนังเสือห่มหอยหนาวเย็นจะจอยตานัดใจลูกสมไว้เฮยแม่เจ้าอันพรามเท่าแก่นำไปสองนงใบผ้าห้องเอาสองพี่น้องไก่กาแม่ก็มาทว่าร้องไห้คืดถึงลูกแก่นไทยทุกคืนวานแม่ก็หาหัวมันลูกไม้แม่บอดได้เป็นกาเป็นลางเหตุเสือสิงสางได้มาอยู่ทางจักกันกับข้าแม่มรณาแม่มาสู่ศาลาเป็นอันเยือกเย็นเยือกแม่น้อมเนือกลองหาสองเขือเล่นไปตั้งเหนือตุกเตแสนสงัดวิบหันในจาลนาพุทธเตปิโคเตเวจวนอันว่านางพุทธเดตนใบแว่นฟ้าก็มาเลือกแผ่นผ้าพื้นแป้งก้าแสนคำแดงเป็นขนาดควรแก่สไปลาดเกยทะลงแว่นธรรมลงได้มาซุบจอดแต่งแก้วยอดดุเดส่องใส่เสใจจาสมแก่ลายอดลาจามาเท
ส่วนนางพุทธสันดีแม่แก้วนางแต่งแล้วใส่พระอกกำฮือสาวกำนันแกวนใจไปเฮอแก้วแกนไทยราชมัตถิก็มีหันและนากะมัทังปังกาเซนโตสัทธาอาหะกัปปาสิกันจะโกไสยังโกมะโกโมตาปาเลเนดังเนภิกขเวโดลาภิกขุทั้งหลายตนตะลงสินใสสะอาดเป็นขีณสากจาดอันดีจักเก่าถึงนางพุทธเดแม่ตาวจมจื่นยาวยินดีกับด้วยราชมัเทสลิสปายแก้วแก่นไทยจึงได้นำมาอย่างวัฏามวลมาผ้าลายหลักนานาคือผ้ากับปาสิกาใส่สองสามเส้นแลบลำใยบัวจึงใจหัวหางจนนำงานเลือดแล้วแสนคำโกใส่งามแปรปอดแล้วโดยยอดใจมาใหญ่ใหม่มาแต่งงานเมืองไก่เทศดาวควรแก่นาวได้แสนเมืองชื่ออุตุมมาพระละเหลืองร่วมฟ้าดูหลักพาตั้งหลายมีแต่ยายลายอดปุ่นเดียสอดอันดาแยงดูตาเนื่องเจอเขาสิเนลุมาไมเตวีตาเนื่องเจอสมุทิปตีฟองตาเนื่องเจอว่าอุดมของตะเวบใหญ่หน้าตาเนื่องเจอบุพากาวิเคหะใจปุ่นดูตาเนื่องจมปูยาวยันกว้างตาเนื่องเจออัมมัลลาโกยานสร้างสมบัติตาเนื่องเจอว่ารูปปัญจกวัตติลาตาเนื่องเจอว่าเทวันดาอยู่ภาษาวิมานกรรมตาเนื่องเจอว่าตาวาจตุโลกานำอันอาจนาตาเนื่องเจอปัญญาอินอยู่ฟ้าเสวยลาดตาเนื่องพญาพรหมตนองค์อาตาเนื่องลูกมาลาทิลาตัวเดตาเนื่องลูกกินนาเลแอนฟอนตาเนื่องลูกกินละลอนย่อนเจยจมตาเนื่องเจอว่ารูปใจยิงสมสู่สร้างตาเนื่องรูปเจ้าแห่งการเดือนตาเนื่องปกาเดินเจือนเจียวเตียวเตดตาหนึ่งรูปแม่น้ำเตียวเขตแดนลาวตาหนึ่งรูปสะเปากำกวายตาตาหนึ่งรูปจังลาดงไพรแม่ใจนำไปถวายแก่เจ้าเจ้าเกี่ยวมัดเทสมดังดีใจจะมาตะลงพาก็สำดูงามและนาตะโตโคมันจะแว่นธรรมลงสุบสอดนิ้วนางนาดกวนแก่ดาวลาเทวีและนาอันว่านางสนมรับใจมานั่งอยู่ไกลถวายสารส่วนพระผู้บานสันใจติลาดก็ให้โอกาสแก่มนตรี12อโคเพนีกลาอาจดาวติลาดก็โปงลาจะลังวานแปลงปันกันหลายสิ่งเล่นนาลามหรสพยิ่งงาดังเมืองสวรรค์ก็มีหันและนาตามะทังปะกาเซนโตสัทธาอาหะสัพพัมหิตังอลัญญัมหิปิกเวดุกะลาเบโกตังหลายส่วนนั้นว่าถ้าสมใจนอดนาลาบอกกัดตามโทษข้าเบียนกันบ่มีทันดกรรมตลอดเมตตาลอดจุกจุ่มก็มีหันและนาพระญาสันใจทิลาจึงได้โอกาสแก่เสนาวาดุกาลาเสนาท่านจุงลีลาไปก่อนเราจะผ่อนไปตามคนตีนลามไหลหลังจ้างมาทางแถวไปฟุ้งจ้างใจโลดแล้วหมู่รถเกี่ยวแกว่งกาแกว่งกวัดไกวเจ้าจันลีนำไปก่อนนาส่วนนางดอลากันหาก็ลีลาจะไปจอมพระเวสสันดรจอมนาถ
หมู่นางแก้วลาดกันหาหมู่นางลานจะมาเทงามใจจะไปถัดเจ้าฟ้าเวสสันดรหมู่พระผู้ทอนตนปู่ไปถัดหมู่นางแก้วมาเทแม่นางพุทธเดชตนแม่ไปจอมหลังแก่ตั้นตั้งลายฟุงเด็กใจไปตามหลังเป็นโมก็มีวันนั้นแหละนาสัญญาเยทิโยมักขังจวนอันว่าพญาสันใจก็ไปโดยมักขาบ่โหดได้60 โยชน์เป็นตลา2 เดือนมาจริงลอดเวียงแก้วยอดเจตุตรนครพระผู้ทรเป็นเจ้าก็เสด็จเข้าเวียงใจก็มีเมื่อนั้นและนาส่วนว่าเจ้าปัจจาก็มาปะกันมาขับไว้ว่าพระนอไทยผับจุงปูจุงมีสุขจูเตี้ยงเตาเป็นเอกกันลาเจ้าสักใหญ่เป็นเจ้าใหม่แต่นเมืองแดดเตอส่วนพญาเวสสันตลาลาก็คืนนางอาสนามีปัญญาเกิดคงใจห้อยมุ่งถึงตานวันผู้การลุ่งเจ้าอาญาจกเจ้าจักมาขอกูก็จักยกยอหึงง่ายเป็นตันนันจาเมื่อนั้นหินบรรดุกรรมพลาศิลาอาจแห่งเต้าทิราชอินตาก็อุณหาการร้อนกระดังแข่งมาจำแดงมีเหตุแก่พญาเวสสันดรอันมีใจอาวรณ์สร้างก่อกึดใจต่อถึงตานเต้ามักขวานโตนเลิศแล้วก็ฝนหาแก้ว7 ประการตกลงมาที่สถานบ่ขาดฝนหาสะอาดปุ่นจุมโจมมามีอันย้อนแก้วอุรามาจำแดงงามีฝนหาอันสะอาดปุ่นโจมย้อนแก้วอุดมแควนเยงบ่ใจแก้วหิงจัดห่างเป็นแก้วแปลงเมืองกากวนนากาไดยาตกแต่ฟ้าลงมาตกในลาจานิเวศคุมน้อยตกที่ถอยหลายแถวตกเพียงแอวบ่มีวางและนาในวันลุ่นลุ่งเจ้าพญาเวสสันตลาเจ้าก็อามาตตั้งหลายได้ปักมาแก้วเวเศษอันนาอันกันตกเขตคุ้มแก่งคนใดจูงจับไว้คนนั้นแล้วเต้าต้นแก้วลาจาก็คนนำมาอย่างแก้วอันตกแล้วไปนอกแดนดาวขอบโอนต่างเอามาไว้ในสางอันใหญ่เข้าของเก่าใหม่ทมทองก็มีวันนั้นแหละนาตะโตเวสสันตโลลาจาตานังทัตวากัตติโยเมื่อนั้นพญาเวสสันตลาลาอนาคติญาเจ้าวาวงศาได้อายุปั้มเป่งปาลมีธรรมไปใจตลับอายุได้120 ปีกันเมียนอินทรีกลากาก็ได้ไปเกิดบนภาษาทิพวิมานกรรมเทวสถานการจนาวิโลชื่อจันปาโสตุสิตาเทวราชในห้องอาวาสวรรค์ก็มีหันและนาจัตตาอิมังธรรมเทศนานังอาหาลิตวาลาจัตตกังสะโมทาเสนิสัพปัญโยปาพุทธเจ้านำเอาอย่างมหาเวสสันตลาจาดกอันได้ยกขึ้นมาประดับไปโดยคาถาได้ปันหนึ่งแล้วที่นี่พระตนแก้วจากนิคมอันนาสมนิยมเตแจ้งเกตอันแสงเทศนาวาภิกขเวดุกาลาเบโคตังลาย
อันว่าหาฝนโบกขลพัดนินาตกในโลวาในจุมปูวายาติกายามเนบ่ใจตกแต่นี่นิโคทลามฝนหางามไหลหลังก็เคยตกทางลงมาในที่ยาธรรมกังยาติกาล่วงแล้วในเขตบันป่าแห่งแก้วหิมพานต์ด้วยตปาการดังกล่าวมานี่แลจัตตกังโมทาเนโตพระพุทธเจ้าจักสำแดงจะโดกอันเป็นอดีตและปัจจุบันนาพระกอเทศนาเตรียมเต็กฮือแจ้งพระจึงได้แสงเทศนาวาเกนุเป็นโตสุจโกเตวาทโตอะโหเสปิกเวดุกัลลาเบกุตั้งหลายอันว่าจุจักะพัมบุเถิงจลาลามแก้วเกลือไปลังเรือแหลมคอยังสอบอนอไทยมาเป็นข้าใจจำเริญเมียมันตกมาวันนี้ก็หากมาได้เทวตัดเห็นในกาละบัดเนลนาส่วนนางอมิตตาปนาก่อนได้เกิดเป็นมาเป็นนางจิตจามานาวิกาผู้มีวาจามักสนสอตองรอพัตตาคตาในกาละบันเนแลอันว่าผ่านเจตบุตรอันจักยาวเจตดาลาใจไปหักษาป่าไม้วันนานคือหักมาได้สันนะอามาตเป็นนายมาแก้วลากันทักก็หักมาได้เมื่อตามพัตตาคันตะในกาละบัดเนแลดินตะเลเทวลาจาส่วนอันว่าพญาอินตาเจ้าฟ้าได้ไก่กับเป็ดนาเป็นพรามมาขอนางงามอาแก้วต้นดอกแก้วลาจะมาเทกาละบัดเนกับสงสารมาเล่าเกิดเป็นเชื้อเผ่าผู้บานคือหากได้ตานอนุลุทธาเทนในกาละบัดเนอาจุตละลาสีนันโสดสร้างผนวดนาวภาวนาบัดนี้บุญนำมาเกิดกวางมานั่งปั้มคางหนกวางคือธรรมเทศนาสาลีบุตรเห็นในกาละบัดเนแลสัญจโยลาจาส่วนพญาสัญจายตนประเสริฐเป็นดาวเลิศลาจาคือพระพิตาธิราชแห่งพระเวสสันดรปรมานาถโอรสาก็หากมาได้พญาสลีสุโธธนาพ่อแห่งพาตาทาคตะในบัดนี้และนาอันว่านางพุทธดีตนแม่สร้างบุญแต่จัดปังหลังมานางได้ปูจาพระพุทธาด้วยคันธาจวนจันบุญได้มาตันมาลอดไกลมาผาตนาปอนนาเป็นพระเวทนาเป็นพระแม่เวสสันตละลาดาจาบัดนี้นาก็หากมาได้นางสเลมหาบายาอันเป็นแม่พระตถาคตในกาละบันเนแลมาเดปิโคอันวานางละจะมาเทสเลสะไปอาข่าวงามแต่เก่าอันฟุงโกนได้นำตนได้มาเกิดโลกกำเนิดบัดนี้ก็หากมาได้นางยะโสธลาปิมปาสลีโสภางามแงได้เป็นแม่พาแม่เจ้าละอุ่นในกาละบัดเนแลจาลีกุมาโลส่วนว่าลูกใจยาใส่สิบเจืองามอาเคือจืดจาลีมีสินงามดีบ่พรบุญจัดก่อนใดยามาบ่ได้ไก่กาเกิดมาเป็นโอรสสาธิลาตนองค์อาจชื่อพระลาหุนลาเทนในกาละบัดนี้แหละนากันหาจินนาส่วนกันหาลูกเป็นแห่งปอลูกน้อยหนอสงสารพ่อได้เตตานบ่บ่อยคือหากมาได้นางอุปละวันนาเทเลภิกขุเนในกาละบัดนี้แหละนาเสสะปาลิสาอันว่า
บริษัทตั้งหลายอันนาบ่เสร็จเหลือนิสัยก็หากบ่ได้บริษัทตั้งสี่มีภิกขุและภิกขุณีอุปาสกะอุปาสิกาในกาลบัดนี้แลเวสสันตโลอาจาโลกานาโทเอวังลาเทนาภิกขเวดุกลาเอโกตังหลายอันว่าพญาเวสสันตลาลาตนเป็นนักอาจหนอพุทธกูลอันเป็นวงคุณเอกลาชเป็นเต้าอาจเลือจาเกิดหากมาได้พันตัถาคตาตนอันประเสริฐตนเป็นที่จังเตเปิงแก่โลกทั้งสามในกาลบัดนี้และนาตุมเหพระวันตาท่านตั้งหลายมวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังรำได้ดัดจำติดต่อบอกขัดคอลำดับมาแมนนาพาธนาข้ามเจ้าไข่หันนาพัดเจ้าอาลิยะเมตไตรจุงหับษาสินใสสะอาดฟังธรรมมหาจาดดวงงามเกือหืดตันต่ำจะใจแมนจากไฟสันได้เตี้ยงจักสมใจไฟห้อยบ่ได้กัดก้อยไก่กาขอศรัทธามวลโมจงได้อยู่เจยบานโลคาหันพญาตอย่าได้มาปาดอินทรีสุขสวัสดิ์เตียงเต้าจุงมีแก่จุคนแดดนาคาลากันทางเนติตังกิญาสังวันนาพิเศษจาห้องเหตุนครกันอันประดับประดาไปโดยคาถาว่าได้48คาถาก็บังคมโสมเลสเดชเอาพรมน้ำมนต์กันเดียวนะโอกาสลาจาอนาคาและคูดนาสัปปะพร้อมทุกแห่งอันดาเป็นคำสอนแห่งพระพุทธเจ้าอันโป่งลงมาตั้งแต่ก่อนกับตั้งเทพพญาธรและคูดนาก็ตั้งหลายทวนที่อันบริสุทธิ์กับตั้งเทวบุตรเทวดาพญาอินตาพญาพรหมพญายมราชปัจเจกายนากุลตั้งหลายเรือแล่น้ำเก้าแม่เนชื่อว่าน้ำติบน้ำสิบน้ำแม่เนชื่อว่าน้ำบอกแก้วไหลเจียวไหลเข้ามาหาตังคงคาห้าแม่น้ำนี้หากไหลเลิศล้ำกว่าน้ำตั้งหลายตั้งความเป็นและความตายพระพุทธเจ้าก็โปรดเอาใดสัพพัญญูสั่งไว้ว่าโปรดเอาคนโมกขลาอานนท์ตนเป็นลูกศิษย์พระตถาคตตนชำระบาปแพ้ฆ่าศึกศัตรูในจำปูที่เปสัตตาสุขิตาโหตุอุยาอุปปะยะปะอิสมุทธาลังสมุทธาอุทธกังน้ำอันนี้หากดีลิเกตเราจะหดสมเด็จแห่งพญาอินตาเราจะหดจักทรงแห่งเต้าพญาพญาก็มีรัศมีใสส่องงามสะอาดควรเป็นพญาจักรวรรดิราชอันกว้างขวางเราจะหดจักทรงใส่นางก็งามเยี่ยมยิ่งควรเป็นเมียมิ่งมเหสีเราจะหดอาบมนตรีและอมาตย์ฮือฉลาดอยู่ในสงครามอย่าได้กลัวคำสั่งซักสิ่งดังจ้างสัตตันอุโปสถาอาจารย์ในเราจะหดจักทรงใส่สลีกันใจและอาวุธคือว่าเครื่องขุดและของแข็งมณีดินแสงบริสุทธิ์น้ำอันนี้บ่ใจน้ำบ่ได้ก็ได้มาจากภูไฟเจ้าสองสีอายุเพิ่นนั้นยืนพันปีแม้นว่าจักหดจักส่งใส่คนละทีละน้อยก็ขอได้ค่อยค่าตังจังมาปอปันแม้นว่าแผ่ทิศะตังใดฮือใดดังใจคันนิงเหตุว่าได้รับน้ำใจไข่พัตตะศีลาพัตตะพระวิทย์พระจิตพระวรน้ำอันนี้หากเป็นน้ำบ่อแก้วอันวิเศษใจยะมงคลใจยะตุภวังใจยะมังกลังใจยะสวาหายาอายุวัฏทะโขมั่นยืนแนวทุกคู่ทุกคนปีใหม่ขึ้นต้นมานี่ก็ขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงอยู่ดีมีสุขดึงเท่าแก่ละอ่อนคนใหญ่ทุกคู่ทุกคนทุกผู้น้อยยิงใจทุกคู่ทุกคนได้ร้อยชาวสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันทุกคู่ทุกคนด้วยแด่เถิดสาธุครับตอนนี้
ท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์ได้แสดงพระธรรมเทศนาจบแล้วขอเชิญเจ้าภาพเขาก็คืออาจารย์อาจารย์ยุพินสิงแก้วพร้อมครอบครัวครับเอาป้ายให้เพื่อนให้ตะลุงอ่านด้วยเอาป้ายมีชื่อก่อนครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติเตรียมน้ำหยาดเตรียมน้ำหยาดนะครับท่านพ่อครูเพิ่นจะได้ปั่นปอนขึ้นแล้วนะครับยะถาวาลิวหาปูราปาลิปุเรนติสากาลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถามานิโจติราโสยะถาดีและอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันดีดีอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีเจ้ามุลศรัทธานายจรูนนางยุพินสิงแก้วพร้อมโดยบุตรธิดาครอบครัวทุกผู้ทุกคนพร้อมเพียงการน้อมนำมายังตุปะบูปาลาจาดวงดอกข้าวตองดอกไม้จตุปัจจัยไตรยวัตถุตานทั้งหลายมวลพวกนี้มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในการเทศมหาชาติเวสสันดรจาดกการที่13คือกันนครการวาสนีเตียงแต่ดิลีบุญยะไรสีดีลำยิ่งได้โคขิงคือเป็นตาลจงเป็นพระสารไปภายหน้าแม้นว่าจะได้ภายแผ่กุศลผลบุญตานทั้งหลายนี้ไปถึงยังเทวบุตรเทวดาอินทพรหมยมบรรลาดคุดนักน้ำทำใจให้ส่วนเจ้ากรรมนายเวรพอเกิดไม่เกิดสันใดก็ดีก็ขอฮือพระผลบุญตานทั้งหลายนี้ภายแผ่ถึงเขาเจ้าทั้งหลายหลอนได้รับผลบุญตานแล้วจงได้มาปัตตานุโมทนาปัญจบปัญจัยอำนวยอวยใจให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาตลอดถึงคณะศรัทธาบ้านหนองพระขาวทุกผู้ทุกคนจุงได้มีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพะทาทุกขโลกญาเวลาโสกสันตุจุปัฏฐวานิกาอันตรายาปีวินาสันตุจเตสัสสะจายสิทธิตานังลาภังสุติกายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยัสสวาสาตวาสาจายุจชีวสิทธิภาวันตุเตภวะสัพพิติโยยจันตุสัพพะโลโกเนสัตตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทิกายโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตตาโลธรรมาวทันติอายุวโนสุขังภาลาสาธุสาธุสาธุต่อไปอภรพ่ออาจารย์นะครับสัพพิติโยวิวัตสันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังครับขอบคุณพ่ออาจารย์นะครับที่ได้มาช่วยงานกันถึง2 วันครับยังไม่รู้จักชื่อจักเสียงเพิ่นที่อยู่อันไหนเอาพ่ออาจารย์อิตังวานิตังนานากัมมังนิปานาปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัญจโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุศลังกันตาปังสัพเพหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันโตโสนันโตคนโตเยเดวังอัสสมิงทานเนตาทิคาโยกาสาทาหุนโตสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังมาตาปิตาโลสุขิตาหุนตุตุขาปะโมจันตุสัพเพสัตกาสุขิตาหุนตุตุขาปะโมจันตุสัพเพอายตกา
โหนตุตุขาปะโมจันตุสัพเพปิสาจาสัมเพยัคขาสัพเพเปตาจะสุขิตาโหนตุตุขาปะโมจันตุสุขิตาโหนตุตุขาปะโมจันตุสัมเพเตวะสุขิตาโหนตุตุขาปะโมจันตุสัพเพอาจาริโยปัสสยาโหนตุตุขาปะโมจันตุสัพพะโยสามิสันตุโววันตาเมพุทธังสัพพะเมวะสังฆามาทะเมพันเตวันตาเมธัมมังสัพพะเมสังฆามาทะเมพันเตวันตาเมสังฆังสัพพะเมวะโตสังฆามาทะเมเมฆาโลปัสสยาจาริเยสัพพะเมวะโตสังฆามาทะเมพันเตวันทาเมกัมมัฏฐานังสัพพะเมกามาทะเมพันเตวันทาเมอาลาเมพันธาสีมังสัพพะเมวะโตสังฆามาทะเมวันทาเมเจติยังสัพพะทานเนสุปาทิทิตาสาเลลาธาตุโยมังหาโพธิงลังโพธารูปังสาธานาคาโรเกเทวาโลเกพัมมาโลเกจัมพูทิเปลังกาทิเปลาธาตุโยเกสาธาตุโยอาลาหันตาธาตุโยเจทิยังกันทากุติงลาสิทิสาหาเสธรรมกันเดสัมเปตังปาทาเจติยันจะอาหังวันธามิสาภาโสวันตาเมพันเตสัมปังอาปาลาทังคามาทะเมพันเตมะยังกตังปุญญังสามินาโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตปังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุครับตอนนี้พิธียาการอย่างต่างๆก็เรียบร้อยนะครับเพราะนั้นก็ต่อไปก็เหลือการนัดหมายกันวันพรุ่งนี้กินข้าวน้ำข้าวงายแล้วมาช่วยกันตั้งวัดตั้งวาเนอคณะกรรมการทุกฝ่ายอะไรอย่างครับอ๋อฝ่ายใครจะเอาก็เอาเนอะไปจะตื่นแกอ๋อจะมีฟ้อนอ๋อเดี๋ยวกันใจเย็นๆเปิ้ลจะมีฟ้อนอยู่ที่หน้าศาลานี่ปืนซุ้มสืบกลางสุดจะตานี่เนาะถ้าหากว่าเปิ้ลจะฟ้อนกับเปิ้ลก็ฟ้อนไปเฮาก็นัดหมายกันไปแล้วอย่างนี้นะฮะตะกี้นะครับโปรยทานไปแล้วนะท่านใดที่ได้เหรียญห่อด้วยกระดาษสีขาวล้วนเหรียญที่ห่อด้วยกระดาษสีขาวล้วนอย่างเดียวจะมีเลขมียังบอดใจนะครับเฮือข่าวไปผิดล้อพอไมเนอร์จกพอในกระเป๋านะครับเดี๋ยวดับก่อนบ่มีเลขอย่างสักอย่างสีขาวอย่างเดียวเลขมันจะอยู่ในเหรียญนะก้อยเตพอแอมกำเนาะแม่งก็ก้อยเตพอเอาไปแลกพุ้นถ้าได้แล้วเอาไปแลกพุ้น
วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์พิธีออกเมนพระราชทานเพลิงศพพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพ
เสียงปรบมือให้กับจังฟอนเตนอเวลาเพิ่นฟ้อนเสร็จแล้วก็ช่วยปรบมือให้กำลังใจเพิ่นฟ้องกาครับมีรายการต่อก็เพลงเดียวยังครับ มีอยู่ก็ครับ3 ชุดประกาศใครเป็นเขารองเท้าสับกันหน่อยดูหน่อยนะครับ มันใหญ่น้อยกว่าเต้ากันนะสีขาวเหมือนกันลองไปพอตั้งหน้าลองมัดหล่นมาให้แม่ก่อนพอครูนานเราอีกเพลงหนึ่งครับเอาต่อเลยครับนี่กี่เพลงก็เล่นเลยครับมาคอนโทรลตรงไหนนะ